สียจนบ่อยปานนี้จานทัดจัดส่งลอยกันเปียกเอ็มซาบิกะบ่อยปานจงกะลมบ่อยปานนี้ก็ทางทัดจนนั่นคริฟ้าบุญนี้เสียหนักเตะนั่นเป็นสมจ่าจงะพาสตอร์เตก็อูเล่กันที่ไรสิเตก็อูเล่ฮอลเวลเตนั่นดีลักจงกะลมตุกที่จงค่ะวันชิมก็ดูมีเสleadership training ตัวเห็นก็จะใจตินด่ากันจวนไล่ตีหนักนะกันไปปีเดียวอากรตอนหลังมั่งมิจ่อกันลงพุทธเขียเสียเดียวกันลงพุทธที่ไปปีเดียวตัวชวนจงเห็นวันเสาร์ที่เตน่าสิติค่ะก็วันนี้จอมไล่เสียวันเนี่ยวันชิมบรรทุกขัน relax เต้น training สีจ่าขันที่ relax เต้นกันตัวน่าไล่จนก็เห็นกับผ่านนักเศร้าไงเวจังก็ดูเสียงเตะเมริลิงนูเตะเสียวันเตะจนพิทุมให้เขาปานันทีฮะกาเลปาเตสกาเลตสกาเลตปาฮิปอลเฮจอาร์อมตีเล้งมังมีสันสาวตักอมตีมีกันสิดูเตียงกันหูจ้องกันตอนจ้องอ่ะกันในเนียมหนึ่งครัวง่ายกันสิจนอดังเวลเตจ้องเฮคริฟาบุมันขัดแต่รักตีแปงมีกันสินาติกาขันนั่นคริฟาบุกรัติกาเห็นโครัดจนกระรวมแล้วเกี่ยมาคริฟาบุเจ้าแต่การจะเวทีเตจงกันชิมกันดูมิเสเสียจนกันวันจนหาดิ่งมีกันวันกันโจก็ไหลพาร์พอยต์กันวันกันเฉียบอยากโจก็หรอประคัดนักวันดนกับวันดุนฮะนั่นดีลักแต่บทคริมินกันดนหายตุชุนี้รักรามเดียวแต่เฮคริฟาบัวบ่อยปานนี้เรียนตัวอาทิมินหานันสีนั่นมาให้มันขัดเตะประเทียนคริฟ้าบุกงเลยที่นักกันช่วยลาตีโจนตีเฮอสงลอยตุกะกระโดดเตะมาอจงไลกตีลมี leadership training เตะกันตีมีกับเพียรมีเฮกับปัลมีเสียแล้วกับตัวรำมีเสียรวมจุด leadership training เตะกันตีนายนช่วยนัก training เตะกันตีนั้นอมรูจ่อช่วยตูกันสินักสิลาเวนบ่อยปัสสัลกันสินักมีดังจารียนต้นตูกันสินักตูคืออมรูเดียวคือรักเสมาจู่จ้าจน leadership training ที่มีข้ากับเพียเตสัลเสียแล้วละ servant training เสียแล้วละ followership training ที่คือตุจูน่ะเห็นกันลงทิ้งชุ่งรุ่มซองขันขัดเด็กเขาไม่เสร็จที่ค่ะนี่จูนี่กันต่างตาแต่ซองขับวันชิมขับวันดูมีเสเสียจนยมหาที่เป็นตุกินกันวันกันหาไหลกันดีลักปีตัวนอนเจียวเต้นที่สาวพิฆาตจันกันลาออกทัดลายแล้วจ้าขันนั่นมินเขาด่าสีให้ตีแลจนใจเรียนดันั่นจวนให้ตีแลปอลขารังนอนแต่ขันวันชิมบ่หรอมาจนขันวันเปะตัวน่าไรเต้คุยกาเลยฮิกาเลยทอกตัวสิไม่เลยทอกสิแล้วหนูเลยบังกันทอกตัวอะไรโมนั่นมินแลเขาหนูเขาปาเต้นนั่นเอาหน้าให้ตีปอลแลคริฟาบัวเจริญนั่นตัวให้ที่ปอลนั่นดูสิละลายนั่นควรมีจอกชิมโคสักเขาโอเคกันตลอดแต่จะสกัดปากของให้ชิมเราคุ้มข้อเรามีเจอกันผักก็จะไม่นุ่งจะกันหลอมตุกจะชมหลีชมงาทองที่กันเสียสเตจโชว์ตัวกันนักทองไงกันนักตัวเรื่องบางเงี้ยกันตัวฟ้าเดี๋ยวสกัดปากเนี่ยเห็น25 minutes too late ที่มีการรักษาตรงนั้นเลยอาสามากันนักษามาขลากันเจออากาศพวกกันแสดงแข่งเวลาสเตจโชว์พวกว่าถ้ากันไปนี่กันตัวจะ25 minutes too late ที่มีการรักษาตรงนั้นเลยเสียแต่วันที่เจียวที่มั่งค่ะเสียคริฟาบัวตาโอเคเสร็จมันชิมเข้ามาก็อะไรขึ้นโอเคบ่อยเป็นปากของหัวจนชี national day ชิโร่เตะอีไปชิโร่อะไรเตะกรัวติดตัวเลยกล่าวปะ
secretary 好了能吃อาจารย์บางครั้งจะจงวินาทีเกิดนู่นอะไรขึ้นสิ่งสิ่งอะไรขึ้นalright เสร็จกันลองนักกันเตลปีคอยโอเคเจียวเตปาเตก็ค่ะเสียเกี่ยวกับมีให้ฟุ้งเรียนก็เช่นผู้เอสเลียนเช่นฟ้าปทุมกันไหนเนี่ยฟ้าผู้จัดไซมอนและเชนดัมที่เชนดัมปาที่เขาเช่นวันมาวันฮาวารีกระทวนตุกที่ฟ้าผู้เฮียนบิลดิ้งเชมกระทวนเลี้ยวเช่นเสียลุดทางปอลขันหัวกันวันเปะเวทไรค่ะสุดท้ายมาสมตอมปาลวันชิมาทารวเตกรัวเตตีนั่นคือฟ้าบุกรัดจานะหูจงสุนกับหูปะตนลายนาเอ็นก็คงนั่นเทโลสตัวเต็นกับวันชิมเวลายกมินจูฉันยินทุยสิกมินเฮโกลมินจงอาเตลจนอาเชียวขัดนี้ติดิมมาอักรวดมีจงเข็นฉันยินทุยดิสิกมินอันกับปัลฟักบิกรัวเตกรัวมีจูเบรคริกาเวขัดกับกัลเลทองท้าชิมลายขันอาคารเด็กขันต้นหนักเด็กขันไงปกติปานนี้ขันอาจจะตั้งมาโมเรเวนชันนี่ทุยจุนสีเด็กที่เด็กที่อย่านัวไปกันเรียลจุนที่มาอันกับปัลมิลกะอตินบิกเซ่สละกมินค่ะอารักหูกมินอารักหูขันนัวอารักเรียลอาคารช่วงกันที่ขันตั้งมาให้มันสีเด็กที่นัวไปกันเรียลจุดเด็กที่นัวอารักเรียลมีอันที่ดิมเลยอักเรลมีจงโคละอักเรลมีจงพันเบกมินจูฉันนี่ทวีที่เสียกป่าเฮชิดทวีที่เสียไทยมีจงนั้นเท่าไรเจ้าขัวกันเสียอยู่สักพักนัก2000นักขันกับผ่านจังกุมกุลแรงกันเวจังจะตัวเฮอักเป็นแบบที่ชาติพาสตอร์กตัวเลี้ยวจนเสียงจงจูDallas Baptist University ก็กายเลี้ยวตัวเฮ PhD กุมทุ่มนักกายเลี้ยวปีเสียจนฟ้าปลีกันไงอุปบิกบิกเสียกุมชาอาชังเวลอาชังตูปทุมนาคโจวีเสียกุมลีอันยังกุมนี่เสียฟ้าปลีกันไงบอยจูรินกันเวฟ้าไงเรามินิกันบิซีเตนันทีมีแค่กันดีจ้าจนบิซีเราบักเกสละกับบิซีนี่ก็ครัวหาเสวฟ้าละกองสงะจนนุปีโจอาตมอังไงเขาเลยประคัตเตจก็ไงบิกนู้เจกันตีบิกดูให้เท้าสิป่าโจปุถัดบิกเท้าปุถัดบิกข้าไทยบินมเท่าไรมาค่ะตุจะกันเลี้ยมตักจังเงี้ยจะบิกนู้ให้จนตัวกันนักเฮกุมฟลาไหลขัดสิเวจังเงี้ยประเทศนี้ฟินุฟป้าปลีกันเปียกที่ข้าเคยมาก็งัดตัวเตกวันชิมตาไหลที่อันหุยวันลุดมีโพลข้าเดินมินแล้วคริกฟาบูใจดะนักเรียนสิที่โพลข้าวันชิมตาเวลเหรอSisa. Alam valut termika
ตามสิ่งก็จาก็ก็ลึกก็จาก็ชิมริแล้วประคันมันชิมแล้วเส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 นั่นฟ้าละปอลสุกมาให้จ่าสาวปีรักลองแรงที่มีเสียดังจงกันนั่นคนหายข้าเสียจนกันวันลั่นไล่ตุชวนกันตัวที่ก็เห็นนวมเต็นติวเทรนนิ่งสิจ้าขันจะลองเต็นกันหาลายจนกันเสียมีเบียดเดียจงกันหัลปะหาลายก็เฮกาเสียงกายมีกสิติกาเบหัลหอยที่พุ่นเลยนั่นมาเลยเตลเวเคแบบปีตุกอักรัวเตนั่นมาจงค่ะชิมเจียวเวลเรลเจียวเวลล้อขบันตุกแต่ขันกันกันหาลายที่การลองแต่ชิมค่ะกันโจนนักขันกันมาท่าตนแล้วกันจองอดีตหลังบังขบันตุกสิเล่าขันกันมาเจียวจงเตลโคกันรวมหาลายจนตุชวนนี่เทรนนิ่งสิจ้านั่นลงทิ้งพุทธอมเสร็จแล้วที่กระดูมีโจปะเทียนเรียนนั่นตัวหนักจงอ่ะเสร็จนั่นมานั่นปุ่มปากกองจงอ่ะเสร็จกันโจที่ก็หุ่นตำปีนบ่อยปานนี่เบียนรู้อันหาอะไรแต่ก็รู้อลวนเจียมีนั่นเรียนตัวหนักจงข้าอิเช็คทันนั่นเราที่ใจดัดนั่นโลปะเทียนจ้านั่นปุ่มเปียกนักใจดัดโลปะเทียนให้นั่นเป็ดเล็กนักใจดัดโลนั่นเรียนนั่นตัวนักใจดัดโลที่มีขนาดมาเล่นนั่นโซเจียวเตนั่นดีพาร์ตเมนต์เจียวนั่นกรมที่เจียวจงอ่ะขนาดวันรวดทันเราที่ข้าก็วันดูจนมาจูกันวันชิมติกากันวันโจนติกาไฟเลยยะเห็นตาใจตินดาไอ้คริฟ้าบช่วยดูพัดกับสิติกาเห็นใจตินดากระโจลจังอาการขลานะทางที่จงค่ะอารมณ์จีจานค่ะ reflect ตัวโอ้ไฟเลยจานจงก็จวนชีเตียวติเตียวจงก็วันสมก็วันอินดูมินหาเสจะดอกนาก็ปีง่ายมีจูขจำนักเสนิทุมเนียขั้นจากกับวันนี้กวนไหนดอกนาแต่ขั้นจำจ่านักแต่กติมีแต่ขมกว่าเดียวลุงเที่ยงเต็นเสียฉันนักการจ่าหนึ่งเตะขันกันมาไก่มาจ้าจงะจนกันกรมดีกัน department จ้าจงะนังมาจ้าจงะทากระจำเขาเตะที่มินเสียจนนั้นก็ต้องเคลียร์ตาตัวเราเสียนั่นทำไงเตะเสียงนั่นจำตักไว้จำบอกตักเสียกาลงรวงโจถ้าจำเตี้ยที่มีเหตุถ้าจำหนักเล่าเห็นปะเทียนเรียนให้ดวนโคง่ายๆแค่รักสิเรากันวัดดวนนี่กันวัดลิมเวกเอาไหนหัวละไงเข้าบักเล่าที่เหตุปะเทียนเรียนใจมันกระดวนหนักกันมาตรงกับหูมีกระตอนมีเสียรวงโจกันดวนมีปะเทียนนี่กันเป๊ะไล่เราอะจนอะไรที่มันนี่หัวกันไงหนักลำจุ่มเราจุ๋ยจ่าจนถ้าจำเหตุปีตุกิมหายเลยมีดังนั้นสมนาจงอ่ะถ้าจำเปียกเตที่มีแค่จนเปียกตุนหาถ้าจำเปียกเตกันที่มีแค่ง่ายที่จะอันมาจ่าสิเราเว้นนั่นมาจ่าตัวรักสิเดียวเอกเตค่ะกับวันชิมดูนักแต่จุดสเกมาจงนั่นจานฟักปินทากระจำเวจิงกากระโถกาฮีกาติบตัวไล่พวกเตหินขุกบิลิมไปเทียสินะทากระจำเลี้ยงบางเงบ่อยป้ากันปีเขาหนังมาชิมนี่ฮีขีฟ้าบัวทันเห็นนักโชปินักหาตีเขาได้ครวยตูนันสีที่จะการไทยนาเรานันพาสตอร์เตเล่ปักนี่ได้ที่จะการไทยนาเรานั่นจางขุกบิลทากระจำเลี้ยงบางเวจุดทากระจำนักจงนั่นจำนักจงจุดดูชวนเห็นอลักอสิบัลไลเราที่จงเห็นจุดนักกังไงเขาจุดจ่าจนกันโจนป้าบูเตจงเห็นนั่นลงทิ้งชงอ่ะนั่นดุนนักะลงรัดไทยนักมั้งนั่นโหตูมั้งรัดโคแรงบังเสงูดนักมั้งปตามนักมั้งที่เป็นตุกใส่เต็นตุกฝนนักรัดโคแรงบังเสกันโจนปะบูเตจงเห็นนั่นมาจ้าเสะเกมาจ้าจงขัดลักจำเปียกรีดีเตจงขัดจำอบินักวันชิมก็ดูกรุ๊ปที่เทนเตกติกาเวไม่ที่เทนนี่ทักลงมาเฮออโตเมติกินเอาสวละเตกรุ๊ปเทนเฮอุปาเดวนี่จินนั่นเรียกไรแล้วไว้คัดก็สินูบูเทรนนิ่งกันตัวกรุ๊ปกันในเทนเนี่ยค่ะนี่ก็เลยเห็นจนมาฮี question ฮีฝ่ายรู้อ๋อตรงปาละนั่นวันชิมเตลาจาพิชินาเตกตินหายอันถูกเอาอันโจลแล้วปักขัดมันอันโจลแล้วเสียใจตินดะสิงห์ที่ครัวอะไรกันเลยเสียนั่นใจแล้วมาดิกันใจปากอุปาเดี๋ยวนี้จะกันเรียกไล่เราหน้าอะไรเต็นที่การเสียงกายมีนานี่ตัวตอนนั้นมั่งจู small group ที่เต็น discussion ไงจะรวงจูกันตัวดูโน้ตฉันนักจู
ไม่เลยลองแต่กันชิมะจนอันหูเลยจากขันกันโจนมีค่ากันโจนมีเอากันวันไทยตรงปาละกันวันดีที่ข้าเสียฉะนั้น small discussion หากันไงเสียจนมีหมายเบียชิมงำเรามีนิ่งจะปังมีแต่จงแค่จะปีมีนุกลมเดียวจนเบียนหากันวันชิมกันรัวหนักหากันวันชั่วที่กันกันโจนมีค่าดังไงตอนข้าจะขัน small group เดียวกันวันที่นักข้าสิก็ฮีกรุ๊ปเป็นฮีข้าสิก็เสียเดียวจะอันอภันทาร์มินุ่มสีเล่การจนกันวันเทนเวทนาข้านินชวนกันจนหาดิ่งมีเอาไลน์จุดขีปอลเขียนเสลายอัตลางปีนจนจิงเลยจุดยิสุครีอนุนนักะใจตินดาช่วยนักเลยกองเปิดละกันจนเปียกตีก็เสลายบ่อยป้าประเทศนี้อะไรมี vision และ mission ที่ปอลจน discipleship ที่มีปฐุมนักจุดservant ที่กันที่มีเสลายอัปลีนักจนอีปุ่มเปียกนักนั่นมาคริฟ้าบุจงให้ชีโคเสคริฟ้าบุกันมาเจียวจงให้ช่วยตัวเป่าเนี่ยกันชำบ่าวบิกเกาเตะกระรวมีจนตัวชุนจงกหัลล้อนัดให้มีคริฟ้าบัวปักขัดเตะแค่ใจดักกันชำบ่าวบิกเตะนรวเตะกหัลล้ออีปุ่มเปียกหนักแค่สกุลายนั่นมาจงให้สกุลเมนเตะกระรวจิลายมีคริฟ้าบุเฮกันนี่ขัดไงนะกันมาคริฟ้าบุจงให้กหัลล้อนั่นช่วยนักเห็นใจฮิดาทองเดอุตินดูใจดักกันชำบ่าวบิกเตะนรวเตะกหัลล้อมาขีปุ่มเปียกนัก commitment ที่เขสเวกุลายนั่นมาจงนั่นสิชัวละแต่คิดเองคืออะไรเต็นกับวันชิมเตลายจนจานเลยขันจานเลยจู่ใจตินดาช่วยดูท่าช่วยดูกติที่การเรียนตัวดูสัลท่ากันสิไลที่ข้ากันวันจับเตลายโมเสสนี่ใจตินดารักช่วยนัดที่ข้าอัตลางปินตำเดียวกันวันชิมเตลายมาจะอดงนักเลยจานกันไงเสียจน the 5 requirements เดียกติคริฟ้าบุกันช่วยนักpractical เดียวกันช่วยนักขันเราออกอ่างเรามีปอลทิลปังเดียกติข้ากันวันจับเตลายอดงนักเลยคือจู่ท่าจังเปียกนักเลยแหละนั่นข้าเดียถ้าจำดีนักข้ากันไงทันเตลายตัวชุนจู่ training สลายนั้นข้ากันจำดีแล้วมั้งท่าไรเดียวฮิบันตุก training กันตัวจานะเห็นกันไทยมีกันหัดมีขี้กันจู่ใจมันจะจนเห็นนะขณะกี้เป็นปีเดียวเตะกรัวมีจู่หุ่นขัดเตะคริฟ้าบุจุช่วยตัวเวลเตะกันนิจีมีขี้เป็นปีบักกรวดหุ่นขัดเตะกันไอจีมีขี้เป็นปีบักกรวดหุ่นขัดเตะเบียกันรัวมีปอลขี้ปุ่มขัดกันสินักอลักนักขี้เป็นปีไงกรัวที่ข้าปอลข้าอดงนักที่ทากันจำจีติกซงกันจำฐานเต็นหาไลกันจนติกซงขันใจหิดากันนุนปีไลที่มีปอลข้านั่นลุงทิ้นชงมีไลนั่นโน้ตบุ๊กแต่ขันเตียลฮีไม่ไลกันนุนนักกันนุนปีกระดูกเกาเตนันทีมีแต่ขันเตียลพันอลอดงนักกับเทียนสินขวิลเทกันอัพเต็นหาไลมันกัดเตะถ้าจำนักกันไงจีเต็นหาไลเตะขันนั่นลุงทิ้นชงเฉียดเจียวเดียวชำตกเลยจงทากันจำก็ไลอะไรฝั่งจงทากันจำเข้ามาก็ไลtraining ใจตินแต่นั่นตัวต้นที่ของฮัลโหลสินันเกจูมาขัดที่ขัน training เตะทีมอาชีพออกสิเตะกระวะโจนโซลองซาแล้วประเทศสินะกันดีหลักเต็มมันกันเตะทากันจำดีทิลริจ้องประเทศสินะกันทุ่มดีเขาไปปีไงเตะกระวะขัดตัวโจถ้าจำหนักมันทกตักไหลก็ลุงเทียงเตะเขามันลีเราเตะเดียวรักตัวชงเตียวโลเตอิงซากรักกันเปียกมินหาขันไบเบิลจ้ามากับประชาสมลีเลปังอาขาใจตัวดิ้งกติข้าฮิกาเลโปฮิกวันฮัลมซาตัวใจตัวดิ้งกติข้านั่นนี่จะอุ้มเรียกฮิกาเลโปจากการกวดมีขนาดมือแรงมาอภานมาจ้ามูเราเตโอเคkalau itu saya cak tiel micung kan saya dak ketika oh vai thum tiang ohถ้าจำหนักได้vai thum tiang real ni oh okay ถ้าkalau polให้vai selai vai nan internet nan viber อะไรท่าเราkalauอะไรมีเราselai ค่ะเชียจนมันขัดแย้งกัน real ตีนหาไหลบอยสุขีนี้เบียชิมบิวแต่ละกันมาให้บ่าวจะจางนี่เห็นอารัตโหชันเล่บอยปานี่ตัวหาดิ้งมีอริยนี่เฟียงคุณนินใจตินดัดตัวอาทิตย์ที่จงอลักตรวจกรัวเดมากาดัลชานักเรียนน่ะสมลีเลปังอาครับมันขัดแย้งกันมันเรียนอะไรมีร่างไบเบิลตะกันไงมาไม่รู้ปะมีร่างไบเบิลจงขับมันกันเรียนเปียกแต่ว่านั่นฟงชงจงขับมันเรียนแต่เขาละเต้จากฝรั่งที่มีร่างไบเบิลเต้นวันกันเรียนเปียกเขาตามะชุดบุคคลวันเรียนก็ไปแล้ว
วันเรียลอันวันกอลเลียวเส โอเค but serve มีดังเรียนจวนเปียกตุสิออกกระที่มีเตะสิขสีจนฮิตินสิตัวเสมันขัดเตะกันดีไรติโอมันขัดเตะกันดีไรกันไบเบิลเตะกันเด็ดไหลหน้าไหลท่าไว้ขัดกันเรียนไหลอาจจะไว้นี่กันนอดไหลมันขัดเตะท่ากันจำตีนหาไหลติโอมันขัดเตะดีตีนหาสิล้อไบเบิลจะจ้างเตะเรียนตีนหาสิมาให้บอยปาจิสุครีนี้อารันหัวฉันอาเรียนใจตีนักกระตุ้นไหลที่ปอค่ะอลักเตอร์นักเตะสิเบปีตักมีบาลจะจ้างสิมันขัดเตะกันเรียนไหลไว้นี่อินกันเรียนตัวไหลโมไว้นี่อินกันเรียนไหลไว้ขัดกันวันเรียนไหลใจดามีเบียนี่อากันชิมดุที่มีค่ะกันรัวโคตอกเจียวแต่กันรัวไหลไว้นี่กันวันเรียนไหลทากันจำไหลกันจำหาดิ่งมีค่ะกันมาปุ่มปากจ้าจนกันมาเล่คอมมิตี้และดีพาร์ตเมนต์เจียวจ้าอะไรเต้นอวันช่างตัวโจครีฟ้าบุญชงช่วยตัวดีลักจ้ามาค่ะกันจำไหลเตี้ยกันทุทานเตี้ยละค่ะมันขัดเตะวันเรียนตัวเฮาสิมาร์กาตลาเรียลนักสมลีเลปังอาใจจ้าเตี้ยมีฝปามหันฮีกระดับนักสุลมอัดเดียลมีค่ะเรียนจวนเปียกมีสิออกกระแล้วมีดังเรียนจวนเปียกตูสิออกกระมีตั้มปีตัดนักจ้ากระไรจุดตัดนักดิ่งจนกันนุนนักเปียกออกกระขวิลเตค่ะกวันชิมีปอค่ะอาวตาเบปีง่ายมีดังเรียนจวนเปียกตูสิออกเมื่อเราจนจะสาร์ฟที่เสสัลสิออกกระที่เกสิเขามีตั้มปีตัดนักจ้าดิ่งกระจุดตัดนักจ้าจนใจลูกกันดาอาปุ่มเปียกนักอลังเตอร์นักจูกันนุนนักเปียกออกกระที่ขับพอลเตค่ะวันรถบูเตค่ะเวขัดกันวันเดียวทันไหลเดียวใจจ้าเตียมีฝปามันฮีเรียนจวนเปียกมีสิออกกระจุงเล่ามีดังเรียนจวนเปียกตูสิออกและมีตั้มปีตัดนักดิ่งจ้ากันนุนนักเปียกออกไปกระจูเตียดีน่าบ่อยปันเนี่ยไปเที่ยงแค่ชวนนักกันเปียกเขาเสะตัวจูกันมะค่ะประเทศสินะกันนุนนักเสียบ่อยปันกันคิดมีอารียนเสียประเทศสินะกันอับทันมาลายกันมาเลคอมดีเลดีพาร์ตเมนต์เจียวประเทศสินะกันอับมาลายนุนนักเวลเตช่วยตัวดีลักเตพาสตอร์เตลิกันดีลักจัดหลักกันจำเปียกเลยแกมาเตลขันเดียวกันดีลักจัดหลักกันจำเปียกมาลายอดอกนักอามินค่ะกันพร้อมเต้นมาลายมั้งโดยตัวประเทศตัวจริงจันทร์นุนนักดำนักเต้นนักเปียกทานเนี่ยนดอดมีนักครีฟ้าบุช่วยตัวนะแกจงกับมันเตะมันข้าเตะนเรียนเที่ยงเตะจะตินดาถ่วงเดวและท่าเดวกันตัวโคไลเตียบ่อยปัดเทรนนิ่งตัวคนนักจานทักกับหุ่นจันทร์จงว่ากาโลตกสิ่งฉันกันนุนนักให้นังมากดเที่ยงสงกันชัดทันกระสวกับปัดนักเวียลเตะกระลำเตะโลนักเวียลเตะกระไงเทียมแล้วกระสานไหลโลนักเวียลเตะจงมากันเปียกทันกระสานไหลนักกระทิลดีโคนักกระฟิมกระเทียมนักแลกสินิงดีลักจงมากันชัดทันกันนุนนักชิมฮีนั่นเป็นสุนป้านักจากกำลังทันริโกนักฟ้าเลยตุชวนนักเทรนนิ่งรักายมีเวียเต้นหานุนนักจงนักทชวนนักทัดเต้นลุงเขาเสะนังมาชิมนี่นักฟ้าเลยปุ่มปากเจียวทชวนนักเป็นฮะกันพาสตอร์เต้นสินหาเสะช่วยตัวเวียเต้นดีลักนุนนักเฮนังมากดเทียงจงกันชัดทันนักทชวนนักให้ปีกนักลำช่วยชิมนาลจิตจนฮีครีฟ้าบนช่วยนักให้นี่ชุนจานเฮท่าจางทัดอันหูจานเสะนี่ชุนจานเฮอันช้ำเบานักอันช่วยอันเปล่าอันหูจานเสะแล้วจูอันช้ำเบานักอันหูนักนี่จนไม่เลยเรียนเที่ยงอันตัวนักท่าจางทัดลุงทินทัดรัวชนะอเปกนักดิ่งจ้าจงจางฝากกันนินอลเขานักฟ้าเลยดีหลักนังมามินเต้นทชวนนักอเปกนะอันฝนูอันฝปานฮะอันนุปีและอันวาเลและดูเลเวียเด็ดจงนักทชวนนักลุงเขาเสะนักกันโดดจากกันในโลกตกสิ่งฉันยิสุบินทากันจำกันเบียกมีบ่อยปานกันปะเทียนอาเมนนันดีลักบ่อยปานชวนอังเปกคนหาเสะเสียจนกับวันเปะไลข้าเมื่อกี้จากกับวันเดียลมีชงอาขันกับวันทะมีข้าสินั่นทุกนักมันกันให้จิมเจียวสิเขาเสียแล้วอีกอะไรบอลเอาไวไฟท่าลงบอลจังให้การจังกับวันเดียลเปียกนั้นวันเดียลเขาจังไรข้าประคัดหนักแต่ก็มันขัดเตวันเดียลตัวหาวเสนเรียนฮีอภิปีเตียนรวดหมอใจรัวงะนเรียนเตียกติมีโจนูบุเซกทรีเสียโจนูบุเซกทรีชาร์เชอร์แมนbuilding chairman ที่บรรทุกมาเลเรียนเจียว
ช่วยตัวอัตโลมินหาจงก็ครีฟ้าบุจงเรียนกันไงเจียวจุดที่เขากันมาและกันซูมตัวกันสินากินนั่นเรียนให้ไปปีเตนั่นรถมาให้การเลยมาทกตัวเสนั่นเรียนให้ไปปีเตนั่นรถมาใจรวงอ่ะกันเรียนสิรวงอ่ะกันเรียนสิรวงอ่ะที่เขามาจูเบลเล่หนักจ้ะอาหารงะมาจูนเรียนจะใจได้สิเจนั่นลุงจริงมั้งแต่กันเราจะเรียนให้อาเบปีมั้งที่เจ้าใจรวงอ่ะอาเบปีใจรวงอ่ะอาเบปีเรียนสิรวงอ่ะจริงมั้งอ๋อโอเคถ้าข้าหนูเลยพอนักเรียนให้ไปปีมันนังมัดนักเรียนเตะค่ะใจรวงอ่ะเทรสราปะโอเคมาจูเรียนจะเรียนได้สิประเทศคือฟ้าบุเรียนสิเอลออกจะท้าไปเราก็เจอค่ะนูบอลนูบุไลนั่นเรียนให้ไปปีมั้งใจรวงอ่ะเฟียลมีนันซีจะเฟียลเราเมียจะไม่ปีเราที่หนักมั้งโอเคปัดเล็บปัดเราที่จุ่มเราจะมาเลยตะบ่าวเจียวขัดชิมสกอกันมั้งค่ะไม่เอาปอลตา is it important why ประเทศเรียนสิจ้าประเทศเรียนที่จะก้าวตุกันนั่นดวนมีค่าตัดชุนนักมีนาเสียจะมีนาเรียนข้าใจรวงกันได้ปีเจโอเคข้าก็เลยคำพอลเอา Wi-Fi ท่าเราไม่พอเลยสิตัวเสข้านั่นเรียนดวนมีให้อาเบปีมั้งใจรวงอ่ะประเทศเรียนสิจ้าส่งลอยมีเรียนสิจ้ามีเรียนโอเคข้าดังตาดังตาชิมออกใช้นั่นไงที่มั้งเรียนเทียบเร็วเห็นapa sekolah macam Zaitin ประเทศเรียนที่จะกันได้เฟียงกูจ้าชิมแล้วมาหาเราจะสินะมาจุดจะอาเบปีมั้งแต่ที่ฟังจ้าปีตกตะก้าใจรวงก็ได้ปีโอเคจะเสร็จถ้าอัปนิดักจ้าอตูนเรียนนตวนดูโนชันนักให้ใจด่าสิเรียนนตวนมีทองให้ใจขึ้นด่าวัจังเตสิที่ขึ้นดูอดงนักพิวิชวกเตสิที่นดูมีให้ใจด่าสิมีดังจัดทันเห็นนักปะเทียนรำกบนักคริฟ้าบุตรเจ้าน่าใจตินะบอยปลาลมนักดิ่งจ้าปะเทียนสุนปานักจะใจด่าสิใจคิดด่าสิสปะเทียนสุดปานักที่จุนอากาวเคอากาวตุกจัวใจเสร็จโอเคข้าก็เลยตานเรียนนตวนมินิเห็นอดงนักพิวชวกแต่เสร็จตินนเรียนนตวนโหชันแค่ใจด่าสิเราจะกันเรียนตวนโหชันกันไทยเราเสียจนอีเบตักเราฟอยเตะแต่เขาอดูปอวิสเขาเสร็จที่ฟอยเตะห่วมเราจนไอ้เขาเสร็จที่ฟอยเตะจุดสินายกันเรียนกันเฟียนเสียจนกันตวนดูโหชันแต่กันเฟียนเสียจนกันเรียนที่อุปัตเดวเสกันเรียนที่ที่จะมาจากเดวเสข้าพอข้าสิจากขันเขาวันนี้ฮัลดูนานักเสนั่นเรียนข้านั่นตวนมินิอภิวิชวกแต่สิที่ใจด่าสิ
โอเคคริฟ้ากันสีนักค่ะเวลาดอกล้านเราเตรียมผมมุนเสร็จดีนะโอเคค่ะดังตานูเลยวันนูเดี๋ยวแทงหาเราชิดบุกันก็โอ้จะจนเรียนในตัวนมีนี่ก็จะชุนหาเสติรัวขันในตัวนที่ก็โอเคเสร็จลองข้าเสียจนข้าพอกันวันทัลมีข้ากันวันพีกันชิโคจงผิดโคกันวันรวมเต็นหาไหลที่ข้าอัปคัดนาก้าบาวเตะข้ากันวันนี้ก้าวไหลกันโน้ตบุ๊กแต่จงให้เตียนละมึงหาสิลติวมาก้าดัลชาสมลีละปังงานนาก้ากันหูมีจูใจจ่าเตียมีฟุปามันฮีเรียนตวนเปียกมีสีออกกระจุงเล่าไม่ดังเรียนตวนเปียกตูสีออกและไม่ตั้มปีตัดหนักดิ่งใจกันนุนหนักเปียกออกไปกระจูเตียที่มีชุงอาขันปัจเจียนนี้อะไรไงมีวิชั่นข้าใจมันจะวันลังเตะกรวดโจฮันดัลทุ่มให้รุกชุงอากันมุมีโจจุดที่จนใจที่ข้าปัจเจียนนี้เลยฮีอดอสิงสันจ้าอาฟปังไงชุนเตะข้าเป๊กเดียวจู่ๆอามาจุนปอจนทีละลูกสงสารลูกนักไงไล่ที่ข้าศึกข้ากาบาบจังอตุวิอามาก้าชงกันวันมุมีกันนุนนักเป็กที่อติมีอารวงเตตัวอดุโนชันมีเตจูมีตัมปีใจนักจ่าดิ่งกระาตีมีตัมปีตันที่เขาว่ามีตัมปีตันที่ที่มีข้ามีตัมปีตันที่มีข้าอารักโนชันบอยสุครีอามิชันจะเสอารียนกันที่ละจุดเตอารียนจะมีตัมปีตันข้าอารักโนชันเสฉะนั้นมาจูเรียนจะเอานี่ด่าฟิลฮะเอานี่อ่ะโอ้อาปาปะเทียนนี่สกอลมออาปาปะเทียนนี่วลัยฮีอดอร์สิงชันจะอาฟปังไอชุนเตะข้าเปกเดียกันที่มีวลัยตันออกก็ขันปาปะเทียนนี่วิชั่นอะไรไงมีข้าเสไม่วิชั่นและมิชชั่นที่กันตีละมังต้นมีลายเลยอะจนกันไงเล่าที่ก็ขึ้นคริฟ้าบุกันช่วยจังหวะขึ้นตัวต้นเกลลิงปีขึ้นเที่ยวใจรวงกันคริฟ้าบุหิใจดักกันตัวออกซิที่จังขึ้นไทยหัวฮาเราขึ้นอาหารต้นบรรทุกขึ้นกันละฝอยแต่ฉะนั้นบอยป้าปะเทียนนี้วิชั่นอะไรไงมีรักมุจุงมีโจวลัยจุงมีวิลเตหีตัดสิดีน่าเสคำสิดีน่าเสดีกับป้าปะเทียนนี้อารักไงจุงมีวิชั่นอารักมุจุงมีอรวมีเสมาจู่วิชั่นเดียกันที่มีเสมาจู่วิชั่นอัตลามตินโคนักจะดิ่งจนเรียนตวนอาหาเวมาจู่เรียนตวนออกจนป้าปะเทียนนี้เขาดัดท่าอัฟป้าเดียวอัฟป้าอัตลาไอมาจู่อัฟป้าเนี่ยตวนมีเรียนข้าขับนักเรียนเดียกันที่มีนงตั้มปีตัดนักเรียนเดียกันที่มีจู่เสมาจู่เรียนตวนออกจะบอยสุขริโจวันจงเงินวลัยจงตุมเมกันสินะขัวอรองสายกันนุนนักเปกออกกระติอติมีข้าอนุนชงปะเทียนอปาปะเทียนเรียนตัวนี้อนุนนักข้าเปตตักมอเปกกลมออเปกตักเกมาจู่อเปกติกะปาอปาปะเทียนนี้วิชั่นอะไรไงมีเวลาจงมีพุนเดียวแต่คำออกเตะที่มีข้าอวันที่ติกะมาจู่วิชั่นตามคินสำข้าอวันนี้ทอกฉะนั้นนี่นั่นมาจู่บอยป้ากันปะเทียนเนี่ยอวิชั่นจะอัตลามติงดิจังมันหินะเห็นเวลาจงมีเวลเตคำดีออกที่มีข้าอัตลามติงดิมาติงดิเราตะโกมาจู่ตุชูนี่คริฟ้าบุกันเรียนจงเคอสิลังมาออกเสป้าปะเทียนเนี่ยอวิชั่นจู่เวลาเวลเตข้าคำบอยสุครีอามิชชั่นจู่อปาเนี่ยฟิลมีวัตถุข้าเสกันนี่กันมิชชั่นจงเฮกันวิชั่นและกันมิชชั่นเนี่ยอดังปีสิออกเสแล้วคริฟ้าบุเป้านี่จนป่าปะเทียนเนี่ยอะไรไงมีเวลาจงมีวิลเตตันค่ะคริฟ้าบุกันวิชั่นสิออกเสกันมิชชั่นจะมาข่าวกันป่านี่อากันไงเปียกมีวิชั่นตามลินเตอร์ค่ะคริฟ้าบุเรียนจะสิออกเสนั่นก็เละมีโปละขันใจมันจะโจนั่นเป็นเฟียงปะจังไรดัดเตะกรวดเตะคริฟ้าบุเรียนนั่นตัวหนักเฮปะเทียนเรียนสีจ้าให้ที่ช่องทางเมนแค่สิแล้วอันก็เฟียจ้าที่ช่องทางเมนแค่สิแล้วป่าปะเทียนนี่เวลาคำออกเวลาตั้งออกอะไรไงมีวิชั่นค่ะบอยปาจิสุครีนี่ตัวตาดินุกันเรียนอาการเฟียเลยมาจูเรียนจูอเปะมีขี้กันสิมาจูกันวิชั่นและกันมิชชั่นค่ะตัวเต็มที่ค่ะโมเสสวิชั่นและมิชชั่นของโมเสสสิa vision ข้าใจได้สิอามีนฮาลุดปีดิ้งโอเคก็อะไรจงข้าเป็นชิมเขาโมเสสa vision ใจได้สิ
ใจแค่ดับวสิเตเสติลูโมเสสเตการนั้นรำมากัลปีเสลวดที่มีข้ามันสินันมาข้ารำทักหลอกเสa vision tak chu kanan ramma ami phun phak pi ka se ma chu vision chu Moses ni ama te ni angai mi vision se ma chu vision chu khu kan darat pathian sinin ti ko pathian ni kha Moses ma hin tu lai te Moses a thim du no chanak te kha ma chu vision ami ha salin lu ti kanan ram phak pi kha vision dia kan ti mi chu se a mission na chun da sikan ti sia chon ma chu boipani apek mi a vision tlamtin kho na hadinga Moses he chetlamoterian atuani harla feten atuani lungin chen ha atong deng mang alung ren ha thai thi na adu chan khabantuk atlamtin kho na cha dinga atuan mi vel te kha a mission te kan ti mi chu se ama kha Moses kha kanan ram akal pi tu na sinain kanan ram pan mo pan lo sinain boipa ni a vision angai mi kha Moses ni phak pin ha la man se lo boipa vision angai mi pathian ni vision angai mi kha atlam ting ma tlam ting thiam ko sko lo ma pathian ni vision angai sia chun akan pek mi vision kha atlam tin na ka chun ni chun chana nang ma an man men lai na in thai jinga nang ma se lo khomen mai kuma nang ma se lo khomen sinan pathian ni angai mi vision cho tlam atlin ter thiam ko lai cho shoi tu kan si ti ka khin ralin op phat si ton mi chu shoi tu ku si tia lungpuam ngai hin foi te sinan fiang ten pe ka van ni chim ton halai te nang ma lo zong in hi khri fa bu akal choma ko lai nang ma na tuan lo zong hi khri fa bu akal ko la arwang chu pathian khri fa bu si ti ka nang ma theng kha na tuan lo zong a boi pa ni atit bi chu akal bi thloma ko lai nang ma na tuan lo na sung mi tu chu boi pa rian thiang an khit mi zeril ho halawin silawle na tol mi tu kana suk mi sila pathian ni rin tuan tika kan ma lawhin atuan kho tuk ma chu vision le mission kha kun chim du nak te kha se chon kan van lan ri lai e right Peter a vision kata zida se ngatlai mitlai se ngatlai kha a vision se law khe a rian ka te Peter a vision chu ngat sorry ngatlai kati ve de hana pa nakahlau lam nga tu he Peter a vision chu ngatlai tu win mitlai tu a pasi kha se ma chu vision cha ama ni angai mi se ma hauni da athok ma chu vision chu boy pa ji su khrin athok piak mi kha Peter kha chim in ni hin ni thokin ngatlai tu city lawin zai tlai tu ni silai te mi tai tu na si changlai te ti mi vision kha boi pa ne pek chu chun khri fa bu cha vision kan ngai tika nan department cha nan committee vision te kan ti mi khe nang ma thuak so it ara mi sia chun ti nungai ngai mi vision se tiu sinan boi pa sina thla cham nak te he boi pa hi khri fa bu he kan khri fa bu di lak ten nang ma laya hin kar kan hlan kho na nga kan ma khri fa bu cha long silawin walai pumpi cha athen mi khri fa bu kan sina nga tia thla cham bu ten nan hal mi boi pa na an pek na sia chun boi pa chip mi vision te ti mi cho kan thuak kan ro mi vision adang shrim tiu nga chu Peter cho a vision cho mitlai tu si a mission atwa mi tak chu ma khatlai na kha he chetl mo te atlam tin kho na ngading kha izom kha se kha question van hal than ka van du mina chu narian hi abipi tia naruat mo zai ronga da te kan ti khatlom pal chakan bahal change atu narian na tu du no chen da si tia ka van kir than na arwang te chu nan ka phit mi chunga khan zai pakhat ni chu kalung tling mi nan ka phit mi kha khangai tika sei ruanga da nan rin nan 20 he afyang lo min umro te karwat kawan chi mi chung khan boi pa ni a vision akan ngai piak mi chu walai chung mi vial te kham ok te ti ma chu walai chung mi vial te ti chon ECBC zong atel from chu tio kan fal vial te chun upalak zonga hen khri fa bo member asikauna in kan nun na ka hen ani he zoom tu asing hamatia nan lungsit mi jong khi ko se anang ma li la jong kha si kho se ko ma khaminung vielte khri fa bu chung se khri fa bu leng se kha vielte kha tan an si kho na hading rian kha
กันไงมิสิอตุนันตวนมีเรียนเฮเสียเสียมาเตนันซีจงอ่ะมีนาวนันซีจงอ่ะนันตวนมีเรียนเฮมีดังจ้าวัฒนธรรมเสติโซเสลาเดียวอาศัยบักเราคริฟ้าปานันเรียนจงให้ปะเทียนคริฟ้าบุญอันกันทีไม่กันตวนเขาเตี้ยที่โซออกสลาอพุงเมนินคริฟ้าปากสิตีขีอ่างเรามีสิมีหินันเรียนตวนมีบอยปานี้ปะเทียนนี้วิชั่นอะไรไงมีค่าตามกินเตอร์ตัวดิ่งทีมีลองเตนันสิจนนันเรียนให้เสด็จสิที่นันเฟียนะจนนันนี่เบตักเดวไลเตะกติมีค่าคริฟ้าบุญนี่อันกันคิดนิเดียจนคริฟ้าบุคิดและคิดเล่านาจนกันบิซิปะนาจะใจกันเรียนเลี้ยมเล่าจนสินั้นปะเทียนนี้เรียนเที่ยงตัวออกอากาศทีมเดียนัดไทยนังฮัลอินาฟิอันเสียจนนัดจอดบูเตนัดฟ้าบูเตจงกันเมติงกันนักไก่โคไลมันก็เรียนข้าใจได้สิที่นาฟิอันจนนันนุนนักขันนันนุนนักขันใจลูกกันได้ปิตินาฟิอันขันจนนันนุนนักขันเช่นนักชกรบเพราะฉะนั้นnomination committee พอเนี่ยอันก็ทีมไว้พงเมนินอามินเตนก็สิเวเตนติเสียจนอามินเตขันสิเวตักโคไลปะเทียนนี้อันทีมโนจันจนนัดเราชิมนาเรียนข้าจุดเตเมนจุดสิเตียนตีส่วนเสียจนนาเรียนข้าใจที่มันเองนัดลำนัดลิ้นบัลลังก์ฉะนั้นไม่ก็เรียนที่เรียนหาสีเรียนเที่ยงเสียบ่อยปานเนี่ยก็คิดมีเวลาจงมีเวียลแต่ขับนักจ่าดิ่งเรียนเงินปีก็คิดมีบ่อยปาวิชั่นตามคิดตัวตัวใครไม่ก็ทีมเวทีนรัวเสียจนปุ่มเราออกข้านัดท้าลายเราลองจ้าปุ่มเรามีเบียกันพันเรามีปฏิเสธเบียที่เรามีนี่มีดังช่วยเขาเสเราจ้ะนั่นช่วยเขาหนาอะไรเราจุดสุดใจละกระตุ้นมีเรียนนี่สิที่ข้าเทข้าไปปีง่ายที่ข้าขนักแต่ขันวันชิมกับวันดูมีเสข้าวิชั่นของตามกับวันกอมเสียจนปฏิเสธวิชั่นจ้าเวลาปุ่มปีคำข้าเสียเวลาปุ่มปีตันข้าเสียมาจูอเรียนจ้ายิสุคริข้าอารมณ์ท่ายิสุคริสต์นี่จูตุไลนี่ทีมนายกุมทองที่ชงเวียแต่ข้าจูตุไลนี่ฉันกันคริฟ้าข้าฉันขัดนูฉันขัดฉันขัดนูฉันขัดอากาศเล่กันมาฉันอภานีนี่ชุนจ้าจงเห็นกันมาฉันอภานนั้นปะเทียนวิชั่นข้าอัดแข็งเราปะเทียนวิชั่นเวลาจงมีเวียแต่ตันออกที่มีข้าอัดแข็งไรมั้งอัดแข็งเราสกลมาจนมีนาวนี้นั่นตัวมีจงอุปานี้นั่นตัวมีพอเวียแต่จงเคมาจูวิชั่นอัดลามทิ้งโคนักจ่าดิ่งจนอลัมกิปีกันตัวมีกี่เสนูบุนี่นูเลเวียแต่ปะเทียนนี้เป็นนักคำนักที่อธิมีชงะกันเดียวโคนักฮะเมนอุปาตันยังไงมาตัวนั้นนี่เมนอุปานั้นเสียจนข้ากันเรียนมีนาวอุปานั้นเสียจนข้ากันเรียนข้าเวียแต่ข้ามิชชั่นและวิชั่นของข้าวันชิมดูมีเสดอกนักเลยเทวันชิมก็ดูมีจ้าวิชั่นและมิชชั่นแต่ข้าวันที่มีสำคัญปะเทียนวิชั่นจ้าเวลาจงมีเวียแต่ตันคำข้าเสมาจุดจนพาสตอร์กันเรียนเสียคริฟ้าอุปากันเรียนเสียนูบูเล่มินาอุปากันเรียนเสีย ENM กันเรียนเสียเซนสโกเสียมาปอลกันเรียนเสียกันเรียนเฮจงซาลนุนนักเรียนบักเสจงซาลนุนนักเตที่มีเฮตุชนให้ฟักปินรัวตลอดที่กระดูนัดวนมีเรียนที่อันก็คิดจากระดวนเตียนัดวนต้นมีแล้วตุชนนี้กชิมมีจงซาลนุนนักเรียนกระดวนมีสิเตียนักเฟียนนักหัลเสียจนจงซาลนุนนักเรียนกงะจนได้ทานออกท้าเราที่เขาได้ทานงำจงเสียเราจงซาลนุนนักเรียนตีกันไทยกันเฟียนเสียจนกันประโจมนักจามหันกันท่าจางเอกนักกันชั่วเสียจนจงซาลนุนนักเรียนกองชิมมาเห็นจนกันท่าจางตีเรามีมันที่ควรกันปวดได้ชั่วหาวมีเกษมาจนกันเรียนที่ใส่ได้สิที่ไทยแบบนี้ตักแต่ก็ตุชุนจ้าน่ะเห็นกันมักคริฟ้าบูเจียวจงเคกันเปียตนาจุกันเรียนที่ใส่เรียนได้สิที่กันไทยเราติกะเข็นเมติงตัวให้ที่เป็นตัวจุกันตัวละข้ากันตัวละที่จงอ่ะเข็นกันตลอดมีแล้วกันตัวเรามีปวดตั้มไงมาฮิตเตปเทียนเรียนเฮกระตวนมีให้จงซาลนุนนักเรียนสิเดียกันไทยสิเสียจนปเทียนสินะท่าจำเราเห็นเรียนตัวงำเสียแล้วร้องจ้าท่าจำเราปีนจงซาลนุนนักเรียนกระตวนลายตีอิโถจ้าอ่างเรามีบักเคสบัจจุบันจงซาลนุนนักเรียนกันตีติกาแบบปีอารุหามจงซาลนุนนักสตาชุนนักที่ใจลูกนักสาวจะซีกับวันนี้กันเนี่ยมีซีกันมีเหECBC
อุปาอลุงดองมีจ้าอะไรกันนี่สิอลุงดองจังมีปอจ้าอะไรกันนี่อลุงดองจังมีกติติกะขันอาโซดูมีตัมปีไลนะจงจาลุนักเทกันตีมีจ้ามีนุ่งเฮชอมสรีชอมเรียดที่กันนุ่งที่เขาเสียแล้วมาเฮกุมชอมลีเขาเสียแล้วที่ฮีบลูเฮกันชันเชลกันกัลจังคอยที่เขาเสียกันชันเชลกัลจังที่พอคนกุดวันเที่ยวต้นน่าสิไก่มาเตลชินเต้ alright ค่ะอันไหนเดียงวังจังอันไหนริลาเสียนินจ้าอันไหนจังก็หลัดที่เขาเสียมาฮีเชลฮีกุมชอมเรียดที่เขาเสียแล้วมีนุ่งกันนุนนักจ้าฮีกาเห็นอวดงคิดเอง กุมสมเรียดเตกันทีมิโจภาษาเสลาติวฉะนั้นจงจารุนนักเตกันทีมิโจมาที่อวาเป้ทลายทมาอวาเป้ทลายทมาใจลุกกิโดเล่นจังอ่ะใจลุกกิโดเล่นจังอ่ะอวดงที่เรามีแค่จงจารุนนักเตกันทีมิโจสิมาจู่จงจารุนนักเรียนโจอัตวนมีกันสิจ้านั่นตวนที่กาเซนซูเสียสามันสิจนนั่นฟ้าเล่นนั่นเจ้าหน้าที่กาหานักนั่นตวนที่กาโอ้จงจารุนนักเรียนไปสิจุดที่นั่นไทยเสียจนนั่นฝนุนั่นฝป้าอักลลตักมีขวดลายตักมีท่านั่นจำเปียกเกาไลจนคริฟ้าป้าจงนั่นตัวนี้ก็คริฟ้าบุญนั่นก็ทีมีอพงเมนก็สิเดียนารัวอาจนใจมันนั่นให้เขาไล่แล้วมีนี่อันก็เนกสุดที่ช่องช้างไล่ตันนี่นับตั้งหลายขวิลฉะนั้นจงจารุนนักจากเรียนเฮสิเดียนาจุมเสียจนมินุงประคัดขันนังมาปุ่มปากนี่จงจารุนนักนับเปกเขาไล่แล้วจงจารุนจะไปเทียนลงนับเปกเขามีสิมาจนจงจารุนนักอันหุกคนนักดิ้งจ่าตัวขันกันมาเลยกันโซนเจียวที่กันโซนมีกันสิจ้ามาจนจงจารุนนักจ่าสิมีกันเฟียนจนได้ทานออกท้าเรามาจนจงจารุนนักกองกันเฟียนเสียจนเว้ยกัดลามทิ้งเดียวที่กะกำมันเดียวที่กะตีออกท้าเรากันมันจงอ่ะดวนกันมันเราจงอ่ะดวนหามีเรียนกันสิจุดวิชั่นเอาไปปีนักกะมันชิมกับมันดูมีเสียมาจุกองจะฮัลดูมียังไงมาดูสัตว์ในกับมันก็ทำอะไรเต้เบลออกยังไงมีมั้ยสิมาจูเบลนักเจ้าเบลนักท่าสิจงจารุนนักเตี้ยกันตีติกาลายมีจงนี่กันเนี่ยปัลต้นเตะกระโดดมีเตะโจจงจารุนนักกันตีละจางกันเห็นวันจงขวรมเราขึ้นกันจวนเดียวจงจารุนนักเตะกันวันตีติกาขินเขี้กาเลยอาลัดปีลองขึ้นกันจวนนะจงจารุนนักเตะกันตีมีโจอตุกันนุนบักเห็นนี่บักเห็นอัฐกมีนุนนักกันสิกุมสมลีจงให้จงจารุนนักอัตเล่กุมสมเรียจงให้จงจารุนนักอัตเล่บักมีกันสิกันจงจารุนนักเตกันที่มีวันจงขวรมเรากันจวนเสียจนเวลาจงกันนุนชงเฮได้ทานฟอยเตจเวลาจงกันนุนชงเฮจานโตเตไปกันนุนก็จุดเดียได้ทางปะทอดขึ้นโคสิจงจารุนนักลองกันโฟกัสไม่เลยจ่าปีลองกันโฟกัสจนดูฉันกันนุนนักเฮได้ทานฟอยเตจันจงจารุนนักกันที่มีโจฮีกันนุนเลี้ยวบักกันอัฐกมีนุนนักค่ะสิจงจารุนนักเตกันที่กันที่นูปีลองวันจงขวกายนักเสียล้อแค่อาสุลลำไว้ด้านแค่พุ่นดังไงฮะจูฉะนั้นจงจารุนนักเตกันที่มีจูฮีเวลาจงกันนุนชงชิมมาหันนักกันต้นจงฟอยนักกันต้นจงกันนุนนักกะปะเทียนจากกันในปุ่มเป๊กปะเทียนใจกันนุนนักเตบ่อยปันอากันสันมีกันมันมีสงเรามีเวียนเตจงแค่ถัดนักสิเป๊กเฉียดนักสิเป๊กกะอาเตลดีดีค่ะเสร็จเต้ขาดังตาเปลออกนั่งไงมาหลังเข้ามาอะไรมั้งนั่งไงป้าจุนกุดเชรุลาฮัลโคเป็นสิค่ะ discipleship จูตุเชนักเตกันที่มีเห็นบอยสุครีนี่จูตุใส่นี่ค่ะทีมน่ะกันไปบอกวันเก้าตัวสิละกันวันเก้าอะไรแต่ละมาร์กเขาวันเก้าชงเตียวละมาร์กดับขัดนักขี้กาจนชงกันหูมีโจมาท้ายชงกันหูมีโจโคจิกิปะวักลุลโลมีพุ่นเวลเตข้าใจเตกระจูตัวภาษาหนาวเตติมีเสครีฟ้าวัจันเตอร์หนาวที่เขเสแล้วจูตัวเสร์เตกันที่มีโจอาจูมเล่ามีจูมตัวกันวัจันเตอร์หนาข้าอัตเลเวชมรำมุยกันก็เลยทองท่ากันเอาปีเตกันที่มีข้าอัตเลชมมาขลองเขสมอัทกนักเตลองสิบอยปานี่กันเฟียลมีจูตัวเสร์เตกันที่มีโจมาจูซูมเล่าตัวน่าซูมตัวอันวันจันนี้ซูมตัวข้านี่ขัดโน้นี่ขัดอามาบอยสุครีเลยอะ
อันทันนี้อามาบอยสุครีอันโลหาดิ่งค่ะจูลตุเซอร์เดียกันที่มีจุดเสียข้ามาจุกันกันล้านอโกนารักข้ากันวันเรียลตาตัวลายมุนขัดเตวันเรียลตัวหาวสิโลมักดัลขัดเรียลนักใส่รุกข้ามุนขัดเตะใส่รุกันกุลเตียงข้าวันเรียลหาวสิโลติโอแค่วันเรียลเขาเสกาลลีบอยปานเนี่ยจะเที่ยงอัฐารเตนทชวนักกันเปียกเขาเสะอาจุงเลยเดียวกันวันเรียลมีงัดลายดูเป็นนี่ไซมอนเล่อนามเอ็นดูค่าบอยปานี่เอาหน้าที่กากระจุลตัวอุมิตลายตัวกันเสนาลายเตียอดีนาเรียดนักวันนอลริโตเสวกเตนเช็คเตียกันดีลักวันเรียลติวเสเช็คเตียเสอตังเลยกันมุทันมิโจมินุงปัญหินาเจบีฟบาเจมเลโจฮันข้าอวันโกทันไหนอันกัลอียิสุจูอันจุลเตียเตยิสุอันจุลเตียที่มีเฮอฟวยไงมีเตะเล่าหนาเอ็นท่าเต็นตัวกลติกระดูมิโจอันสูรอันกัลตักที่มีข้ากันมุกัลตักมีกงะอันกัลตักมีเฮสูรที่เจอกันมุฉะนั้นอันกัลตักมีสูรลองใช่ไหมก็เลยพอใจดันกัลตักรีก็เลยพออันลองจนตาใจดันกัลตักรีสงขารก็เลยตาใจดันกัลตักรีจมฮะเซนี่เราล้อนกัลตักสเลนจะช่วยตักเราเหจะปัดกระจายนินติริโจขัวเลยประจมหนักที่เขาเสจนตาใจดันกัลตักรีอ๋อเทเลนโอเคจนตาจิดันกัลตักรีดันลงที่จงก็ขึ้นมิตรธรรมมันสวยหรอบอยสุครีคีวาจูลล้อตูบักเห็นจิดันกัลตักเวงฮะอันมาเป็นตัวเองสงขารฮะส่วนนักสงสุดเตลบาบุสงสุดกันมูลนั่นเตลโคสิเขาอันส่วนปาริกุลานั่นใจมันจะจ่อไปอ่ะสิโคสิเขาจนตาจิดันกัลตักฮาวรีสิหนึ่งดีลักปีกัลตักสโคลมาจุสิหนึ่งชงอาจจะอเมริมีพอลเฮนงวักนารักไงนาสิละเทเลวสโคลมาอันนงวักสงกัลตักสิเขานงวักที่ก็ประตูพอลจากชิมดูมิสลังวาลพอลนั่นสิชอลจะที่เบียค่ะอันกัลตักมีรู้ที่ก็อันนุนนักปีดีลักเมื่อเขาจะ livelihood กันที่ไรเต้ livelihood จะที่นั่นสเปลสิเจ้าอันนุนนักปีดีลักปีขี้กัลตักสิมาจุเวลเตกัลตักเตที่มีเขจะใช้พอชิปเตกันที่มีจนอัตลังมังมีกันมากันดูมีกันมากันเล็กฉันตุกมีพอกัลตักค่ะอัตลบักมีสิค่ะตัวเตคำว่าตุตาดูนะค่ะกันวันเป็ดลายจุลตุลายที่ค่ะอาทิมนะฉันอวงกันเลยฉันขัดนูฉันขัดกุมทองนี่เลี้ยงกันผ่านจังเอกุมจะขัดเลี้ยวะคาร์เซนเซียงบอยเตกันสินะอันนักผ่านเดี๋ยวกุมจะขัดเลี้ยวะอันนักผ่านนี้มาจุดีจนกันปีและกันปูชันกันวันผ่าน
กันปีแล้วกันปูปาชันเนี่ยตัวจุกันมาชันเสียมาเวียลเทวันตัวก็ล้อกุมทองนี่เล่งกันกัลนากะเห็นคริฟาบูรักละเสียล้อคริฟาบูชงะซูมตูทาร์เฮเซรักสละเสียล้อมิชชันเตียนเฮรักละเสียล้อคริฟาบูติงฮัตเตนันรวดนันซูมมาจะตินดไล่ประเทศวิชั่นข้าจะสิเขาสินันคริฟาบูลาวปีเข็นมาจุประเทศวิชั่นจะอัตลามทิ้งเขามาติดูนักคริฟาบูฐานะจนไปประเทศดิจิทัลเรียนอาเซียนมีนาจังจะมาว่าคริฟาบูจะเอามีเสียวันเดียวว่าเบกัมทาร์ลเบกัมทุนข้าที่เขาสิเขาเบกัมทุนน่ะจนบ่อยปานนี้อารักทีมมินหาไม่นุ่งข้าที่เวก็สิที่อารักทีมมินหาไม่นุ่งข้าคริฟาบูบรรทุกินหัวเชียเวก็น่าสิข้าบรรทุกบ่อยป้าจ้าอารักตวนเรามีอารักปุ่มเปเรามีเราอะขันอะตูคริฟาบูเฮอวันเปกตายติงหามอที่เขาชิมดูนักเสียประเทศวิชั่นก็จะฟุมริโกสวิชั่นก็จะอมันเขาอัตลามคลินก็สินั้นมาจูอัตลามคลินนักหาจาดิ่งอมันต้นมันจะอเมนุงกันสิละมังจุดเขามาจูมินุงหาเราจนประเทศวิชั่นก็คลินโคสมอที่ดูนักกันเสียสิเราที่เขาว่าปัจจุบันมาฮิโปลเฮกันตัวเบียกุมทองนี่จงตัวเบียกันเจ้าที่กาบอยปาจิสุครีนี่มินุงไซนี่อาร์กทีมีเตกันอัทอกมีเตกเสมาจุมินุงไซนี่จูบอยปาจิสุครีนี่อาจูลตัวเอาไหนอาจอนเปียกไหนเทรนนิ่งอเปียกไหนมาจุมินุงไซนี่จูอาปุ่มเปบักมีสิเตกามาจุมินุงไซนี่บักนี่จนวันจงปุ่มปีเวียลเตอันหินดีก็นี่ชุนจันเตียงฮิดีมันกันผ่านนักเฮมินุงไซนี่บักหินอัทอกมีเตกเสก็ส่วนขวกรถตัวนี้นั่นมักคริฟาบูจงอ่ะเห็นมินุงตั้มปีหาวเรามินุงไซนี่เตะเคมินุงไซนี่เตะเคฮิจูตุไซนี่บรรทุกเห็นสินึงดีลักอาปุ่มเปย์คมมีขี้มุล้อนั่นคริฟาบูจะอากังเงินกางก็เลยนั่นมาจ้าลองเสลายแล้วดาราสมีเวลเตจงอากังเงินกางปีดีก็เลยเวลจงปุ่มปีเวลเตจงเห็นกางดีโคก็เลยแต่ก็สมก็มาจู่ discipleship แต่กันทีมจุมาจุนหาจะบอยปานี่ท่าทิน training อเปกนะอัทันเช่าแต่นายมาจุนหานี่จนเที่ยงสระบบนักเฮ้เดี๋ยวพุ่นสกิปปารินอันตัวนักทองอินขี้คาร์เซนเสียงบอยเตียปอลจงจุกันสินันพักโคนักเฮเสอตุกันมาไลมีจงพุ่นดังกาดังไปเที่ยวเรียนกันตัวนักสิข้าปอลกองกันสิข้าdiscipleship แต่กันทีมจะใจด่าสิที่เฮกลอมปาลเตจวันชิมหาวรู้แต่กรัวเตตัวนนแต่กันเป็นเจ้าไล่ข้าอาทำทุกเลยแต่แค่เป็นเจ้าล้อทราวเลยอะประเทศบริสุทธิ์กันเจ้าล้านทราวเลยที่มีกันเสียกันวันเจ้าล้านที่กะเข็นทราวะอินเฟนต์แต่กันดีมีจะโบเกี่ยวเดียวทราวเลยอะโบเกี่ยวกันเสียลายมีนี่กันโฟกัสบิ๊กต้นมีจะไม่คิดทราวโบเกี่ยวตั้มปีไงเข่กันโฟกัสเสียรำมุยกันกันแล้วจัวกันตัวข้ากันตัวทีมโปขี้เสียอามันเขาอามันเราตลอดสินั้นไปปีกันรัวต้นเรามีไปปีเดียวมีตัวจูมาข้าคริฟ้าบุชงจงอ่ะคริฟ้าอารมณ์ลุดอารสตาร์มีจุ่มนักเลยอะหักเชียบพอลกันดุสะแต่กันทันเตอร์นาโมติเคกันต้นแล้วมันมีเตะกันตัวต้นเรามีสิจ้ามาจูสเราเลยโบกเกี่ยวจูอวันช่างตัวเคสเราเลยหักเชียกันที่ลายจุดเตะ spiritual child อวันช่างตัวเด็กเคteenager สองอวันอุปาเด็กจังยองดอกจังอวันช่างชินตัวคิดจูสเราเลยอะเตลฟ้าอะไรเขามีสิจังอวันช่างตัวคิดจูสเราเลยอะฟ้าลองสิเราเว้นตูเลเตียงอะไรเขามีค่ะคือ discipleship ตัวหนึ่งจะคิดแต่ขันเสียมาคิดชงอาเข็นวันเจ้าตัวล้อนังตาใจดะน่าที่เหตุสุนัขเห็นคุยฮัลกันดูมิเสคุยกาโซนักขินดาน่ากันกุมจูอุปานาเอ็นทราวเลยหักเชียบรรทุกชิโคสิจุเอทานนั่นในจังรวงะขีตรปาบรรทุกขินทราวเลยตูเลฟ้ากังไงที่รุดละตลฟอยเตใจทุกี้นักกุมอุปจงจุบนักเลยขินขิงหักเชียอปันหินักบรรทุกขีชิโคสิจุใจทุกี้จุบนักเลยกุมจ่าสาวปีนักเขาจงทั้งเช้าละวินที่เขาขีไว้บรรทุกขินทีเนเจอร์สองบรรทุกขินทราวเลยตานฟอยเตจุมาจุคริฟ้าบุญกันเรียนจุ discipleship แต่กันทีมีจูโบเกี่ยวข้างหักเชียร์ข้า teenager
ทราวเลยที่มาจูทีเนเจอร์ค่ะนูเลป้าพักเตอร์คีอดงนาก็จะบอยสุครีอาลาวมีพักเตอร์คีครีฟาบุกันเรียนสิมาจูนังมานเรียนช่วยตูนเรียนบักจุเส building จ่าเตียนันที building กองลองอ่ะ building ปีกันไงจนซาติเคนั่นโฟกัสสิออกสแล้วมาจู building จูมาคิจูตูสารนักจานใจตินดาบอมตูสิไลตีค่ะนั่นสักดูโนชนักนั่นตัวดูโนชนักค่ะจูตูสารนักให้อาปิไลมีเคสิฮาวนูบุปอจงนั่นเรียนตัวนักนูบุปอกันโจลจากนักฟังทวมกันคอลภาษาจัดจุกันงะที่ช่องช่างนั่นบวยเสียจนอาบปีบิกมีคริฟาบุโนชันนูบุ department โนชันกันนั่นตลบักเสอดังสงข้ากระชิมดุตีกระชิมดีเข้าไรเราเว้อวันนี้เฟียงก็ล้มอ่ะกันชิมดุมีแต่กี้มาคิดเปะไตเต็นเอาออกก็สิคริฟาบุนกันตัวมีเป้าเคกันมาคริฟาบุชงะทราวเลยนตักซาเลยนอันทันนี้บอยสุคริโลนักเลยกันกัลปีนักค่ะกันเรียนงานบิ๊กซิมาจูจ่าจนมีอะไร department บอล committee บอลกันนักสิคริฟาบุชงะประคัดนึกเบาเราเต็นไม่เลยกัลปีค่ะกันเรียนงานบิ๊กสิมีค่ะก็มันหลังตรดูมิสิค่ะคริฟาบุชงอันลายมีนี่กันต้นมีประคัตโจdependent เดียที่มีเหตุสรวจแต่กรวดรวงโจไปนี้กันเสียงบอยเตนี้ missionary ปอลนี่ขันเดียว mission field บรรทุกหินอันกันเจ้าอันกันจ้องทำติกะมาข้าอันกันช่วยนิ่งเคกันป่าเล่กันปูเล่pastor Paul ni tiu an kan shoi ning krifa apa Paul an kan shoi ning ki mission field ban tukin kan shoi pengri ro ti ki chu ko grot ngai ton ma chu mission field chu da lungput city sia chon an missionary le an sia ma Paul ke an ba chan tuk na mo chu ze heda alo kan ti sia chon ngak chian ni khen bo keu sia ngak che deu sia an tu lang mang zai tu papa nunu ti peng asimi nu la pa abau chan peng mi keทาราวเลยหักเชียเตียกันตีต้นมีจุดสิมาจุดจ้าจนลายมีกันคริฟาบูสินก็เจ้าติดจงนั้นมาจงสีโคฟอยแต่จนกันมาเจียวจงกันสิมีข้านั่นลวดไล่เลี้ยมไหลแล้วเจมส์จุดสิเวก็ไหล dependent เตียกันตีมีโจ pastor เตมอสิโลเลย chairman มอที่ลูไลเดวลองแต่ข้าอิรินอันมานี่เจจงเวลแต่กันตัวเปียกนาเสตีลุงพุทธมีดังจงอ่ะอีเบาชันตัวหนักลุงพุทธไงข้าก็จะชิมดูมีเดสิมาจูทราวเลยอังหักเชียดมีนิจนกันมาดูนักลองกัลเสตีเคทราวเลยอังหักเชียมีลงปุตบักเสทราวเลยอังหักเชียกติติกานันฟ้าเลยสิเราเลยมีนาวเดสินันนาวเลยตุนิกิรัวตัวล้ออปุยติงริเรามีอุปาริเรามีนิจนไก่มาดูนักกินทิลกัลเสกันฟ้าเล็กเฮอันดูมีทิลเคนดีเตพัดกันจอกเปียกไหนกันเปียกไหนอันวันไออดังพัดอันหลักฐานเนอันจ่าทาติเราเตะกันชุนาติกากันฟ้าเล็กเฮจะตินันอันตับก็เรามาอันดูนิ่งทิลกันเราติกาจนอันตับอันไออันอิงพวงมาจุติกาจนใจดาติเสียจนอันองกับฟ้าอันยังบิ๊กมันนี่กุมนี่เตลองสินายทิลพัดกับวันตัวอาจงตัวละที่มันจะอลูแต่เห็นคนนี้ที่เห็นอากาศเลยที่เห็นไงเชียนนแต่เห็นอากาศเลยมาข้าอุ่นแต่กันที่มิสคริฟ้าบูชงกันช่วยนักะอุ่นมังมีนั่นมาลักษณะนั้นก็เลยก็จุ่มเขาไม่กี่เก้เขานั่นสิจะการเทนนั่นเราเชียร์โคเรามีสิคริฟ้าบูชงอุ่นมังมีนั่นสิเสียจนอุ่นที่มีทราวเลยนุติงเป็ดลิงสิมีนาเรียนสิบักเราทราวเลยอังหักเชียมีอันเอาเดามีนาเรียนสินันนี่จุดทราวเลยช่วยตัวดีมุนนันพักจังติกาตัวชุนจานบรรทุกจงเห็นก็วันที่มีทราวเลยอังหักเชียเดาส่วนมอกะลุงพุทธิกะปาสตอร์ปาเฮอามาลองเตะกะอุส่วนมอกะเบาชันตุกส่วนมอกันเชียร์แมนปาอามาลองเตะกะเบาชันตุกส่วนมอไก่มานี่เรียนจวนเราเห็นอันมาลองเตะนี่ที่นาเสตีกะรถกะลุงทิ้งสิส่วนมาที่ท่าทิ้งเช็คก็ล้อจุบรรทุกมีอาเบาชันตุกมีนสิเสียจนมาขาดิมุนขันทันหาวที่นักก็เสมาจูdiscipleship เด็กกันที่มีสุลัมจูเสอุ่นองค์ลังมังมีในสิเสียจนทาราวเลยเห็นกระงักเชียดูริกรติเครัวหาวอุปานูเลป้าเคนันปีเล่นปูจงเคเจ้าหนาวแล้วอุ่นเฮติพุนพายจนลุงล้วนแล้วว่า
tung te ina khana kalti po khinan mutuk tin hala ruang cho annun naka amateur changmi sitika annun naka andu lo tuk mi atlun ko zonga an huam lo tuk mi atlun ko zonga anan hi dol ma le maya an kal chi mi ke tharau le zonga a se bak fe mi se chachin un mang mi chon kai ma du ning long thil kal se ti du mi pastor te about chen tuk mi chairman te romro about chen tuk mi ti pol nan si sia chon tu chun chan ban tuk vai hui tu pakat ke sitika kai ma mat ni phak che ban tukum si se tin da mi ka hroi kho nga ti ki chek chan bak si te ro tu chun chan ban tuk he pathian ni bian ro mi na slai te ka zum nang ma kha thrau la ya hak che na si chun azai ti chin da thrau lai upa chun mi chun chu tar khoro ha skoloma anga lo cho anga bak lo mi si ma chu hau atlam klit mi kan ummo je kai ma lila jong katlam klit la lo nan pastor te jong klit ve lai la lo homani klit se lo sinan kan ti kho nak zon te khan he chet lam te chau chu te chu kha ha mi tu kha se ka man lan lai khi ka zona khen boi pa ni zur du lai ni thim na ban tu kin achan chan wong kal le kharsan siam boi te avun thim ve na nan khri fa buwa hin nan khri fa bu members that za song that nan se zaruk khati ko sitio fa na ken shui tu hita zat da nan se nan calculator ko van chu ta lam no po shui tu minung za song da nan se shui tu di lak pi khri fa pa long si lo mo za song dan singa se va som ruk kan tilai mo right som ruk se te ka me ze percent da nan se 10% se mo alright se vai a percent lai an real ter lai he bao chan da se ko bibik nu jong khi real ter se ka tin chia lai hen chon kan pong set la ko vok te ti ta ja khâu ngay te kan ti lang mong ka van ti du na ka mai 10% te kan ti mi he nan khri fa bu chung zaruk laka minung somruk te ti mi he nan tlom tak cho tiu mai zaruk ni hen hroi tu tuan kan du ko we te ti len sok len jong mi rian ni tuan kho mi silo cho boi pa ni ma hi dir mun an phak tar na nak cho atu an du mi rian alim du mi valai chung mi vial te kham nak cha dinga ma chu arian lim nak cha dinga khan nan ma minung somruk kha alai ten thim mi khinan se ma chu cha chun alai ten thim mi ne minung atang mi zanga le som li shwe ding nan si mi kha nan ma pumpak mat nan shwe kho lo chin atang mi zanga le som li khan nan shwe kho na nak lam shrim lo mà cho trôi tu leadership training te kan tim chứ nang ma ba kan athok mi se nan ma group kan athok mi se ma hi minung som ruk ni hen tha jong cham ho halawin ipum pe ho halawin minung som ruk ni kan rian je da jong fiang ho halawin minung som ruk ni hen zai da kan tu ok se zai tin da kan tu ok se ti fiang halawin minung zanga le som li shoi kho he selo nan di lak tu nan silai lo na in me hi minung som ruk chunga hin a cheu nak tam deuh tal chu zaida kan rian ni si zai tlung da be pitia apum pe mi tha cham mi pathian sina bom hal nak halamo jin si rim haw khri fa bu thol le der te kan ti mi chu ma hi bak ni na thok ma hi minung som ruk tha cham deuh mi khri fa bu po chu nan thong deuh ko lai mi som ruk chunga hin atam deuh ni nan ni pumpek sia chun nan dam lo bu te jong headset lamo te nan chu e kan tlam tling so la lo te tai man nan thuki minung somruk nan ma le nan zon chiu te nan tan sia chun khri fa bu thon kan ti mi chu chu se ko nan minung somruk man boi pa ni hlai ten a thi mi a ko min ha nan fel lo nan rian jong rel ho ha lo tha jong cham ho ha lo in nan tuan sia chun khri fa bu thon nak lam cho lo te ko mà chú tu chun zong a fiang ten i thai hau ruwa te karwat mà chú kan ma chiao zong ni kan ton mi bak se ma hi shui tu pol kan thon deu thla kan cham deu kan pum bek deu pau a chun khri fa bu chu thong ko hi kan shui min ha te kan ti mi he bia zong khi tampi va chim len ha lo thla kan cham mi kan ma ni kan chol chang nak zau chun ok tla kan si mi te kha ka van du ngai
นับวันแข่งตุกเล่าหน่อยนัชิมิเตะทางไอเตะกระโดดเตะช่วยตูเตะตีช่วยมีจงนี่เจ้าชุนออกหลักหนักจงประคัดเตะเราเดี๋ยวอีปุ่มเปียกหนักจงอ่ะสิเสอีปุ่มขบหนักจงอ่ะสิเสเมติงตัวหนักจงอ่ะสิเสเปียกชัดหนักเลยจงอ่ะสิเสช่วยตูเตะตีช่วยมีหนักนั่นนี่เต่าเราเดี๋ยวเจออดีบ้าเต่าที่นั่นมันเทียมกันแล้วมั้งเสียเชียวขัดช่วยตูจะกันนิทีมไหนนั่นเต่าเราไงเจ้านั่นมินเตะแค่อัดเดียวไหนแค่เมติงจงอ่ะชัวเราชัวจงอ่ะตูจันเลยเรียนเหตุแต่ไงที่จูเรียนเหตุจะไม่ปีไงเท่าไรแต่ใจเด็กสิ่งแต่เจกัลให้ที่ช่องช่างทิลสุกให้ที่ช่องช่างทิลสุกแล้วเจกัลละอบวยมีไม่ต้องเนี่ยจงจาลุนนักจ่าสันไหลดิ่งจงอ่ะเราเจ้านั่นเรียนให้จงจาลุนนักจ่าสิให้ไทยแต่เฟียนจนทิลสุกตุกตักเจกัลตุกตักข้าอบวยปีดิ่งแค่เสริมเราข้ามือตัวกับวันนี้ชิมมินให้เจียนเดียวมาเจียนสละหลายไปพุ่นพายจนตีเด็กสละส่งลูกไม่นักขันดองกันยิงที่ฟ้าบุ้ยตะกุลเป็นเนี่ยอาปีตักนี่ฮะกันที่เฟียงเรามีกันตั้งตัวเองมาได้เจโออาเฟลมีกันเสียเขาเลยนะเดนอาเฟลเรามีน้องกันเสียเขาก็เจการเป็นฟ้าเฟลอินนักกันชิมว่าจนหายเลยที่ฟ้าบุ้ยจะตักตั้งกันหลอกตัวรถกันฟีออกแค่กันตัว เจไว้จูฝากเดี๋ยวโลติมีเฮไว้เสียไว้ขตากันคริฟ้าบุ member ประกาศไว้กัลปีไล refugee จงอ่ะกัลปีดิ่งก็เสียมาจวดจนอันนี้นั่นจึงก็ผ่านเนี่ยเช็คของขันตามติ้งเราตามที่เราหนักก็เศร้าไงจังก็อินจึงมันผ่านข้าใจจินดาตัวดิ่งสิไลแต่กันเวียจะมันก็เชื่อมกันชั่วไลแต่ก็ติมจูสระชันเดี๋ยวลายมิจฉาสระชันที่เกี่ยมังไงสระชันที่โอ้ยเดี๋ยวข้าจุงกันพันละแหละแล้วทวดเราเดี๋ยวยังไม่จะทวดที่สิที่ทวดใส่ได้นะดูที่ฟักนอนเต็มใช่น่าไรที่ก็สิก็แล้วมันชิมีขันกระลุงขัดชกเบียสิก็ไอ้ใครนี่กาบเอาชันมีให้ฟักนอนทวดเราที่หนักเห็นบ่อยป้านี่อักเฟียลมีเบียแต่ก็ชิมเสียจนบ่อยป้านี่นั่นทิ้งลุงจงเรียนตัวก็เลยที่กระจุมก็สุดที่กระจุมบักมีฟอนโจตัวชวนจงอ่ะเห็นเทรนนิ่งกันตัวมีเฮอากายมีจ่าเจ้าฉันทำลายที่ก็จะกระจุมชิมอากายเรามีจงก็จะทิ้งดักเที่ยงสาวนี่เรียนตัวอะไรอันชงเลยอะจะที่คันเด็กเสร็จแล้วหนักมั้งเสียหนักมั้งสาวเรียนตัวหนักที่มีครูหางไงสิมีโจกันมักกันว่าแต่เราจงอ่ะเห็นกันมุสโอปีจงอ่ะเห็นกันนุนนักปีจงกันเล่นเขาเสียมีทุกคนมากันชัมบาวสันกันเลยเราที่จงเคกันเทเตอร์เที่ยวตอนตัวชุนให้ก็จุมีโจเทรนนิ่งกันดีอันจุนก็ให้จุกับพวกท่าเด็กก็มีอะไรแต่อารมณ์มีนั่นชิมไล่ที่จะเฟียนั่นไล่ที่จะเฟียมักข้าก็จะการลงบิ๊กนักที่จะเสียนั่นชัมบาวนักนั่นตามที่เราในหูมีข้าเกี่ยมันในการหูเตอร์มินาเสร็จแล้วบ่อยป้านี่ก็จะอภิญชิมออกอากาศไหลมาจะเบียแต่จะชิมเวกไหลนั่นลงหลายคนนั่นลงเซนปีนั่นไทยกันตีไม่ใช่กันตีบีฝักนนเตะค่ะนั่นมุท่านมีค่ะทิลท่าเสียสินาแค่บรรทุกเสียหน้าอะไรมีแค่ไก่มากระต้นเวมีจนแค่บรรทุกตามที่เราหน้ามูต้นมีแค่ช่วยตูจากกันเฮร์บิกมีแค่นี้จะเท่าต้นตามที่เราจงใจมันเรียลที่เรามีตามที่จงใจมันเคียร์ที่เรามีปอตุกแค่ช่วยตัวทีมเราดึงปอตุกเห็นเสียดังกันตามที่เราหน้าแต่กันมุขาท่าจังทาร์กันหลักต้นหนักเสียว่าจะได้ตรงจ้ะลุงดงมีจ่าสีกระปุกกระติมีข้าใครข้าเสียแล้วโฟเอใครข้าเสียแล้วข้าลุงดงมีปอลเคกันลุงอดงติกาคริฟาบุอโดมีบอยป้าอโดมีจ้ะบอยป้านี่ท่าจังเตะกันเตะเวลังมังก็อามาเลโซนเตะเห็นมีนุ่งมาท่านาลายทิลพัดขัดขินเรียนจวนลังมังก็ไว้ขัดเด็กค่ะกับวันเต็นตาดูนักค่ะสิข้าจงจานุนนักเรียนเปิดตูนันสิเดี๋ยวที่มีแต่บอยป้านี้ปะเทียนนี้วิจินรักกันเงียบเปียมีค่ะกุมทองนี้เลี้ยงกันกัลจังเงกุมทองนี้ฮีกันมาชันอวันดีเห็นกันมาหนักยาทองเดียวมีกันมาหนักเฟลเดียวมีกันมาหนักท่าเดียวมีช่วยตูปอดชัวเตอร์ค่ะเปิดจูลเตนปะเทียนนี้อากันเฟลมีเรียนขับนักเรียนจงจานุนนักเรียนเปิดตูค่ะ
กันมากันเสียกันมาตุชุนกันมาเตียกตีมีหินนั่นมาคริฟ้าบุปีลองเสลาฟอยเตียวคริฟ้าคริสเตียนที่กันชิมที่ก็เห็นกันมา local church ลองเสติกมันเสลานั่นมาเฮช่วยตัวเวลเตนี่นั่นเรียนวัตถุกันมาให้ตลอดเวลสิลายมินิตลอดสิมีรางนี่ตลอดเจียวนาเสียแล้วมาขัดตลอดมีขัดดุษาเตกันตำเสียจนปะเทียนนี่อวิชินไงมีค่ะมาจุดดุษาอัตลาวคิสก็จนคริฟ้าบุปคัดเทกันไปปีตุกจ้กันมาเฮคริฟ้าบุเมมเบอร์ทองทุ่มทองลีทองกุลอะไรมีบรรทุกเต็นกันมาให้กันโซนเตอไปปีตุกมีกันเสียปัจจุบันจนกันมาเฮจงจารุนักเรียนไปตุกันสิที่ข้าผิดเราเต็นเดียวมาจุดไปปีไงเตะกับวันรุ่งมีเตะเสียข้าทิ้งสิตัวเสะมีปังอาวันดินเต้าสิล้ออารมณ์จ้อีดิดเล่าง่ายเฮเสร็จแล้วมีประชาเสะอีดิดเล่าง่ายเฮกันถวกเฮอาบาตอนกันปุ่มจงอาบาจนคอฟฟี่น่าอมมให้ตีลองขึ้นมาสิดูมินแล้วมันสิคอฟฟี่น่าวันดิ่งว่าล้อจะลองเต้นกันวันตัวอะไรกันวันเบรกท่านะเดี๋ยวฮัลดูมินันไงมาก็เลยพอฮัลเบียนฮัลริแล้วเว้ยเดี๋ยวฮัลดูมินันไงมาตุเตียงกันชิมีตาเฟียงมาเฟียงเขาติเขาโอเคถ้าเสียจนเดี๋ยวออกทางนึงเราเสียจนมีพลังกันดินไหลเซ่ยินหากันรถอะไรจะป้องทางสายปัดหาไหลจนใช้คัดแล้วสมลีลังอ่ะตกทันเลยมั้งโอเคเสร็จดินเสร็จตอนนี้สิเราไม่เจอนี่ดองนี่อดีตเลยสังกัดเจออาซาบักเนี่ยอาเตียวสิเราเตียวค่ะมันคัดเตกันเรียลทันอีกแล้วไปคัดเตนมั้งมาร์กตัลชาเรียนหลักสมลีละปังอานักใจจ่าเตียมีฟ้ามันที่เรียนตัวนเปียกมีสีออกกระตุงเล่าไม่ดังเรียนตัวนเปียกตูสีออกเลยมีตั้มปีตัดหนักดิ่งจ่าอีกันนุนนักเปรัวไปกระจูเตียทีน่าบอยปาจิสุครีอารมณ์จุ่มเฮอาชิมมิโจมีดังเรียนตัวนเปียกตูสีออกกะเตียเตมีร่างไบเบิลเนี่ยเฟียงคุณรัวเตะครัวมิโจ to serve ที่มีเตะเฮเต to serve เตะที่มีโจ serve เตะกันที่มีเฮไลฟ์ฮอลอินไซด์ดัสเซเรียนวัตถุนเปียกเสเรียนวัตถุนเปียกเตะกันที่ที่ข้าto work for you ที่จง work บรรทุกจงแค่เรียนตัวเปียกที่มีจะอันส่วนฉะนั้น serve เตะกันที่มีโจแค่ตัวดอร์นักลุงทิ้นเฮมาโซนรัวนักลาวินมีดังเรียนวัตถุนเปียกบักเกษมีดังเรียนวัตถุนเปียกเตะกันที่มีโจว่าบ่มที่เขาต้องขัดเรานี่โจมีดังจ้าเห็น to serve เตะที่ดูนักสุดลำโจto be a servant มีดังจารีนตัวเปียกตัวกระ servant ที่ลายหดจนกันไงมั่งมีให้ลายหดอินสัลที่ลองให้กันไงรู้ที่เต้ servant ที่มีก็สัลที่กันมันเนี่ยสัลท่าที่มีจงให้กันบาวส่งกันมุตต้นมีค่ะมาจุดๆสิก็อารัตโหชันนักฮี I came to this world not to be served but to serve ปะเทียนสิติกาวลัยมินิเห็นเรียนกระทวนเปียกหาเสียเตียบอยบรรทุกรัดโคสิเขาอดูอาจอาราเขาสินาอารัตนักโจปะเทียนฟ้าป้าสินาเอ็นปะเทียนฟ้าป้าสินาอบอยนักเวลเตอทนนักเวลเตขัดเชี่ยตาเรียงมังเอ็นใจน่ะอารัติเสียจนมีดังเรียนทวนเปียกตูมีดังสัลสิออกกระตีกันเสียอารัตนักเตียนเล่าบักมีโจช่วยตูสิออกกระตีเตียนบักฝนเราช่วยดูกันสิที่อาจารย์จนไปปีไงกันรัวตอนนี้
จูเชียร์แมนขาเชียร์แมนจูเซครทรีขาเซครทรีเด็กกันที่ตอนนี้มาคีบอลเคเรียนกันตัวนักจ้าเฮร์มีบอลสิจะกันมันมีสินั้นมาคีโพซิชันบอลเคสัลกันสินักเชียร์แมนกันสิเสียจนมีดังเวียวตีนักอันนี้มีกันสิออกตัวครักสิเดียวมาจู่ๆบอยสุครีนี่อาการชิมมีอาการโจนเบียกมีอามาชิมส่งเนี่ยตัวบักมีกันสิฟิลิปปินส์ชงกันบุมีจู่ปัทเทียนอาศินาอินสัลสินาข้าอาลักที่สัลละจังมินุงข้าสัลวสีก็จู่มินุงและมินุงก็จู่อภัยตุกโลสินันปัทเทียนอาศิกามีมินุงสัลละรอนอิจันสัลละรอนอิจันที่มีขี้รวดพันธุ์ล้อบอยป้าปัทเทียนเนี่ยa vision เวลาจงมีวิลแต่คำออกกะเตียที่มี a vision ตามที่โคนักเห็นอดูมีเป้าแค่พันโคสิ power จงพันโคสิเขาฟิล์มเทียมนักจงพันโคสิเขาอิสวยเทียมนักจงพันโคสิเขานั้นบอยปาจิสุคริตนี่อปานี่เรียนอัดฟิลมี a vision ตามที่โคนักเรียนอัดฟิลมีตัวนักอาทิมีจุสัลสินักสิเพราะฉะนั้นอันนั้นอิสวยที่กะตีจินวันเชียมาวันลุปีจอกคนละเต้ทุดดันกับวันเชื่อให้นั่นลาวมั้งอ๋อทามิสิมาคาลาวก็จะโจนเปียกเข็นให้บรรทุกให้ตัวหนักสองเคกันชิมมีหนักให้ฮีกันตัวมีปอลเคนั่นจริงเชื่อดูแลเด็กกรัวจากกันสิท่าก็สิอะไรฟังกันมันเชื่อก็อ๋อสิท่าซาค่ะซึ่งก็มันเป็นไรบอยป้านี้leadership theory พุ่นจังอะไรก็เลยแต่ก็จะ leadership ที่ก็กลายเลี้ยวสิจ้ะ theory ที่ทำไงหลายมินิกันจะเรียกเรามีแล้วกันที่โคเรามีพุ่นจังอะไรตั้มปีนั่นมีจังอะไรตั้มปี leadership พุ่นเอาเมบอยป้านี้เห็นอะไรดีก็เลยอะไรดีก็เลยตัวโคดีก็เลยนั้นจะเวลแต่ละก็อาทิตย์มีจ้ะสัลซีนักช่วยนัก servant leadership แต่ที่มีเหรอจงแต่ก็มันเชื่อเสร็จฮัลโหลจูลปานเนี่ยกันตัวเปียกเออัตไลนั้นไปแบ่งเปียกไว้ก็สิเดียวไปแบ่งเปียกตัวสิเวลแต่ตัวเปียกแค่ปล่อยลงจ้ะกันลองบอยปาจิสุครินอัมพันมิโจสัลซีนักช่วยนัก servant leadership เดียกันที่มีกับวันเปียกตาตัวแล้วมีลายมินี่กันไงเล่านั้น servant leadership แต่กันที่มีโจสัลสินักช่วยนักข้าสิเพราะฉะนั้นบอยปาจิสุครีมีดังแค่นี้ดันนักโจทนนัก power real เตอังไงดีนะอาทิมีสัลสินักสิมีแค่อามักคุณเตกตีเรื่องบางตัวนักสิบอยปานี่มาจะบักจะอาทิมเขาอาตัมปีอาไทยก็ไล่บัวปาเนี่ยฟิลมีเวลาปุ่มปีขับออกก็กลั่นออกก็เรียนตัวนักอาทิมมีจะสัลสินักช่วยนักบักอาทิมมีสิสัลสีที่กันที่มีแค่ช่วยดูกสิที่นักภาษาลานะครับรำบิดังจารีนตัวเปียกดูนักอารามีสิค่ะบ่าวจากกันเรียนตัวอะไรกันมันเก่าตัวอะไรที่โจฮันเลยทุ่มเลยสิกันมันเก่าตัวอะไรที่ชงกันหูมีจูบอยสุคริตนี่อาจูตุเกตโตลนะที่กษัตริย์ยิสุนี่จนกปานี่จะต้องวิอัลเตค่ะก็กุศลอักเปกดีกปาสินรามีค่ะกษีกปาสินะกิรทันไลตีค่ะอังหัลจ่ารอไอเลียวจนจะบวยขันทวีอปวนอาเชียหัวกุดโหนักปวนขาอาลากิตูเท้าบรรทุกที่กุดโหนักปวนขาอาลากิอัตายะอาเมดอีแข่งปิชงะขันตีขาเทตีอาจูตูขาอันเกอโตนายกุดโหนักปวนอินอันโหนาเตียกันโหมาฮีเกโตละอาโทมีเฮปะเทียนบักเส
มาจูปะเทียนนี่กระโดละอัฐติกะเห็นใครมาจูขวากระโดดตรงไงมีจูคริฟ้าบัวช่วยตูใครมาพาสตอร์เตลจงเห็นที่คริฟ้าบัวช่วยตูกันวันที่ติกะเห็นสร้างนอนขินมุขยาฟอยไงเตะแต่ปะเทียนนี่ช่วยตัวอากันทีมติกะเห็นช่วยตัวทีมเชื่ออามาสัลอามาจูตัวอากันทีมมีตัวเครักสิแต่มาจูเป็นนี่จะกันโจเทวตัวนี้ช่วยตัวกันสิติกะกันไปชิมนาเคอาคีนาเคสร้างเดียวตัวนี้ไก่มาเบียนเบียดลูเสตีเคกันฟังเทวตัวนี้ขี้บรรทุกเคบอยปาจิสุครีนี้อากันโจนเปียกมีอารักตัวมีเหตุจนอลิงเตล็ดบักเห็นสิตุชูจงอ่ะเจรวงอ่ะดา leadership training ที่เรา self training แต่ที่เสียจนช่วยตัวกันสินาก็เห็นกันลงทิ้นทุ่มอาหาวมีเหกันตั้มปีไรแต่ก็จมก็มาจะลงทิ้นทุ่มเดียกันที่ทุ่มสะโสสิเราเวสัลอันเดียมบิกเดียมุนกันเชี่ยกันสิบอยปาจิสุครินิตัวอาติมีเหมีกระโจลเปียกเตที่มีเหทานเลี้ยวจะสัลตั้มเปลี่ยนไงง่ายสัลอันไงมีนาเคโรลเปตูตีเปตูดริงเปตูที่เป็นตัวขับพุนอันอุเมสัลล็อกเลเวลอันอุเมอันเนียมบิกมีโพลเฮมีเกอตอลตูมีควอลเกอตอลตูโพลสัลเฮอันเนียมบิกกันเสมาจูอันเนียมบิกมีจูใจรวงกันที่เสียจนกันมาบรรทุกกันนั้นอันไงเราอันนี้จูพนัดสีพนัดเทจันวะที่ก็จูเอกลักเลยรังเอกลักเลยวลัยดิบลักอันวะที่อันเกะทุตุเกอันเกเฮลายเลยทั้งมินิเขาจะนั่นไทยลายกันเกจิตลงนั่นทุรติค่ะมาขับปอดอัตโอลตุค่ะสัลมันอาจจะอันเนียมบิกสัลเกนสิมาจูดีร์มันจูบอยปานิขันอาลาเกทาวลเตค่ะอวันอาลาเกอันจูตุค่ะเกโดนน่าติค่ะกันหูอัตังเลยโจฮันดัลเลยทุ่มนักใส่ลีนักอะที่มีจูบอยปานิชิมมีจูไก่นั่นเสียเล่นั่นบอยปาสิมินีนั่นเกกันโตลหาจนนั่นนิจงปักขัดเล็บปักขัดนั่นเกนั่นนิโตลเปียกออกสินั่นจ่าเอเจ้าชุนออกกันตัวเปียกจังนะนั่นจ่าอีกตัวบันตุขันนั่นนิจงนี้นั่นตัววิออกสิที่อดีบอยปานี่มาให้ปักขัดเล็บปักเกโตลที่มีอาการฟีลบักมีสิตุชุนจึงกันดีลักกันโตลขอลายเหล่านั้นคุยเป็นปลุกเดียวไก่มาอินไก่มาต้องในการโตเวนหาจัดจึง volunteerมีนุ่งปังอาวันทุติเกวันโตเลข้าตัวเด้งสิเขาข้าที่พอให้เจ้ามินเอาจงข้าหาไงเลยจ้าเดียวเกตโตลดูมีประคัตประคัตอีโตลข้าสิเขากันเกกันโตลอะไรเสร็จก็เลยแต่ขึ้นวันทุกเขาวันพาวันลาโจเขาก็จานสาวปีเราเลี้ยมเราคนเดียวก็เลยวันทุกเขาก็เลยทุกสิฮาวคลีนเหล้าที่สิเหล้าเองก็คลีนเหล้าที่สิเหล้าเองvolunteer สิครับมึงขัดเด็กกันจะโจรอะไรมั้งครับบอยปานเนี่ยกันฟิลมีสีอตุกันตัวนุ่นชันเฮกันดีลักเตตัวเขาเสือทางไงนั่นข้าพอข้าจานอลักเดี๋ยวไรจ้ากันมาเวียลเฮECBC ช่วยตัวเวียลแต่ ION กันตัวที่ข้าเกี่ยตรอลมีจงนั้นลงทุ่งอมเสียล้อจนต่างมีเวียลแต่จงนี้ที่เกี่ยตรอลเตที่มีเฮโซชิมเราเกี่ยตรอลเตที่มีกันเกี่ยทูร์บิกมีเสมันเสียล้อบอยปานเนี่ยอรักตัวมีกันฟิลมีสีจ้ากันอะไรเต้นช่วยตัวนี้จนช่วยตูกันสิแล้วสัลตูกันสิที่ลงปุ่นไงนักจากรุ่งจงกันกันวันโดนอะไรฮิกาเลยทุ่มนี้กันวันโดนมาสานอะไรมั้งนั่นนี่นั่นบิซี่แปงโก้เนี่ยที่ห่างจนมันนั่นเศร้าแปงเลยก็ที่ออกจนกินหอหนักแต่ขนาดหอเตลัยประคัดเล็บขัดข้าวันโดนโจคนหาเสียมั้งเสียโจกูเอาเลยสิ, bagaimana kontrol masalah? Apa lo kemana kontrol masalah?
นะบอกมีคำว่าทีมแล้วเสียมาเวลสกอกัลขอสกอเสียวันลิมตาริสิแล้วชุนจะไอไลกันเชียแต่ไรอมริโกเส Kalau berpaling seorang besar, kia trol mi vel te na chunga lunglum nak tampi kan ngai zaida lo ka trol ti mi he trol atol min ha zai na feeling zaida lo kalai ban thak to sila kan tin shim shim akan sal lumput kan nai kho nak ding shim akan hi kan famu kan spa ha ke ma atol bal lo mi ne hi man tu benปะเทียนโดดหนักตักตักค่ะปะเทียนเรียนค่ะกันในเพียนเนี่ยปะเทียนแม่เนี่ยยิสุแม่เนี่ยอารักตัวมีค่ะนั่นตัวดิ้งชิมดีสัลลุมพุทเทนั่นไงออกอาศัยที่มีลุมพุทเทค่ะใครจะกันนุนอาให้น้องมันตัวคนตัวปักขันมั้งมีเกเฮอัทุบิมีเกที่กันเกอาศัยกูนาตีที่กันมีโดดเบียกที่กันนุนหนักอาขันโอ้ที่เห็นช่วยตูช่วยดูลองสิเราไม่ได้ไม่นุ่งกันสิหนักใช่ไหมสัลลุมพุทธิเขาไม่นุ่งสินเปล่าขึ้นตัวโดนหนักกันในออกสิที่เราลงไปจนใช่เสียงตา feeling ก็ดังไงก็ตัวว่าเขาบอกที่มีตัวเขาได้รู้ว่าอีตัวก็ที่มันสมัยการลงทุนไงก็ตัวกันที่เกี่ยวกับอัดเข็มมิดทำจวงเราวิเตอร์ประเทศด้วยกันทุนนับไปตัวตัวรุ่นแห่งเรียกขาดทางการตลาดเกลองที่มันทำมาก็จนตัดมิสติลตัวนี้ตั้งก็ตัวนี้อัตราเงินก็ตัวรุ่นนี้อุปกรณ์ทั้งคนนั้นเลยอุปสรรคไปรุ่นเดียวสิครับไอ้รอบมันไงใช่หนูเลยพอสังค่ะนั่นเลยด่านั่นลงช่วงชัวเดี๋ยววันนี้ตัวเองไม่เจอเสียชิมเวทไม่เนี่ยกันละบูจุดตัวแต่เราไม่ได้
se en ma zone mi to tar ketip bel na se fon la na en bible so ko na be bible si ankin flam akin flam kai kai lo hina ไก่ วัตถุศัพท์ที่สุดที่แข่งมามันมาตั้งแต่ สิริโก สิริโกนะเขาเขียนตั้งปีตั้งหมดนี่รักบอกไปเดียวกันว่านับเป็นกันเปิดปักหันแล้วเมมเบอร์ดูโปรตินะแต่ชิว่าแหละไอ้นั่นพวกเมติเราติดหักติดนั่นแล้วก็จะบอกเลยว่าใครชิมดูจะชาติแล้วทอปิกตีถึงเนี่ยชาติตีค่ะมันเปียกปากชิมก็ดูแล้วก็จะตัวชุนเห็นก็เป็นเพี้ยนมีจุดประคัดเพี้ยนเสียงตัวโดนนุ่นลองสลับน้องไงนุ่นค่ะเป็นนี่อมเดียวว่าในใจที่ฉันตัวดอลเฮร์กันตัวดอลเฮร์กันตีก็ง่ายเองอาชีพจะโน้ตกันง่ายกว่าเลยตัวอุที่มีตัวเราลองหันตั้งปีเห็นคราบเลยสองกันสูงแล้ววลัยเลยสองกันสูงแล้วจุดจะจนปุ่มปากเองตัวดอลนุ่นกันในกันตีก็ง่ายโน้ตกันง่ายแล้วแล้วมาเด็กค่ะจุดชนะเห็นตัวดอลนักค่ะปีเดียวนะกันจนเปียกมีจะเสมียนไรล่ะเองมาอันนี้เป็นชัดแต่เดียวรู้มีจ้ะน้องเองนะตัวคลิปพาออกไปนุปะเขามาขัดตัวค่ะอันรักดูง่ายมีเสมียนละแล้วสนายตัวอู้นี่ทีน่าติกะน้องเองนักเต้ค่ะอันเป็นช่วยมันจะเกี่ยมาตรงอันเป็นคอมพิวเตอร์มีจ้ะมาให้กันตัวมีรองเห็นกันท็อปิกตั้งแต่จิสุนี่ตัวดอกนักค่ะซีซองค่ะเสมียนละมานักอันโฟกัสมีต้องทำมีอะไรล่ะเด่นคลาสน้องเองนักค่ะนักกันตัวแต่มีเห็นน้องเองนักค่ะพูดจีบรู้แล้วทางไอดีค่ะเดี๋ยวมาเจ้าลองเสร็จดังเป็นดีรักษาตรงไปตัวดอร์ง่ายอีตัวดอร์ตัวตักสมส่วนสิเกาละสิเล่าต้องสกอลนั่นน้องไงเราไม่กันตั้งแต่เห็นพี่ฟ้าบุลองสละกันนักฟื้นนักเห็นก็เสียหายง่ายตัวนี้จ้ะน้องไงนุ่นเฮียกันโจรง่ายๆครับที่รู้แล้วนะที่จะเชียร์รูปแบบได้มากับขันซ้ำดีครับสิตั้งแต่pa ave đằng ta vẫn tuần khá vẫn share nên cần tụ miếng mà đằng khá si vẫn chìm với đâu sẽ nên vẫn chỉ mi bỏ khá san lại tục đặc giống để thà rằng là để có thể trôi cho nên chỉ hết chiều là nên chán cái nghĩa lâu rồi hắn sẽ có tăng nín nên vẫn muốn hạt cái ta dày đạn nên lục thì nó chuộc mình không phát rồi nhị rồi này akan han makati na khala phang ang na tool baka khan kalung khan vuk ti hong chok so ma khan ji su dong ni khana ti tu ka chung long cha kam hui nang ke to lu ya kan fiel ba akan fiel son na thai chung dong kam hui ama du na tu ma sa ka kan fiel chun ke ma pum pa ke mi dang za pi cha ka chim lo mo ka ban na baka khan an tu sar na kha cái mà này khăn phiền học được cho, đi xuống đó cái nào cái mấy khi không trả được, zero đi chun anh nói cái ngày nào anh tuổi mi cái bên không khăn cái mà không bạc không khăn cái bên khăn sao rồi, cái trình độ dùng cái gì chun
กันนึงนะเยอะที่อัฐองมีเวทกันเสียกันสามีที่อัฐองมีเวทกันฉลองเวทกันมันขาดเตยโดนเนียมตะกันสร้างเบียเชมตังอ่ะกันมันขาดมีติก็มันที่ก็คันมีเกมาเพี้ยนนักเป็นกับเปียกอันที่สามีนักคันเกมาอุปกันเพี้ยนนักเป็นกายลมนักอีกเชมดูบิ๊กมีจมูกจูก็อาการเฟียลมีกันตัวมีสามัญในบัญชีมันตัวกันอาการเฟียลมีเรียนกันมันตัวอันมันตัวมีกันหุ่นที่กันอัตัวตูจาลงมันสิโลหินที่ก็มันทางจะอุศโลมีจับปีนี่กินอาเกโตเลี้ยกันข้าส่งอะไรกับตาเร่ที่จับปีมันนั่นตัวสามีกันมันหุ่นที่ก็อันตัวมีกันนั่นตัวมีกันมันหุ่นที่กันปุ่มปักจงอ่ะเรียนอันตัวชิมที่มีเด็กเกมาปุ่มปักขันสารงอ่ะกันตั้มพิชัดนั่นนะอมเรียนอันตัวที่มีเด็กค่ะอันเป็นลังตาร์กระดูกที่ตั้มที่กันลงโอเคดังตาเสียมีกระชิมเราจึงกรอลไอ้กาโทรอะไรเราที่มีนั่นอุ้มบ่ประคัดโอเคกันเป็นหลักทั้งกันลงสอกไหลเองกระโดดที่ไปเจอกาหารไงมีชีวิตพักได้เสียกันลงที่นั่นโม่มีเกกระโดดตรงนี้กาเกกากันลงที่นี่กาเกโดดเขามาเชียร์เขาแล้วโม่ช่วยดูว่าสิ่งที่กันเข็นกันลงที่ร่วมเขาเป้าวันที่ก็ขากันลงมาร่วมมีขาขับตัวเกโดดดิ้งคุณนี่กันช่วยมีนาเมมเบอร์อันกันลงกันในถุงข้อหนักในงาขั้นกันลงข้ากันในชุมข้อการชุมข้อแล้ววิข้าการชุมข้อหนักถึงว่าบ่มถือว่าใจด่าแฮปปี้ใจใบเบิร์จะจ้างนิดาขัดจนเปียกปีฝนข้ากันที่ขึ้นกันตึงหนากันลงกันในชุมข้อต่างหลังที่ขึ้นใจด่ากันตัวแฮปปี้มีเด็กครับแล้วมันกันชุมข้อกันเสียตั้มปีกลมเบลนักข้ากสิโคตอกเต็นลมบอลเต็นวันเล็กขวันจะจมไหลที่บรรทุกดุนจันเจียจากกันทีแล้วมั้งกันมานี่เชี่ยวขัดโจกันนูชินนักแรงๆขึ้นไม่ลงทองไม่ลงคลองกันทีแล้วมั้งที่บรรทุกที่เวสเชี่ยวขัดโจอัตโนมัติเตขึ้นตัวดอร์มีที่โคเสเวอัตโนมัติเตกันที่มีจงอ่ะจนได้เต็นนั้นลงคลองตะตักมีที่โคเสเวเทียมบางทีก็ไม่นุ่งให้กันดังดิเจียวเวตัวดอร์นุนเตที่มีเฮอัฐาที่จุกันง่ายจุกันดูเจียวสินาเอ็นไม่ให้ง่ายให้หารง่ายมีทิลเสแต่วันฮัลมีชงกันวันเปิดตอนก็ดูมีโจฮิบันโตนุนนักเข็นเดียกันที่มีเฮมานี่อิจวมนักินเข็นโคมีโจสิมโลเตก็จบจวนปะเทียนนี่อธิยังทราเวนอากันเข็นน่ะจนกันฮัตตุกมีจงให้เข็นโคสิริมโคติก็จบจากเรื่องอามินจุกวันไทยดีละเว้ยประคัตปานเนี่ยอนุนักตอนมีไว้แต่เด็กขันมันตุกชิมมีเตโจกระทินเหตุโต้ตุกเตกันนุปีแล้วจงให้เหตุเราจงกันนุปีจงให้เหตุเรากรากแล้วมั่งเตกฟ้าแล้วจงให้เหตุเราจงกรากแล้วมั่งไหนตรงปาลเตกลุงดูเราหนึ่งเงี้ยที่อาจารย์โตอขินโอ้คือช่างแล้วมันกระทินโต้ตุกเตเตตุกวันชิมมาเห็นมินงเชื่อคนจะเยอะที่เกี่ยมาของชิมจงเตติมินนุ่มก็เลยที่มินงก็สินักอาจารย์มีทิลกิสิมาจุปานเนี่ยที่มีโจใจดักกระตัวงาที่เฮรัวบักกระไทยที่เราการรวมเช็คเขาไม่ให้ท่าเราที่กังหันเขาที่ท่าต้องจุกจำปะต้นเขาน่าจะใจเดียวจุกกระไทยที่เราดองนักจนบ่าวจับพัดกระทีมีบ่าวจับทีมีต้องสักวันผิวจังลุงสาวนักบ่าวจ้างเฮกระทีมาดีมาจุบ่าวจะจ้างโจจิงเลยเฮจานเลยเฮกระเรลกระเรลมันอาคินกระจะหูปีจงขึ้นมาข้ากระเรลท่ากระจำกระเรลท่ากระจำเมมาจุตีบักจังกระตัวมาจุบ่าวโจอันหัวขันจนเกกะลุงทิ้นชงอ่ะเขาลองสักกันนุนนักบักให้มาจุบ่าวโจเดมาจุบ่าวโจปะเทียนเบียสิติกาปะเทียนเบียก็ชงจังติกาจนมาจุบ่าวจากกระจะนะมาจุบ่าวจากกระชงนี้นักนี่จนกระถั่วกันตัวมีสิติเรากันนุนนักกระชงเลยกระเทียนเดมาจุทอกจนกะลุงทิ้นสาวเวเดีมาจุบันตุกดาที่เราโจชงเล็กเช่นนักที่มีไม่นงเนี่ยกันตัวโคมีสิริมเราจนนักฮัลมีวันผิดดูมีโจบาวลชงะใจฮิดาท่ามีบาวลชงะใจฮิดาไก่มาให้อัตลักมีเตะสีทีบาวจะจ้างเกี่ยวกับโคจนมาคัดเตะค่ะประคัดป่าตัวหนึ่งปุ่งชานเต็นถ้าจำนักเตะปะเทียนบีกันชงะกันลุตรกันนุนตรเสียจนปะเทียนเนี่ยตัวโคเราไม่สิริมเราติเกกันผิดนักจะเสลเตนักฮัลมีขันตั้งมาจ้าลองเสลมไรแล้วอดังโปจ้าจังหวัดเนี่ยมันชิมไรที่สำคัญมันชิมก็ดู
เกตโรลนักเลยคำกันวันเก้าทานไหลเป็นเนี่ยปาสตอร์โนเนี่ยวันชิมมีน้องไงนักที่มีค่าชิมเด้งตรงอ่ะขันกับวันทีมเสกนะตั้มเดือดสุราตาแต่กติขันกับวันเดลิทานกันดีไรมั้งฉะนั้นน้องไงนักเล่าวินใจมันเนี่ยอาตุเขาสมสุลปะเทียนนี่อาฟป้าเวลาจงอรุณทานักโจบอยสุครีรัตนักจะปาน้องไงรองอ่ะสิกันวันเรียลมีชงจงข้าพีข้าจอก็เวฮิเวลาจงกระดนักจุดเตติมีกระดโมชันเตติมีอามารัตเตติมีอปานี่โนลเปียกมีข้าไงรองอะไรมาจูอารักรัตติกตัวขันอตุยเกตโรลนักที่เป็นตัวมีเตะเคสน้องไงนักเราเห็นคริฟาบุษบช่วยโคเสแล้วใจมันอัตลามที่น้องไงนักจะปีตักมีสิกันเกี่ยกันเดโรลติกาบอยสุครีนี่อัตโรลมีนาจงขันกันวันชิมเรามีเตโจอันดีละกันอันเกตโรลหายอัตโรลมีชงขันประคัดปาเตอเดลเวทียมจิมเขาได้เสียจูดาสสการิตไม่ฮีบาเบิลกันเรียลมีเฮบอยปายิสุครีอธิลายนักเลยขันกันเรียลมีเสียจูดาสสการิตนี่เห็นอักรอยเตลายอักจวรเตลายที่ไทยอัฐิเขาเวอฟอนักชิมาจนจูดาสสการิตที่กันนุนนักอักลาวตุสิลายที่ฟิยังเตนอัฐิเขาอาราลบักเสมาจูอาราลปาจงโจเกตโรบักเวเขามาจูช่วยตูโพลกันจ้าจงแบบปีตุกเตะกระโดดลังมองต้นมีโจคริฟาบุกันช่วยนักเข็นกันต้นเจียวต้นมีกันหักบิกมีโจกันคอมมิตี้ชงะกันดีพาร์ตเมนต์ชงะสิเราแหละช่วยตูชงะคริฟาบุชงะกันเร็มเล่ามีหากันเสียอากาศเล่ามีกันสิกมีโพลเฮปะเทียนเรียนตัวดีติกฮาร์บักมีเสนันต้นเจียวเท่าไรมาจุบันตุกโจบอยสุครินอาเกะโดนมีจูดาสสการิเทตาชุนะจนกันนี่โพลเฮจะประคัดเล็บขัดนามเฮอาจวนทบมีง่ายวิธีเสียที่อาจจะง่ายมีจุกันเล่าเฮสิวติวฉะนั้นกันนี่เร็มสะสายเล่าขบันตุกเจียก็จะเดียอันกันตีกาขัดนี้แต่อันกันตีมีกันเทติกามาจุนูมุจปาโจกันหัวต้นไหนอามาให้ประเทศทางทัดดีจงกันดุต้นเรากันหัดต้นเมจิงทุดดีจงให้กันหัดต้นนี่บอยสุขนี่กันจนเปียกบักมีโจมินุงไหลนี้อาเกต้นหามีชงขันอามาอัฐตุหาดึงมีจุดาสสการิจงอัตโตลที่ช่วยตัวนี้กันพิลลบักเสจนแค่หัวมีนรำเรามีมเสียจนอตุบรรทุกกันตัวมีทิลเฮเบียกันชิมเราจงอ่ะน้ำหูมีค่ะขีฟ้าบุจปุ่มขัดกันเสียหินุหิปากระลงทิ้งชงอ่ะข้างไอเทียมโคเรามีเฮกระสวลเตตุชุนบรรทุกอีตีจานเสียนั่งไอเทียมโคเราจะสวลฟังเจ้าสวลเสียมีไอเทียมโคเราจะสวลบักเสียบอยสุขีนี่อัฐตุหัดดิ้งมีเกอโดนเปียกมีค่ะกันสวลนะกันหุเตอร์ตุเสียล้อกันไงชีเตอร์ตุเสียล้อมาจูมีจงเงลุงกินเล่านักมีจงเงทิ้งหุ่นนักเห็นประเทียนเบียตัวนี้ลวดนักกันเตะก็เสียตีเตะสงค่ะมันฉับกับมันดุมีเสียค่ะมันเป็นไรคริฟ้าไปดีกันตีนั่นสิดีกันเตะกันตีมีสุลัมจู waiter สุลัมและ waitress เตะตีมีเสียกัน US กันพักกาขันจนพันกาโปเขา waiter อักตัวมีรักตำไงเสียเซวันต์ตัวเวทร์ตัวเวมาโอ้กระป๋าจงคือเวทโอ้ฮีเมลิงป้าจงตัวเวพัดกามิโจเวทร์รักตัวไงเรียนฮาร์ตุกขาเลี้ยวขันจนโมโตจงเฮฮาร์ตุกเอโมโตเฮกันนี้จงคือกระป๋าเนี่ยโมโตรักไง1994 Thui 40มีร่างแต่ยังไงอลีวาให้ตุกลับเลยจงโอเคแต่ที่น่าอักลดูเราที่พอลแค่สิก็กันโมโตพอลแต่ตุกันจิตมีตาชุนจนไงเชียบักให้กันเสียไว้เธอแต่กันดีมิโจอัตวนมินตัมปีนั่นมาลักษณะอัตวนมินไหลไว้เธอนี้กันตัวต้นมีแค่ใจด่าสิแต่ที่น่ะมีภาษาเขียนเสียเสียงไว้เธอนั้นตัวนักฮาร์บิกเตนนั่นรู้มีเจสิสิ vậy cho mà chú nó chỉ mì bia cho ăn thang ấy vậy có vấn tiền lại ấy
ฟีลชุกเช่ามุจุกันสิตักก็จุสเขาล้มว่าเสวันตาจะด่าฮาร์บิกเตอร์นรกตัวเลี้ยววะเบียเทียมเตอร์ละละสิหนึ่งเตอร์สิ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 พวกเลยบางคนฉันคุยกับมันนะมาวันตัวเรียนเรียนที่โคดิ้งครับส่วน student ที่มีเจอแอปว่าอะไรมีกันนี่จุดจนอันนี้ค่ะเรื่องที่ไรที่ลุยนี่แม่เป็นอะไรมีค่ะเรียนที่ส่วนเซฟโอเคอาบหาร์กเลมแล้วก็ส่วนเขาดูแลเลยเขาเรียนตัวเป็นที่ลุยมีบักที่กันบักเราค่ะอาหารตัวสิสิ สิก็พิมพ์ตัวนะอาคันรักอาคันเขามาคาดและที่เล่นจ่านี่ค่ะกันนี่เปิดสู้ละจนกันมันนี่ค่ะจ่ามีกันเดียวมันไม่ยิ้มเลยกันหลาขากันสู้ไปงานแล้วเขาไปงานแล้วตั้งแต่วัยรุ่นตัวนั้นมีนึกถึงที่ตัวนั้น experience มันกันชิมตัว alright นู่นเลยมันกันชิมตัวนั่นมีเขาเจออันนี้ alright you are part of the group so มันกัน share ตัวจะได้ฮาร์บิกสิค่ะตั้งแต่ตัวนั้นมีนึกถึงมาโอเคalrightจะได้ฮาร์บิก yeahสิค่ะบอยสุครีนี้มีเรียนตัวเปียกตัวออกกระสิโลและสัลซีออกกระเตอติติกันตุกันชิมมีเวลเต็มหัดค่ะเรียนนาจีเปรียดชงกันตัวนักใจตุกันด่าฮาร์ดิค่ะหลังจากที่มีนี่อันกันเฟียลชุกอันกันเฟียลเช่าเฟียลชุกเฟียลเช่าว่าเห็นเฟียลเรามันอ่ะก็จะฟังไงมีกสิติกาเวทเทอร์โปอันหมายก็ขาดตัวเรามีจ้กันฟ้าแล้วนี่โรลอันเคลียร์ที่อัตังขัดทูเป็นติกาเข็นมาคือจะเวทเทอร์จะกระตุ้นเรานะใจลุกันด่าฮาร์งาที่กระโดดเปียกไงตัวนะมาจูชินชับปะลายมีเหกันตกลงมาไปทิปเปียกฟังเรามีฝั่งขัดร่องเปียกแต่ปีร่างเชียมีกันริห้อยช่วยนั่นกูที่รู้จะกันตินอะไรเราเว้ยแต่จะกันหนึ่งไงจังสินั้นกันไทยเราไงจุ่มเหี้ยมาขัดติกาเฟียลชุกเฟียลเช่าว่าสิเรียนเฟียลนี่แหละตั้มทิปตลกเป็นเขามาจะจับว่าฝั่งคัดแล่เปียกุลเปียงาและเปียชาที่ฝั่งคัดแล่เปียชมทุมและเปียงานหาเชี่ยที่จนใจลุกอันกันตีจังว่าอินดัวมาเขามีเตปอลใจลุกกี้อันทูลน้องใจลุกอันบัวจังฟิล์มตัวหางปอลที่ที่หางง่ายเสียเดียวมาจู่ๆเรียนกันตัวจานเตลองคือสินั้นบอยสุขอรัตโนชันอรัตนักร่วงมีสันสิอกราเตที่มีอันนี้จะ24/7บักเสปัจจุบันช่วยดูกันสิที่กามีเนี่ยใจลุกอันกันตีจังอ่ะอินเอาหนักค่ะเดียวใจลุกกันทางอันกันเชียร์จังไงเทียมอันเอาหนักใจลุกกันจูทัดเราหนักอันตัวจังอ่ะอันจ่าทัดจำเปียกตุกันสีนักเฮ่มาขี้เฮ่สัลกันสีนักอามารูเตจุเสเรียนกันตัวนี้ก็ตามจริงเรียนตัวนั้นจะฟอยไงเขาจะกันตัวที่หอยนาแฮ่กันตัวนี้กันลำนาวัดล้วนเขากันนิโคกันเขียปกโคกันจนอนุมัยเขาจะอาหารนักบิ๊กต้นจะกันรวดนักอาฆาตโลติกาสิเราเลยประคัดเลพัดกันทางกันเฉียดมีค่ากันมาลองหันจุดเดียมีกันวิธีมีนะคะกันมาลองหันจนวัดที่ชินกันสินพักฐานติกากันเจลต้นเรามีจ้มีว่าไงเทียมเคสเท่าตัวนี้จะจนช่วยตัวเวลเตนี้นั่นคริฟ้าบูดีลักเตที่บรรทุกินมีอ่างไอเทียมเขามี
ตัวดอนนักลงทินอังไงมีสิโคนักตาทอกตัวจุนนันมาบักเห็นนั่นสิคนนั้นมาเนี่ยนั่นทอกเราเสียจนคริฟ้าบุญนี่เห็นอดีตลักปีนี่เห็นใจที่มันขันขากัลปีออกจนจนมีไงเทียมลงสาวทินฟัวตัวดอร์เตกันที่มีอฟอยชิมเราตัวจุนก็ชิมลังบางเลี้ยวจังหวะเห็นเชี่ยวขัดเจอคนนั้นรถเมนไหลจ้ะคดีกรักซีมีขาทัดตรงเรามันตรงเราที่อันนั้นลงเป็นมีจงเท่าไรเด็กครัวเตกันจงนี้ทัดเราหนักชิมมีกันสีเราหนึ่งปีนเบียปอดมีจงกันไทยก็บูจงอ่ะเห็นสัลเตกันตีมีจ้าเสกเอาเดี๋ยวที่ท้าวจำเปียกเด็กช่วยตัวกันเรียนบักเสมาจุดที่หาร์บักเสที่หาร์บักเสฉะนั้นกันตัวมีเป้าเตะขาปะเทียนนี้อวิจินอะไรไงมีเวลาจงมีเวียแต่ขับหนักจากกันสิที่กับผิดเราเต้นกันอินตัวมีเชี่ยวชาญจนนั้นมิตรที่ตาต้นก็ไล่อะไรเต้นพาสตอร์ชิมิโจเคกันลุงเรทไทยจานกันมิตรที่ตากจานที่ลังมังเขาใจรวงอ่ะด้าเมมเบอร์พอใจทุกคนนั้นกันตีจงอ่ะกันยังไงเทียมนาทีเสียจนกันสิโคตอกเต้นบ่อยปานเนี่ยกันจอนเปียกมีเตะเคกันนุนปีคริฟาบูจ่าท้าสวดไล่แล้วแต่กันตีรวงอ่ะกันอินมีเคสก็จะนั่นกันที่มีเบี้ยพอกันไทยเราแต่เรากันไทยก็สินันปะเทียนเรียนตัวตุกันสิทธิกาเรียนตัวกันเนี่ยวัดบักขันไงเทียมเจียดีนั่นสิจังจากกันแต่มันกันนั่นเละฮาโลมีกันสินั่นไทยบรรทุกพาสตอร์เบี้ยกันเทียมไว้เจ้าประคัดและพัดอิเล็กตัวสิล้อนั่นกันที่มีเบี้ยแต่ขี้อิเล็กน่ะเช่นนั่นมานี่นั่นกันที่มีนักเห็น dictionary นักกันกาวไล่ commentary นักกันกาวไล่ฟักตักกันที่โคตรน่าเลยสินาเอ็นปะเทียนเนี่ยกันฟีลมีมาค่ะสิเราคริฟ้าบุอดัมนักอัฐนักอัฐนักอาจารย์จนไปกติกาหน้าเสะไปละปะเทียนเนี่ยเทจนจากเขาเดียอินทัวร์มามีเตะเคคริฟ้าบุดัมนักจะสิจ้ะมันจะจนมีเล็ดลังบางมีคอมเมดี้นะดีพาร์ตเมนต์นะคริฟ้าอุปนันนั่นสิเสียจนแต่ติ๊กมันน่ะมาขันตัวนักคอมเมดี้ดีพาร์ตเมนต์มาขาบุค่ะแต่ติ๊กมันน่ะอังกันดัมบัลเลยแล้วอิเล็กลังบางอ่ะจนอิเล็กออกจากอดีตแล้วจ้ะสินั้นสิเขาจะที่สิจังอ่ะเดี๋ยวตัวดอนนักลงทิ้งกันไงมีเด็ดตุค่ะแบบนี้ค่ะเสียจนชุนจะไอ้ท่านะมันคือกันตัวไรที่นั้นชุนจะไอ้ซากก็กันดินไล่ชุนจะไอ้ดิหูตุขันปุ่มเปกนักกงอ่ะกันกัลทันเต็นอะไรมั้งค่ะจะเวียจะเสียล้อที่ห่างจงค่ะอันซาอุดีจังไรนะเดี๋ยวก็รู้เถอะชุนจะไอ้นักไรตัวขันกันจานกันฟันฟังอะไรถ้าจำเขาจะนั่นมานี่มันวันที่ไรกันวันเสียมั้งค่ะจะเวียจะเสียล้อชุนหัวกันวันเป็ดทันอะไรโอเคงั้นจัง thank you roll akan tlang tak piak tu kan lompak how set na nan sinu bu ma te hang ka sinu bu chi fiang ko we adang di la kan te ko se pathian chu atlung loi mai ri la tinak se tha to ka chun han kan chon mi tianga be hal ok nan ngai mi fiang lo mi jong se khau chon reflection ben duk jong te tha jang nan lak mi jong se khau van chim nan duk mi ma chun chon ai pa nan lung chuak mi ti ben tok chap maจะผ่านทางปอจังเขาว่าขโมยเรียนตัวหนูยังบรรทุกรัฐเทนันทาบัดหูวันรัฐเชกันล้อมไปป้าจังอารมณ์เท่าไรเตะขจุบเลยไปป้าตัวนี้รัฐทำมิจังชวนนางเปกคนหาเสียแล้วจิงเล่ชกมิกจุดชวนนางกันเปกจังไหนข้าเชื่อสุมเราเชื่อจนกันเป็นเปไล่จิงเล่จนดิ้งสินันจิงเล่ข้ากันเต่าเด็กวิศรัวฮีจิงเล่จนดิ้งกับวันตีมีสินันตัวกันเป็นจ้องไหลคริฟ้าบูกันจะช่วยนักไก่มากันตอนเวมีกันมาคริฟ้าบูซีจงอ่ะจนคริฟ้าบูดังแต่กันเทคโคตอกมีอันซีจงอ่ะเขียนกันฉบับบิ๊กมีประคัตเตสกรัวเตกรัวleadership training กันตัวอะไรที่เป็นตัวจนเปียกออกนะอาจารย์พักที่กับคริฟ้าบูพาสตอร์เต้ก็ชดตนนะเขียนอันกันที่ลังมังมีโจเคปุ่มเปียกหนักที่เขียนชิมเหล่านั้นอันวันชิมมีไงที่ก็ใจดันนั้นเฮลบิกเตียกตินหาเป่าเตียขึ้นปุ่มเปียกหนักที่อันกติแล้วมังเขดังคริฟ้าบุกลต้นหนักจงขึ้นอารมณ์จะกันมาคริฟ้าบุเจียวจงในกันต้นมีสิทธิกะไม่ให้ปุ่มเปียกหนักเฮอภิบิกมีประคัตสกรัวแต่กรัวจากขันปุ่มเปียกหนักแต่เฮกวันจ
จานลานกับวันลักดูมีเตะกันสิกันไบเบิลเตะค่ะกันวันก้าวทันไหลมาร์กาพระสมลีและปังอาค่ะบายฮัดกันจะจังครับว่าโอ้ฮิไลปอล Wi-Fi ทารุมีปอลค่ะนี่จะ Wi-Fi ทารุมีอินเตอร์โลนะสิเตนั่นนี่เป็นนี่ค่ะการเล่นมันราเวงตัวเป็นตัวโลเวลการเล่นนั่นมาปีลองค่ะประคัดจังวันเช่นก็แล้วเต้ค่ะมากาประชาสมลีและปังอาค่ะเจ้าลาวินวันชิมของเขามาโอ้เจ้าป้าเจ้าลาวินเสร็จแล้วเจ้าป้าเอ็นวันชิมก็ค่ะวันชิมตัวชิมพันขัดเตะ 1 2 3 go arat nak asul lamboy pa ne chimi kha zai ti zai cha kra lo ti arat lo nak achimi kha se rian tuan piak mi si ok kra lo mi rian tuan piak tu mi sarf tu mi sal si ok kra te ti mi kha arat nak ruang te zai ruang ada arat atang le awan chimi kha se mi vielte ti silau khe jaise mi tampi mai babul krela ka thin phangai mi cho mi vielte ti khe se lo hau pau kham kan silai tlan kan silai ti khe afiang ngai nan mi tampi ti te ka tlan lo mi jong an ti na khe so ti ka wo makini ki ka thin ak phanter ton mi cho mu tlan lo mi kan ti te ka koram lai rong Africa เลยร้องตลุกร้องชาลองให้กันมีทำจ้วงส่วนของมันตีกับพังมาให้ตันมีตำปีตีมีชงะเห็นกันฝนุแล้วกันฟ้าจ้องแต่เล่าโคสิเฮที่เขาสกอลมาอาศิบักจ้กันชงชัวกันฝนุแล้วกันฟ้าจ้องมีตำปีตันออกตีมีชงะแต่เล่าเหตุฝอยเตะฮิบัตักตินมีว่าจางขัดตินหินเบียตำปีกันรัวเตะรัวเตะมีตำปีนุนนักตันออกจากระเตะตอนนักจ้าซึ่งใจตินดาติมตัวนักก็เสียใจดานุนนักเปกเดียวนุนนักเปกเดียวกันที่มีเฮมีนงประคัดนี่ตัวขบมีเวียตละกะสางบิกเสียมาจู่ๆกันนุนนักเปกออกกระเดียที่มีเฮอีปุ่มเปกนักละกะสางบิกบักจะเสียสิก็ลงมาจู่กระเดียที่มีข้าปุ่มจะอาเปตักมาอันนุนนักเปตักก็ลงมากันนุนนักเปกออกกระเตะอันนุนนักเปกนักทองข้ามีนุ่งตั้มปีนี้ขับนักตันอันสิดังข้ากระโหมีจุดสีเตะอันนุนนักเปกตักเอดูชวนจังนังมาอะไรกันมาช่วยตูกันสีโคนักนะใจตินดากันคลิฟ้าบุทองเดี๋ยวอินกันช่วยโคอะไรเตะเทรนนิ่งนักอากาศเขามีดีรุ่นกันผักนักเฮบอยปาจิสุครีอาปุ่มเปกนักทองปักกินสีเตะพิลออกทาลติเขาอันนั้นนักอาเปกอัติเซนอล้วนรองนังมาเลกมาจงช่วยตูดีรมุนนักกันผ่านเนี่ยช่วยตูเดียกันที่มีจุดคลิฟ้าบุช่วยตูกันสิลานะซูมตูจุกันสิหาวซูมตูกันสิเนาะช่วยตูกันวันสิมีเฮบอยสุครีอาปุ่มเปกนักทองกันสิค่ะอัตุจุกรุ๊ปเป็นกันวันเช่นตัวนั่นแหละกรุ๊ปดิสคัชชันลุงเทียงเต็นทิวกรุ๊ปค่ะขัดเลยกรุ๊ปที่ค่ะนั่นวันนี้ต้องกันต่ำเดียวมากรุ๊ปปัญหาจากเขาเที่ยวอะไรปัญหาวันนี้ใจเราที่กระดูกมีจุดจริงเลยครับวิชั่นของกันจองอย่างเงี้ยปะเทียนวิชั่นแต่กันทีละมังมีข้าใจดัชโจป่าปะเทียนนี่วิชั่นอะไรมีการจองกันชิมจังข้าใจดัชสิค่ะเซมีวิลเต้คำมันสิโคนักฮะที่ข้าปะเทียนนี่วิชั่นจะมาขาดตัวนออกะบอยสุครีรัตมีข้ามิชชั่นเซปะเทียนบอยสุครีอัตวนมีข้ามิชชั่นอัตวนมาจูปะเทียนวิชั่นเล่นันมาเล่นันดีพาร์ตเมนต์นันคอมมิตี้เดียวเด็กเต้นันมาโจลจังโจลจังสะสสิเราไม่ฮิปะเทียนนี่วิชั่นอาการไงเปียกมีบอยป้าจิสุครีนี่มิชชั่นอัตวนมีข้าเล่ใจด่าอาเปตไลที่มีเด็กข้าใจตินด่าอาเปตไลนี่สินูบูจงเนี่ยนูบูกันสิเทียนตีใจด่าไม่ฮิจานใจที่ขินด่า
นั่นทัดเหียมนักสิมีวิชั่นอัตลามตินโคนักจาดิงกินนั่นตัวมีโปรขึ้นใจได้สิมีนาวนี้ตาจนคริฟ้าปานเนี่ยแต่ที่โปรจงค่ะตัวเต็นวันใจฉีดเดี๋ยวมี question ประคัตสลายจน question อัดังประคัตโจนับปุ่มเปียกหนึ่งฮีเรียนนัดวนเปียกมีนบอยป้าลุงคลิงหามอที่มีฮิบัตักเตโรหาวมิจุเสมาฮิบาบุsorry มีฮิเบียเฮนั่นวันเรียลติกาin กระอินกวดชุมินหาจงอ่ะขันกระเดียดจังWill the Lord you serve be happy or satisfied with your commitment? ปะเทียนเรียนกันตัวนเตะนทีเรียนกันตัวนมีเชียร์จานจุคริฟาบุญอันกเฟียลเตะกันเตะบอยป้าจ้ากันตัวนบอยป้าสัลกันซิตี้ฮีไทยลาวินตัวนโคจงเขียฟอยเตะปัจจุติกาเขาเรียนดักกันตัวนที่ไทยลาวินกันตัวนเปียกมีอารมณ์คลินเตอร์ที่จะหาไงเขาละจนเปลี่ยนนรกที่กันลุงเที่ยงเต้นakan nek soalnya di kecil macam di kasih lo tujuan jo sining teka dan sining teka nan hoi lo jang ke share chat si cuacan pakat naka patien vision valai jong mi vial te khap nak cha ding le nan department nan committee jiu nan tuan mi rian kha zai tin da azai khida nan tuan no chan mi hi patien vision atlantic kho nak cha nan tu mi khin zai da bom ti mi kha le apan hi naka chonนั่นในปุ่มเปียกนักปุ่มปากนักปุ่มเปียกนักข้าบอยป้าเรียนในตัวเปียกมีลุงคลิงหามอปุ่มปากจานประคัตที่อปันหินักจนนั่นคอมตีนนูบูคริฟ้าป้าจนมีนาวจังขันนั่นว่าก็เลยที่มันนั่นตัวมีข้าแต่เรียนในตัวเปียกมีนั่นบอยป้าข้าลุงคลิงหามอติข้ามีนิดปลิงอาทิตย์วันใจตาหาสิเราที่วันอีปุ่มที่ที่คำวันไหนเดี๋ยวก็ละไม่เลยค่ะหนูเลยเดี๋ยววันทนนั่นหรอประคัดนี่ช่วยตัววันตัวนั่นหรอมาจนนั่นกันวันกันชิปได้ไรมั้งvakal be cici Ali pastor leader singa lo chairman leader singa lo si umpi ke se chairman le pastor leader singa lo dang ne khan leader si ha leadership training team che ban tok so atel chi me cho ka siat chon kena lim pek lim lo pek ka khana ni cha mana man lo ti phla ko hi ka la hin lim ha chu pangala cheu ti mal lo se nan bia to si kaเช่นนั้นช่วยตุนิขันนั้นหูมีแต่คำวันชิมใช่ไหมจงไล่เดี๋ยวพอวันกายสิตัวเสร็จแล้วเตี้ยวไม่คำวันเป็นหรอเสร็จไม่กระทาก็ไม่คำวันฟังเจียวหรอไปมีเดียอะไรนี่ขันกันรีเควสต์ตักเก๋ไม่นั้นมันน่ะขันไลฟ์จ้าจงขันเทคโคดิสิประคัตเดียวข้ากันนี่ใจมันเดียวเราได้แต่ก็ว่ากันนี่ใจมันมีแค่จะ will the Lord you serve be happy or satisfied with your commitment ที่มีเดียวข้าเสียเป็นที่อินกันเดียร์ตามเดียวในขั้นจนอัดลิงไหลเราจนกันมาและกันมามันแค่กันนี่ลุงกินเราจะมีสองกันอมจนไม่นุ่งและไม่นุ่งกันรักมันอารมณ์เราหนักอมติกาเรียนกันจนหนักบอยป้าลุงอัดลินดิ้งให้เจ้ากันจุ่มเราแต่ขันกันเตะจนกันชิมบักมีข้าจะลุงเคไปเชียนเรียนกันจนติกาคันอารมณ์ตุเคนกันบันจวนเดียวชงกันบันรู้เดียวกันบันไทยเดียวติกาคันเคเรียนจวนออกสงเคกันไทยเดียวมีให้จะว่าชำเบาเดียวติเคอารมณ์อากาศเดียวอินคันกันจวนคนหนักลำสงค่ะกันหูเดียวชินจนกันไม่นุ่งก
กันมาขจุกันมากันเมนุ่งจงจงอาคันตัมปีค่ะอังหัดเกาเตะกันรัวรองโจบอยปานคันอากันไทยกันเรียนจวนมีเรียนอากันแปกมีเฮอามาจากันจวนมีซีตีลุงปุดอินกันจวนกว่าคันจวนบอยปาค่ะลุงกลิ้งกงหาเรามานี่เรียนอากันแปกมีกันจวนโคกว่าคันจวนนาเตอินกันมาเมนุ่งเนี่ยกันจวนเนี่ยทัดติกาโอไกมาเตะกันมาสุนปานักกันนี่แปกกันมาเครดิตกันนี่ลักอาคันจวนบอยปาโจลุงกลิ้งไหลเราติค่ะกันเตอัดลิงเกาไลรองโจอามาเนี่ยกันกินเราตุกอากันไทยบูอินกันสิโคตอกแต่กันตัวเวมีขจบอยปาลุงลิงเกาไลที่สำคัญกันชิมจนมาไทยชงสงคันกันวันลักมีชมบ่าวกสิทธิ์ยาทังมีจลุงลมีนันวิสิดาที่มีสงค่ะกันวันเตฟ้าเลอินชุงคาร์เลอินคันกันวันเจ้าติกาคันอินชุงคาร์เลอินฟ้าเลนี่นูละปาทินหุ่นเตอร์นหาติกาอะไรอินปาคิดจะกันมาไปปาจำกสิจุดที่มีลุงปุดเขกันเงยติกาเข็นทินเล่านักสงค่ะชมบ่าวนักค่ะโอติกาคันลิงไหลเล่าจนมีนุ่งเฮชุงทุเลียงนัลเคเบียอันกันนี่แปลกนักจนอฟัลตุกมีสงกันสิเกากันตัวเรามีสงกันตัวเกานาตินกันมากันชุงเลยอินคันกันรักทัดเวโลติกาคันทิงบอยปาลุงจะทิงไหลเล่าดามาจนบอยปานี่เห็นอามาเนี่ยเรียนอากันเชียมีเสอามาเนี่ยคันแพลนค่ะอากันเงยเปียกดิจังมีอสิเกาติกาคันกันเรียนอากันคิดมีเห็นแพลนอากันเงยเปียกมีอสิจังจ่าคันอาตามทิงเกาไลที่มีสงค่ะก็เป็นโจเดียวเลย sorry จนถ้าจำหนักกันจวนท่าจังกันนี่ลักคันจวนเรียนกันจวนมีจงเห็นบอยปาตามทิงเกาไลที่สงค่ะกันชดไปมีเสกันนี่รวมมี alright เสร็จไปแบ่งทัศน์แล้วพี่เจ้าทำไงเต้ค่ะก็เลยพอมันชีวิตโอ้สิทักก็ไม่ครับโอเคพอนั่นใจมีเด็กกันnegatif bahkan number positif bahkan number neutral mi kan number lah me halo ah kuat tapi besar so media pol ni kan hawan tem hawan development pakhan naga toy siang te kan chim ko lamo pakhan naga kan ni pumpe kan he kan lungatling baklo tia pakhan event chim mi zero nga tia chun thakan cham baklo te pakhan nak chun patni nak cho lungkin lo le ka lu ko se la patchen phim nak la chon piak nak kha lak lawin kan ma phim nak thil ti kho nal khru kho nak kha kan lak ro a hin kan ni pum piak nak ha kan lo patchen lungking fun la lo mo chun ma cha athat nak la in se kan ni pum piak nak ha patchen lungking ko lai arwang chu minung chu atan thing mi kan num lo kan ma la kan si kho nak zo ti a khai kan ni pum pek mi pa chen ya kan chok hlan ko la te chun adong na ka department he paper in department je kan chol chang na he pa chen vision he hin avakal kho hamoti mi zon ti a hin department kan training he minung chu kan tlam atling lo na in kan si kho nak zon chiu khaกันเปียกกันตวนติกาคิปัจเจกวิจัยจะอาศัยกงหาลโมที่เขาเสจูรองามินุงจะหามันถึงมีกันนุ่มเล่ากันตินเล่าหนักจนตัวขันปัจเจกจะอดนนักงั้นตุมีสิติกาอาจารย์ฟ้านักนี่หินกันได้ปุ่มเปียกนักเลยท่าจากกันช่วยนักแค่อามาสุนปานักจากสกุลาที่เขาเสตั้มที่กันลงโอเคเสร็จไปแบ่งสิโลอ๋อเสว่าชิมตัวจะว่าวันดีร์บูเตวันชิมตัวหน้าปัดนั่นชิมมีเตจ้ะอ๋อเสเปียกดิ่งซิมีกันแต่เปียกเราจังจนกินดิ่งจุ่มเราเจอแต่ก็เสข้าปุ่มเปียกนักที่มีเฮก็วันนี้ฮัลดูมินาโจช่วยตัวนั้นสินักะใจลูกกันแต่บอยปารีนั่นในปุ่มเปียกที่มีเฮนั่นมาเลยนั่นมาเช็คเราที่เฮกันดูนักเสปุ่มเปียกที่กันที่กะตัวชุนะจิงกา
นาจิประชาอินอตุเตียงมีอดงเตียงลายมีตามทิ้งเต็นมีข้าปุ่มเปกเตียตีโคเสจนชุนจะไอ้หนุ่ยอภานมีจงข้าปุ่มเปกเตียตีโคเสปุ่มเปกและเปกเราเตียกันที่มีจุกันจะอัตลาเวอรินสวยกระดูกมีโจปุ่มประจอมนักจ้าจวนเราออกอัฐาเราทิลดังแอบมีตั้มปีมาขีบัวเข็นกันในมัดเล่าบัวใจทุกันบอยป้าจ้าบอยป้าเรียนขบิเปียกันเชี่ยที่มีแค่ปุ่มเปกเตะกันที่มีจุดเสจิงกาเต็นดรายจานเลยเตียงดูร้องอันปุ่มนาเปลัยที่นักเขะเสลัยเรานาเปเวทียมก็สินั้นจิงการเรียนปวนเราอัดเราจะอัดวนมีนะชุนหัวอันดัดที่อันปุ่มเปกเวบันตุกันขบันตุกจะขับปุ่มเปกเสชุนหัวรามิปอกข้าอัฐากตินักเสลาโฟเอก็ชิมนุ่มจะนั่นไงมีจานขบอยป้าจ้าใจทุกินดาบอยปาเรียนขบิเปียนั่นเชี่ยที่มีขปุ่มเปกแต่ที่มีจุดเสโจฮันไลสรีชงะกันหูมีแต่กับวันเรียลตามมันแล้วโจฮันไลสรีปลีชงะกันหูมีโจบอยป้าจิสุครีนี้อปาสินะท่าจำมีชิมมีเสโจฮันไลสรีปลีวลัยจงอ่ะดัชนปานักจูกลังเตอร์จังนักฟิลมีเรียนจูกลิมจังเดียอธิลายนนเตียมาขับเยอะชิมมีสินเรียนนักฟิลมีแค่กลิมจังเตอปาสินะชิมมีเฮฮัมมัลติมปานิจากฟาเตเดียเลมาจูจงอ่ะที่มีจูมาฮีปัดบอยสุครีชิมเลียวะเห็นปาเลสไตน์อัตุกาลลีช่องช่างบอยสุครีนักเห็นมาเลมาอัจอร์มินูอันตัมปิริเขาเตกุดใบกใบกจังพอลอันตัมปิริเขาเตอันดีลักอันดำไทยเราเตมิสวลมิปัลอันตัมปิริเขาเตอันดำดีไทยเราเตสินันใจรวงอาดับปะเทียนนักฟิลมีเรียนกลิมจังเตติเสสุนอารมณ์ทานหมีอามานี่อติโคมีค่ะอาทาจังอาฟิมเทียมนะอทิลติโคระอาใจจงฟิลเตเอกเตขันปะเทียนเรียนจะอาเปกจะขันนักฟิลมีกลิมจังเตตินักจุเสียเตติตัวจันเลยเห็นมาให้เบียกันฮัลดูมีนาเฮนั่นหนึ่งจักเสตินักเสลานั่นทาเชียเสตินักเสลาปะเทียนจ้าน่าจานไงเราชุนเตน่าเปมอน่าดำเราติกะน่าขุปะบูเตจงน่าตักสัตปะบูเตจงนั่นเมติงน่าไก่มอน่าปุ่มมอเฮร์มีเรียนน่าจวนมอติเกปุ่มเปกเตกันที่มีจุเสจานใจจักน่ากันเปกตินักนักเห็นอบีก็ครัวหังไงตัวมีจูมีกันในเบาชันมีปอลเคมีดังนักกันบีซีเดียวมีแค่สิเท่าตอนกับบีซีที่อัตลังบังมีโพลเคเฮกเราเลยเฮกเราคิดอันนี้บีซีแต่เรียอันตัวมีง่ายง่ายคิดมีดังจัดนั่นมีคุ้มตอนนั้นฉะนั้นขีฟ้าบูจ้านั่นช่วยนักขันจะโอล้อขีฟ้าบูจ้าอันนั้นมีเคบีซีง่ายมีสิลายนั้นอันบีซีนักชงเตจวนบอยป้าจ้าที่อันที่อดังทิลข้ากัลตากันบอยป้าเรียนข้าบีกันเชียจ้าอัตวนตอนมีเท่าเคบอยป้าจงเนี่ยอันดูต้นนะบอยป้านี่จะช่วยเปียกตอนมีนะสิปุ่มเปียกเตกันที่มีเฮปุ่มเปียกเตกันที่มีเฮจานตำบิอะไรมีที่นักกินกันไงชุนจานข้าใจดังนักกินบอยป้าเรียนนะเห็นเตียมาซาบิก็บอยป้าเรียนเปมีเฮปุ่มเปมีเตียกันจนอารินก็ช่วยมีจุดเสใจจัดด่าจานกันเปียกที่นักนั้นกันไงชุนจานข้าใจลุกกันบอยป้าจากกันเปียกที่มีเตข้าปุ่มเปียกนักก็ก็วันชิมดูมิเสก็คลิกเตะข้าจะฟังนักเต้นก็เปียกข้ากับวันลันอะไรโมนั่นชิมมีโพลข้านั่นวันเข็นง่ายๆก็ฮีโพลตัวเขาจนบัดเต้นรู้ทานออกขันกับวันเชียมีเตสุก็อาจจะจงเข้าไว้ใจทานแต่นั่นนี่เขาจะเทรนนิ่งดินวันต่างตัดเสียกันวันคอมมิตเมนต์ข้าสิริก็ไลโอเคเสียโมวันก็ชิมทานแต่ก็นั่นนี่กรุ๊ปจะปังงานหัววันต่างตัดแต่เตจงวันใจทานเตลละปังงานนั้นจะปลุกและเชียวเราจะนั่นลิมแหละเรานั่นดีเฮ้ยนั่นไอเดียชั่วนี่นั่นไอเดียชั่วไงก็ปุ่มเปกนักจิสุดีกันุนนักเปกออกราเตียตีอันนุนนักจะเปกบักเตียวอันนุนนักเปกมีจูอปานิวลัยจงมีวิลแต่ขับออกที่มีอัตลามกินโคนักจาดิงขันอันนุนนักเปกมีอีปุ่มเปกเตียกันที่มีจูเสตุชุนะบอยปานี่akan hal mi he ama ni anun na apek bentukin akan hal mi he asilem lai losnan kan ma le kan zon chiu te nubun ha minaun ha upan ha khri fa pa nan ma le nan zon chiu te boi pa ni kai chu ka zon te boi pa ni aka fil mi te skaro te nan thai ko la te ka zum ko ma ka zon te khat betak ten luthin ten nan tuan kha ding mi kha pumpa kan rian chiu sum boi pa ni akan chia piak mi vision atlam tin kho nak cha dinga khan
เรียนกันไงเจียวค่ะจูลตูไลนี่น่าอันนุนนักค่ะไว้จงกันวันเดียวจังเงอันกัลตากมีปวดขัดตัวมันนั่นหรอวันที่กาเลยพอวันก็ชิมทานริมันจริงเลยกันชิมมีแต่ข้าใจปวดอันกัลตากันที่ค่ะนั่นชิมเขาค่ะชงคาร์อันสูรก็จะฟันบักเบาชงบักมีเสข้ากาเลยตาจะอันกัลตาค่ะอันลองงาการจะสิลาวจ้ะเรื่องกรรมอุมดลก็จะงาการจะด่าหัวหากนั้นสังสองกันรู้จังกูเหตุค่ะอันกัลตากมีจะอันนุนนักดีลักปีแค่อันกัลตากเขาที่เขาอันกัลตากเกอันสิ่งเดียวแต่อันกัลตากอุปมเปกเตกันที่มีจ้ะนั้นมาลักษณะอุปมเปมินันชิมเขาไล่อารวงจุครีฟ้าบุชงะอุปมเปมีเล่าจุครีฟ้าบุอักลเขาเล่าใจทุกข์อันมีดังโพลกันในมัดเล่าอันที่เล่นเลี้ยวจงอ่ะเห็นเมติงจงอ่ะตลอดเราแต่อากาศลังมังมีอดอกเตียงเตะลังมังมีครีฟ้าบุจุก็จะคิดบรรทุกสุดตรงปีนันสิเดียกันที่อรุรวงปีนันสิคิดบรรทุกนั้นรวงครีฟ้าบุอากาศจั่วมาโคนักก็สิก็นั่นเรียนเฮร์ไฮเวลเตะจงเวลเตะกัลตากันอัตางตามโพลเกจูตุเลยนี่บรรทุกนุนนักเปกเตะกันที่มีเจ้าสิบักเวมิเสขินาเกบอยสุขีอันกัลอันจุลอันนุนักเวียลแต่อันกัลตักที่ลองสิแล้วอันมาชุมอันนุนักปีเคปัทเทียนจ้าอันนี้จะอันนุนักปักอันเงี้ยมีแต่บักขันเปียกก็มาจุดตัดชุนักอะมาท้ายเคบาบุลชงจุนกันมุลนั้นคริฟ้าบุตรเบียกันเจ้าติกะมาท้ายเคนามินอันชุนเอทีที่ปีตาก็จะนั่นเทลังมังมีกันเทลังมังมีเสไวลำอันตาเนี่ยเกอันตามีข้าใกล้โจบอยกับบอยป้าบรรทุกตาเอากัดลากเล่าวิกลิงตะเล็กกตาเอาเตียตีน่าอันตาดีกันเสียอดังจูตูวิอาเต็มมินุงใส่ขัดโจฮันดัที่เล่าโจท่าอันตรงดิบอยป้าจิสุครีมันจะจุบไล่นัดหลดไล่ได้นัดหลดเล่าเสียจนกันนินท่าไล่นัดหลดเสียจนนัดหลดไล่แต่อันตีน่ามินุงมักฮีมินุงปะไลนี่ละกันเอาเต็มมันอีกหลดก็เลยอักลตากมินุมเล่ามาจู่ๆอีปุ่มเปกเตกันที่มีจู่เสียฮัลกันดูมินาโจครีฟ้าบัวนั่นมา department อะ meeting กันตัวจังไรเดี๋ยวนั่นทีที่กะ meeting ตัวนักอันโดนตนตูนฮะคุกขันไล่เรียลนักนั่นนี่ดดเตอร์ตนมีเคจงจาลุนนักให้อาเปิตายมีกงให้ตาชุนะอีดดเตอร์ออกอัตลักมัตลักแล้วที่เคนาปุ่มเปมเปแล้วที่ข้าขมักนี่กันอลังเตอร์บักไลใจด่าใน excuse ก็ไทยเราสินั้นใน excuse ข้าดอร์กัลช่องช้างจานดังตัวอัฐาก็มีข้ามาจูจานเทงนาเซเลครีฟ้าบูจาเมติงตัวนักดิ้งจากครีฟ้าบูจาเรียนตัวนักจาดิ้งจานข้าจานดังวายทานเทกลตีบรรทุกินอดังเฮดเชนโนนออกอัฐาก็มีข้าเบียนรัวเราอดังเรียนเฮดนตัวส่วนเสียจนนาปุ่มเปแล้วที่ข้าเฟียงเขาด่าปุ่มเปแล้วที่กันนี่ก็ไทยแล้วสินะก็ไทยมีโจก็ชิมที่ก็เห็นเสียจนนี่ใครมาอักตินหัวเขาที่มีนั่นเลยมาข้าทามีเสียตุจานเลยจานบรรทุกเห็นเจ้ากระตวนมีเรียนให้จงจานนักเรียนสินะอินเจรวงได้ลุกขึ้นกระไดทานกระกสัวกระปัลตีนั่นสิหนึ่งนั่นมุดิ้งข้าปะเทียนนี่อาการดูเปียกมีเสบักแต่ก็จุบเขาจุจาจนนั่น excuse ก็จะได้สิตอน excuse โจกันจดกันฟ้าตักเสียจนอีปุ่มโคเราเมติงตัวโคเราเรียนตัวโคเราที่เวชชิมสินั้นตัวจานเลยกันเปียดหน้าสิเท่าตอนมีแค่ emergency ตักที่สิเรากันมาในกันตัวชมมี schedule สวยกันเทียมเรารวงสิเราและจานตั้มปีโจปีกันรัวเราจ่าตัวขึ้นบ่อยปาเรียนจงจานนักเรียนกันตลอดละมงตอนมีตกเสียมาจุบันทุกโจกันราลินฮาวบักมีขบันทุกกันลวดบักฮาวมีเสียคีโปลเครวมชั้นเดียวซูมตูนหันสิอันมันเคปฏิยันสวยสมีสินาอินตัวนบีอันเรียลมีชงอันสวยมีสิบอยสุครีข้านั่นซูมไลมอนั่นซูมเสียจนชินได้รอนั่นสิไลไม่กันนี่ขังนาไลกันนี่ท่านาไลเตียนอันท่านามันอากินครีฟามีโพลเฮไปเล่นแต่เจ้าบรรทุก entertainment จะอันดับมันต้นไหนเช่นได้นั้นอันโดยแต่นั้นมีนี่อันเจ้านั้นอันนี้โซนั้นมาที่นั่นนุ่มไหมคีโพลอาที่มีโพลเคบอยสุครีกระจุบเขาไล่ที่อนุนักอาปีบักมีนเสมาจู่ๆอีปุ่มเปกเตะกันที่มีจู่เส
มาจุบันตุกมินุงอันรัวงะเห็นหินนิชุนจานะนังมาละเกมาจงกันเวนักเกษฮิกันเตียกตีมีคุโซสโลโฟเอกจงจาลนุนนะอังไงจังมีนูอังไงจังมีบาดีร์มันนี่กชิมติกะกันนุนมีกันมีโซชิมเราปะเทียนที่อวิจันจงจาลุนนักเตติมีกันเจ้านักร้องจะเขบันตุกอาปุ่มเปมินหารองะเห็นสินั่นมาโพลกันมาโพลฮีได้ทางปัทลอร์อินอตูมีนงเชลคัดโพลนั่นตัวหนึ่งปะเทียนเรียนนั่นตัวหนึ่งปุ่งซันกันตัวเสียจนมาเขบันตุกปะเทียนนี่วิจันอังไงมีเวลาปุ่มปีจงจาลุนนักเจ้าออกเตติมีเคนังมาร้องและกันมาร้องตลกโคฟอยเตบักมีเสกันเรียนเฮอีปุ่มเปกเราอะออกอีปุ่มเปกเราออกถ้าเรามีเรียนบักเกสิดีเควันนับชับกระดูกก็ร้องจ้อีปุ่มเปกนักให้กันชมบ่าวเจียวมีสิทิกะคดีขัดท่าจางลาทานโนติจงขัดกันดูข้าขี้กาชงะเข็นตุชนี่ก็ชิมติกสังนั้นวันหุปาละบอยสูอินอาจูตุชันนินชันขัดนูชันขัดติกวันชิมมีกันวันไทยเทวละนั้นวันเฟียงเทวไหลคาร์เซนเซียงบอยป้าเคอันเป็นหิเตน1899อะหลายต่างอันผ่านอันผ่านนี้กุมงากุมรุกรองนุ่มนัวคริฟาตลงปาอันวันมุจจนจีวีอันกัลนากาคาร์เซนเซียงบอยป้าเคอปอฟ้าตุกที่เสียอริลฟงไหลข้ารักกวยที่เสียดร.อีสคิมาจูเลียวว่าจนหาขาขึ้นอรักอมวิหาขาจะอันรักพักปีลางเงินอันนั้นจนเองอันพักปีมาจวดจนดร.อีสนี่จะเอาอัดเดียลมีอัดชิมมีเตโจคิดดีขึ้นสิกันอุปาโจสวิมลามสปริงอาจารย์บรรทุกินสวิมลามสปริงจะให้กันนาซีกันสปริงเตอมีเด็กที่บรรทุกอาจารย์บรรทุกินจานไลสวิมลามประคัดเลสโฮมลีเลปังอาอาจารย์ตีกันสินะตีเล่าเดียดีมาขี้ขี้ปุ่มเบกเดียกันตีมีจุมาจุบักจุเส US เวลาจงอารัมทาบิกรัมโดมบิกัลตากินกันปีเลกันปูชันอัทุรนอมบักมีฟีนุงบักมีกันสินะอันรัดมีเคอีปุ่มเปกเตียกันตีมีจุเสมาจูอีปุ่มเปกเตียกันตีมีจูนอลไงนักซงให้อาปิไลบักมีสินอลไงเราจะใจติมันนี่ขินาเป็นนี่ขิลายตลางรัดนักดิ่งสุลมเรากันปีแล้วกันปูชันจะวุ่มก็เสร็จแล้วกันมาชันมันน่ะเห็นนั่นต้องเจียวมันที่ลายมีโพลกันในฟิลนมนี่แหละฟิกันนุนหนึ่งเฮไก่มักหักเฉียดเลี้ยวมันน่ะเห็นกระปีนี่เห็นกระลูกที่เต้เห็นอดีต้นเนี่ยที่แท้ที่ใจดำมูริกแล้ววันไทยที่มั่งค่ะที่กระลูที่ต้นกระลูไม่ทุกซ้ำอัตมิชงกันที่ริกที่ก็เลยมุขก็ลายกันปีละค่ะอันมักตุกอันวันก็เลยเชื่อจะปวมปีอันวันมุมาค่ะชนเขาแล้วอันการจังปุ๊บแต่สีตอนนี้กับบังหน้าเขารวดมันตลอดกันมานี่กันไทยมีสิที่ข้าใจตุกันแต่กันเนียมที่ข้าก็ชิมดูมิสิมาจุบันตุกมินุงหาอาปุ่มเปบักมินหาปัทเทียนจ้าอันนุนนาเปมินหาอันรวงอ่ะมาจุสิกเลท่าอินกันลวดที่ตุชุนจ้านะเห็นกางกีแล้วก็บอกบีเจ้าของมันตลอดกัสตาลไงเฮียที่กัสตาลไงกัสตาลนักเฮไก่มาทองเงินสิแล้วขินาโพลอาปุ่มเปมินหารวงอ่ะอันทายจิตุมีข้าไก่มาเฮกสิจะฮัลกันดุมินาจูช่วยตุนหานิชุนจานะช่วยตูนสินักโซนเตียนัดท้ายจีตุมีเคใจด่าสิอาวจุนออกก็ตาอมเวเดงฮามาเฮนาปามาเฮนาปาฮานาปาเนี่ยชิมมีข้าอาเจียนไงมีเล่าตรงนั้นอามันมีสิจ้กันตัวเราใจด่าลุงจิตลินร่วงฮัติมีข้าขี้บรรทุกขี้กันตุเราว่าจะอะไรเกี่ยวจุนออกอมเตลัยเราคริฟ้าบัวก็จะกติลังบังมีจ้คริฟ้าปาประเสริฐนั่นสิจ้แต่รุกที่เขาคริฟ้าปาใส่รุกนั้นใส่รุกนั้นฮิกาโซนปักขัดเตอบาวเสียจนมักขาอบาวนักโซนข้าไว้ขัดนี่จูข้าวรอกอัฐาสินั้นคริฟ้าปาใส่รุกนี่ขันนั้นคริฟ้าบูปีข้าพาสตอร์ช่วยนักตั้งมันข้าเดียจุดเล่าเต็นกัลปีดิ่งเกี่ยสิสินั้นคริฟ้าปาปักขัดเตนับาวเล่งมังรองะนัได้ทานรองะนับปุ่มเปกเล่ารองะขันอ่องปีปักขัดข้าองเปงมาข้าอ่องปีขันนั้นกัลปีนาติกคริฟ้าบูข้าต่างมีตลาวมีเล่งมังนักที่มันจุดเสอีปุ่มเปกเล่ารองะนูเลเวลเตจงนี่นูเลเวลเตนี่นั่นคริฟ้าบูนูเลเวลเตข้าอุปานานิขันตาวเล่าดิ่งเตขันหลายคนจนติจุดเล่าเตกันตีติจุดเล่าเตกัลปีดิ่งอสิมีข้ามินุงปัญหิทุมมาปักขัดหิมานั่นได้ทานรองะนั่นเรียนใจนั่นเรียนเล่ารองะนั่นในปุ่มเปกเล่ารองะนั่นงัดตามีหานั่นนูบุญหาอันนักข้าอีปุ่มเปกเล่ารองบักอสิกปะเทียนนี่เห็นอาการดุเปียกมีเฮอาจุงซาลเตน
ama rian vatuan zungzal ding ti nak mat kin kan ne mat lo chun te a kan chan nge chun te kha se har nak te he tharau se har nak te kan tu mi kha bipi do a che lang mang mi se kin ha pol ben tukin kan nun nak kan pe kholem la lo sinan kan tu kho mi chung te kha bipi ngai ngai ska bhal ka ban du min ha cho bosu khri thi azul tu kha training apek tan hai discipleship tu tan hai azul tu lai ni na he chet lam ter van tuan de du sa ten zung zal lu nak cha van pe ni ama van pe ni ma kan siang boy te chanan phan bosu khri ne anun nak apek mi he valai chung mi phun la mi khri fa bu dang chavum ko se nan ma khri fa bu cha long bakan bosu khri ne anun nak apek mi khe athi no mi khe aphu den rot maนั่นรวดมาใจรวงอ่ะผู้ก่อตะก็อะไรตะมีพุ่นดังคริฟ้าบูดังอาคเปย์จงฟุ่มดิก็น่าเสด็จชุนโซนั่นคริฟ้าบูนั่นมะจาบกะบอยปากันสุครีนี่อนุนักอเปกเมอธิโนเมอภูมาอภูใจตินอภูนักฮะอาฟาแล้วมาโอเคสิเซ่ alright ข้าเสียจนคริฟ้าบุญเมเดวกันวงตุ่มไล่บอยสุครีนี่อธิโนมีข้าเสียบอยนุลปานาจงเนี่ยนุนนักอันเปียกโนมีจูลตุปอจงเนี่ยนุนนักอันเปียกโนมีเฮ่วลัยจงชุงคาร์วิอาเตข้าวันริโกเสนันมะชุงคาร์ปักเตลองจ้าอันที่โนมีเฮ่พูดเตนันรวดมาฮะผู้เล่าผู้เขาจะร้องดับผู้เขาตีจะร้องดับผู้เล่าตีมันจะมีฮัลมีนันมาชุงคาร์ตันลักมีดังชุงคาร์ต้องดับเจ็บชีดูนะสิข้าอะไรตาผู้เจ้านันรวดมามีติ๊กตัวตานันทำว่าเซกรีนาเชอร์เมนทีมตานันทำว่าผู้มาจะร้องกันดับพูดก่อนตีค่ะอันนั้นนักนั่นชงคาร์จงปุ่มริโกเสนังมะปุ่มปากจ่าบักะบอยสุครีทิมีจูตุนฮาวิลเตนิสาร์ทีอันทิโนมีกันเสียงบอยเตบอลอันทิโนมีเคนังมะปักเตลองเคคำว่าสิลอจงจาลุนักว่าเจ้าละอภูเดียนรวดมาสละอาณาดิงสิลออภูแล้วฟูแล้วอภูมาว่าขวิลเตนิอันทิโนมีค่ะอภูมาที่ข้าเสเซนริปาขับพิริโกเซนริเตอไว้น่าจะขับพิริโกนะข้าอภูมาเจ้จงจาลุนนักเตะกันที่มีจูปักขัดเตะสิจงอ่ะใครจงกระจุมเวมีจูอภูบักที่โนอภูบักเตะกระจุมมาดิเสียจะอภูเตะกันจุมเขาเสียจนเบลกับวันนี้ดูมินาจูใจรวงอ่ะด้าจุดลูกกี้อับปีเขามีจงจาลุนนักสิมีจูอภูตาเสียนักคริฟ้าบุชุงเตลดีลักเล่มีดังนี้จงจาลุนนักอันเจ้านักจ้านาปุ่มเปกกุนเล่าที่เหกันฮัลเอร์บักมีเสสกอลมาค่ะนั่นวันชิมเมกันวันเฟียนไงมีจุมีนุ่งปักขัดจ้าจงผู้เขาคริฟ้าบุปีวันไรจงปุ่มปีจมริโกเสคริฟ้าบุปีมันได้ปุ่มริโกเสชุงคาร์มันได้ปุ่มริโกเสกันมาปุ่มปากจ้าเขามันนักเห็นขีเวียลเตนอันที่โนมีแค่อันนี้ปุ่มเปกมีแค่ผู้เขาเตะกันตีเสียจนใจรวงอาดามาจูจงจาลุนนักมีตั้มปีนี้อันมุ่งหาดิ่งมิเรียนนั่นตัวนักะนั่นนี่แบบตักคนเล่านั่นนี่ปุ่มเปกคนเล่าที่อีฮัลโลอัฐาเรามีบิฮัลนักบักเสียช่วยตัวเป่าเนี่ยสกอลมาจวดซึ่งนันนุนนักรถ
จิกจักรติกระดูมิโจนาบิซิตอนนิงนาเรียนกงะคริฟาบูเรียนนาเรียนกงะนาปุ่มเปกตอนนิงเฮจุงซาลนุนนักมีเนี่ยอันเจ้านักหาดิ่งเรียนสิติกะจุงซาลนุนนักเรียนตวนดิ่งทุกขึ้นตวนมาตวนเล่าเดตัวชุนบันตุกมาเลยมาเช็คจานบักสิเดกรวดจุงซาลนุนนักเรียนสิติกันไทยเล่าจนกันเรียนประจอมนักเรียนนักเห็นบิปีเราเดากันเสียโอไลก็จะกตีลังมองมีโจคริฟาบัวเห็นพาสตอร์พอลเฮลักขะเปียกินตวนมีกันสิลายมีพอลนี่กันชิมตัวนักกันปัดต้นรัวเตกรัวมีโจพาสตอร์เตจลักขะเปียกนั่นสิกันนี่จะเปียกกันสิละเววอลันเทียร์กันสิที่มีเครัวนักฟันเล่ารัวนักเคอังอันดัมเล่ามีสิเตกรัวรวงโจปัจเจียนนี้เรียนอาการคิดรวงพาสตอร์ก็โจฟูลไทมิ่งกันให้ตัวนี้ละขะกันไอรวงอ่ะกันตวนมีสิแล้วเรียนกันตวนจ้าตัวขันเรียนข้าอลจางเดวอินไปลุลินเดวันตวนโคนักฮาเตคริฟาบูนี้ละข้านั่นกันเปียกมีเขสอลิงเตเลตินจิติมันนำขันเล็ดเท้านั่นกันเปียกรวงอ่ะกันตวนเลวละข้าที่ประจอมนักเตที่มีโจบ่อยปานนี้นั่นมาเจียวอันจอมนาบรรทุกเตเห็นพาสตอร์จงเฮคริฟาบูละข้าเลวินกันนุ่งเขาโกไลใจดักกันตัวแล้วจะกันหัลเจียวแล้วสนบอยปานเนี่ยกันจอมก็เลยก็วันชิมดูมิโจกันนี่จะวอลันเทียร์กันสิอาปุ่มเปโซมีกันสิกันเรียนใส่อัตวนมีกันสิที่มีลุงพุทธยังไงชุมเล่านั่นปุ่มประจอมนักเรียนนั่นตวนมีเรียนนักเรียนบอยปาเรียนนั่นตวนมีเฮอบิปีเดียวมีเสก็ปุ่มประจอมนักเรียนนะโจเจรขัตนาจีสมลีสมงาสมรุกอัตมเดียวปีนั่นตวนก็เลยปัจเจียนเป็นนักเรียนจนนาซีประคัดเต็มมาเป็นหิเต็มมันนั่นตวนเกาไลนั้นนาซีสมรุกสมสิสมเรียนนะครับนาซีเป็นหิเรียนนั่นตวนมีเด็กค่ะอับปีเด็กมีเสียที่อับปีที่ก็อัตมและตมเขาใช้ดันดูมีเสียเราฝอยเดียวอารวงโจคริฟาบุเรียนนั่นตวนมีปัจเจียนเรียนนั่นตวนมีโจจุงซาลนักเรียนบักเสียสินันขานันเรียนประจอมนักเรียนครับปีเราแต่เราฝอยเดียวอารวงโจขานันตวนที่ก็ชงขาปุ่มประจอมนักจ้าจงอ่ะท่าคริฟาบูจงอ่ะเบียงสักนักบิลดิ้งสักนักเชี่ยวชาญเชี่ยวขัดมีฮาร์เมสาที่ปอลอารามอยู่ล้อเตะสิเขาสินั้นอับปีบิ๊กมีเตโจคริฟาบุยบอยปานิเรียนอันคิดมินหาเตนันตวนมีเคอับปีบิ๊กมีเรียนสิอันนาซีลมและตำตินักนะครับอับปีเด็กมีจะมาขาเรียนสิจนอีปุ่มเปกนักที่มีอับปีตุกชิงชันอับปีตุกชิงชันไอ้ปุ่มเปกนักกันชิมะเห็นไปต้นนักจูปุ่มเปมีกันชิมแล้วมังนาเชียร์จนนั่นหมายจงแค่กันขับต้นฮะแล้วไก่มาดูจะปุ่มเปเรามีบักแค่ซูชิตัวนักออกมาสิเราแหละลูสวิเลคุยกับเสียงกันได้ตัวเดียวเสียกิบกันกิบปัสเขาที่เขาขีบอลแล้วกันวักลดูมาซิงเกิลบักนั่นนี่ปุ่มเปกเขาที่วิธีแค่อัฐาเดียวดิ่งจิสนาคดีขันมาดูบางทีละกันล้วนตอนเราจากกันปุ่มเปมีพอลตุข้าเวลาปุ่มเปเราแต่กันตอนเรามองไม่นานกันลงจากท่าเสร็จเราไหนปุ่มเปกนักที่มีบีตักมีเสียกันปุ่มเปกนักเขาหนักจ้ะจงจำนุนนักจ้าสิจากกันเสียข้าเบลดูมีคอมเมนต์จังตัวจานท่าเสร็จดักเตโอ้กันไม้ปุ่มเขาเซนชิมิท่าตกกันเห็ดมิลองเตะเสียquestion ก็ที่เขามาวัน comment ก็ที่เขามา reflection ก็ที่เขาใจจะก็เทเขาเราหน่ายโจเป็นละปุ่มเปียกนักที่มีขาเป็นเพียงง่ายมีจูสิ่งนี้ดีลักไอไวเปียกค่ะเสียอัตุเลียวกันนักคริฟ้าบุลองสลายมีตัวนักกันจนเปียกมีสองเข็นแค่ใจกันดีละอาชีพเหล่านี้กันรักสุดละที่เขาผ่านเบียร์แค่เสียใจที่ฉันปุ่มเปียกที่ขันจานค่ะอาเตลบักเหล่าที่ฉันแต่เราหน้าอันเกี่ยขจานอาเตลที่ก็เป็นดินหานักค่ะเสียใจที่ฉันกันบิซี่ตุกตัวเหปุ่มเปียกดูเล่าร่วงอีปุ่มเปียกเราค่ะนั่นมาเลยเฮ้ยนั่นดูมาปุ่มเปียกดูเล่าร่วงอีปุ่มเปียกเราที่ค่ะเขาเมนันปุ่มเปียกดูก็ร่วงจงอ่ะเรียนนี่เนี่ยจานนี่เนี่ยร่วงปุ่มเปียกเราเขามักรวงขันเกยจะจานกับวันที่นักค่ะเสียยันนี่เป็นการโจมเปียกติกขันจานนักเอ็นลุงปุดในติละพันก็จะลามโฟนและกันอากันบ่มตัวดิ่งเห็นใจท่าช่างหาแล้ววันกันชิมตัวเดียกระดูมีจัวตัวไม่ต้องกองชิมจัวไปนั่นทิ้งห้าสุดละซูชินั่นจวนเจียวเลยกำปา
tuan dung zal atim kau mi kha zai tin da kan tu la zai tik man tuan bak phone cho le na van kan chop jak mi khan ping polo an lak sula ti ka phan tuk nak cho nan tuan kau a chun zai ti ok tha nan van imet chan ti nan tet mi ni ti men chan ti nei lo bakan a sui mi kan tam tuk sang lai mi he ma kha kai cha ka khon san tuk chang dei cha ti a chun pachom nak ram kan ra e tuan bak ding skau sna an dung zal nun nak rian atuan mi an si kha ana thei haw te khan karwa le ta chuna kan pa ni hen secretary se tu han kha 7 day week rian tuan hei tim peng kau se ma pina hen american se then thau nak se again ki phitu aduri hoi zeitika da vai pum pek cha chim la pathian thang cham nei khau ding sti la ma cha chon zei hi da shui tu he zung zal kan salap ti ke cha thin lunga peng mi se shui tu kan si chonga chun kan chan pek mi zong ha be pi ko ti kha ma kha ba ti check u ko ti mi nak se so la ka chim du mi cho ke chim du mi zong kan hal du mi ban tu in kro mi cho atua hen ke haute man kha kan pachom nak kha kan za ka zonga kan lum tling khau chiu ti lao kan ma chong khar thok en thong khat hu mi ni thong ni in thong thum thong ra kan hu zong kan lum tling lem lo lama chu aswal ka ti nak zong asalo asana en chu ti isweleng mang kau e zeti mana pum pek chan bel lo ti mi kha ma kha zai tin kan tu ha lama chu ta no okay kau ma a het tu vela tuan chu ma kau na salo khwa che de vik an van chu za kau ma chu thin lung te boy pa ne chau han kau na kan tila ma si lo le zai khom si salo vlei chung asiri cha hen full tuk chu suel ha ula pum pek kho nak ding cha jong nan chan te ser pa ka ulti kha na kan tila ti mi ti kha abi pi ngai te ro la ma te kha kan in halpa la ke ma kam hu ning jong khan hroi tu hi ke cha zung zal asilo cha khan mo chan tham ko cha khan hroi tu ni chan chan jong kha ana suai de ox ko ti kha ke chi chim cha la na ru aning ha se ve mo suai pa lo jong an ten khoi pa ten kha boi pa lung tling ka la na he kan tila ma je tu ra mi he hroi tu lo te tak an si ti ka khan kan kal ding mi hen tu chun i kan chon mi ni hen akam bom tu ding a hen ma cha kan busy tuk mi he de tin kan tu ha ti mi kha busy lo tar mana kan du da nan busy ka zonga vai nan i tel toy de 70 na kan tila ba de tin tak kan tila ma cha se dang ta van hal chi du mi ngai mo okay cái chỗ tu này xem mà chín miệng khăn ô ni đằng đeo cần bia kha amalema kha apai mi kha lâu lại này tuần đeo nó cần chim mi chun chỗ cần ai khăn đeo nó cần chim mi là khăn cần hal lại cái tin khăn chan ka tuk lo cha khăn cần hal lâu mà khăn chun chỗ ai khăn nên nó cần chim mi pakhat te khăn Thui chun chok kan ai la ni ma thai se zo ha ni kai ke zong bani tol tik mi na ban kan chim ni hepe client chon pastor ni se sa ama kan sa thi thau than mi boy su zong ni se sa chon chat chairman zong ne secretary zong ne hroi tu ka city mi lung put nei lawen salsi nak tu toidor nak lung thin tu kha anai oxin na ti mi kha ka war tok mi cheu khat chon piak tu ni hen hroi tu ti mi be phang he an man ngai mi cheu khat ni hen rian tuan tu ti kha an man ve ngai phone kan ma pol jong ni hen mi cheu khat ni chon hroi tu ti ka ni ti hen kan hlop atlo ngai mi he kan ve mi cheu khat ni chun hroi tu ka se lo ren tuan tu ka se kai ma ni chun zai minung da hau man hi ka hroi khom na lai lo ati mi minung zai mazat kan ve phone tika hen tu tena hen bun kan sil fe la ti ka du ngai mi cho khri fa bu chunga kan sia community ya kan sia chungi a hen hroi tu ti hi ma a man kau adik kau rian tuan tu ti da adik kau ti mi he bun kan sil fe la kai ma pum pa zong kalak lo ton
ima teacher bun hal comment chim du bise kalo ช่วยดูแลเรียนจวนดูที่เขา ada tak nanti mah sihat mi okey tuần đầu he khana pi tlai mi se ke tol kong he khan je ruang ta hi ke tol kong kha ka ban hali hi ka hen hi ka ban hal ti ka hin tunai ai tol mi ni khan ka chim du na te kha ro je tu wang ka thiam teu le te namma na tol thong khan ka ban hal na ka siloen atong mi la ka thai mi ro ang ka ban hal na salai chu ka ban hal na jong chu na ban ka li ko ding ka du mi chu kan na tol na ki atlang pin kam ban phian mi te dor nun ka ban si ko cha khanขนักเฟียงเด็กชินติกันอากิไอตัวมีนี่กันนุนนักอะใจทุกินได้ฮีกิตัวละสุลลัมติค่ะเฟียงชินนั่นเป็นกันทรีเฟียโคจนกระดูง่ายอารมณ์จูนายกมาโคไกสลีนก็เสียอันกี้นั่นโตลีพาสตอร์ที่นั่นโตนั่นคริฟ้าไปอันโตลีอันบุยเบียร์ตุเตียงตุเฮเบียกันหน้าจูนิจังเขาคิดโทรโพลค่ะวิดีโอส่งกันไหนมันฉากส่งกันไหนอันกี้น่ะโทรเลยก็จะกระชิมกันขวดส่งจะทิลมันอาชีรวงอ่ะประเทศเรียนจนอาชีรวงอ่ะกี่โทรเลยสุลลัมใจได้ซีที่ฮีโทรทอดอัตโนมีกันรักจุจ่าจนกันขวดอันกี้ไอโทรมีเยอะแต่ค่ะนี่เห็นเนี่ยจนบ่อยน่ะช่วยตัวลองเต้นเสียอีอันนี้เฟียนเรารวงมันสิโมตัวเดียวนั่นเป็นชิมมีอ่ะคันยิสุจุลตัวเล่นนี่จงอ่ะคันมันนุ่งปากจุยิสุอะไรรวยตัวเขาไม่เขาข้าจะจับไปไทยสิข้าอันนั้นโจรนะสุดลำอันนั้นเฟียนเล่ารวงมาสิโมโจรดิ้งสิที่สุดโซนนั่นโจรข้าเฟียงกวินคินอันว่ากันเฟียโคโลเกี่ยมาคุ้มปากสงการเฟียนพูดจ้าเห็นแต่ดอร์นุนที่ลงขาหลังปีขันกับบันไทยโคมิจ้าขันเต้ที่ใจลุกเงินดาหัวละไงที่มีเตะค่ะบันไทยกันดูมิตั้มปีลมหนักไงจนกันวันชิมปะไหลอปขัดนักครับจานเปียกเล่าอิมัดจานที่มีกองเตะขาอิรัลที่ง่ายหามีสิก็นวันรมายนวันกระตุ้มีกระทากระลมเราจะกันอิมัดจานเตะกติติกะเข็นกันอิมัดจานเตะที่มีขาใจกันทีไร abuse ตัวอดุมีกันทีไรมั้งพุ่นดังเต็นเมื่ออดุมีจ่าจนเรียนกระตุ้นเล็กสตาปุ่มประจอมนักจ่าจนตัวออกท่าเราเตะหลักเรียนตัวนักสงกรานเวกามัดจันเตกว่าเตลมีข้าจากเอาที่เขอฟอยเตมีเสฉะนั้นตุชุดจานะเห็นช่วยตัวนั้นชี้เจียวนาติกานั้นลงทิ้งช่วงเตจงก็ไหลนั้นเฟียงก็เลยเตกรัวมีโจกันมัดจันเตวเตที่ลงเขเสริมโลจานเสียเปียกที่มีเขจานข้าเสียริมหาวมาจูจานโจกามัดจันเตกว่ากัลเตก็เลยที่มีเล่บอยป้าจานเสียเตที่มีอาดังริมมีสิโจมาจูเป็นหิเตจูจานเวจสินะพักจูจานกามัจจานะพักจูบอยป้าจ้าทักสโลเซลขัดชงะจนกเรียนนาจิสอมลีกับตัวนี้นาจิสองะกับตัวนี้กเรียนปะเทียนเรียนจงจานลุนนักเรียนนะเห็นจะอัตโนบิกะหิเตตัลฮิจูกับตัวนี้ฮาวตีเคลุงทิ้นเขนักจงไงชิมฮาวมาจุลจนซูชินานันตัวนันตัวนี้กบาตุกะเตนันตีนันตัวนิ่งเตนันตัวเป็งเกาซิเสียจนมาจุนันตัวนิ่งเตขันนันเงยเชี่ยจูทางเวลวยไม่คอมเมนต์น่ะเองบอยป้านี่อันเฟียลุกตักมินหาบอยป้านี่อาการเซลล์โหชันเฮไงละเชี่ยทันรวยไม่เขเสแล้วจงจานุนักไม่ตำปีนี่เจ้าโคนักดิ่งตุเขอาศัยมาจูจานนั้นเซลล์จนปัจจุบอยป้านี่อาการเซลล์โหชันนักเตค่ะตลฟอยเตซูชิตัวนักขัวประคัดไว้ขัดจุกกะเลจจนอันจวนหนึ่งโปลแค่อันกระชิมจานาอปุมิขัวเข็นเสียอันจวนหนึ่งโปลแค่อันกระชิมที่ก็ไปประคัดแล้วประคัดดอร์ประคัดเซลตำเละตอมให้ที่เป็นตุกแค่อันจวมที่เขเสียอันจวมที่ก็จนอันนี้ช่วงจุดตัวอันเซลจุดจัดสิทธิขันอันวันไทยที่ก็ดังนี่ขันจัดจุดชีวิตเขาที่ก็อันจวมจะมาที่จนลู่ตรงหันเราแค่รู้ไหมที่เสียก็จะกระรัวมีโจนุนนักสุลลำเตกันที่มีเฮกันนุนชงว่าภายซาจะดักกันไงที่นักเห็นมินงประจัดนุนนักดักกันเสียมที่นุนนักสุลลำจุสีเดียกระจม
ตุนภายซากังไงเล่าหน้าอินตุนวัดที่นึงเราก็ลงอมวยลานักจุดประเทียนนี่เรียนอักเฟียลก็สิขอชงเต็นมินุนนักไงเฉียดจ้าน้ำมันลงกวยจ้าน้ำมันทบาทจ้าน้ำมันก็ว่าต้องขอมีประคัดนิเทียนอุบมีเคกะลงสิตุกมินุนนักเสียมแต่กันทีมีจูขบันตุกข้าสิตุยกันนี้ตุชุนนี่กันใจมีสมริมิจูขบันตุกเสียมแต่กับวันที่นักมันคืออวันสุ่งลอยเดียวชินมีจงจานุนนักอันเจ้าโคนักเจียวดิ้งะกันตวนมีเรียนสิติกาเข็นมาจูจงจานุนนักจาดิ้งะจนกันจานข้ากันเสียริมข้าแบบบีมีเสจนตุชุนเห็นนั่นแบงค์ของขบันตัวเจียวหรอนั่นแบงค์ของอาจจะได้saving อาจจะได้ที่พอคำละเชียวเขาจะ minus เปียมีจงนั้นไล่นั่นลงเรียนไทยไงไล่ก็ชิมติกจงเห็นวันรัวตัวละอังไงเด็กมินหาจงนั่นแบงค์ของอาจจะตองมาติงมาไล่อินเล่านั่นไงไล่ฉะนั้นข้าพอวิลเตค่ะนั่นที่เดไล่นั่นที่ติกาจนมาคดีเตขันมาคดีเตขันดงนักสิเขาไล่ที่เดียงตีจงจารุนักเรียนตวนจานันรักไงก็นันตวนเล่ารวงกันขวิลเตนันนักเอคอนมีค่ะนันนุนนักอลาวเสียจนใจมันสันตายเราจังก็ไล่สันตายเราก็ที่ดูมิโจนัดที่ไล่เปียขจงนักปีเขาไทยแล้ว Spanish พอลิ proverb อันไงมิโจรวกจวนนักปวนนักเห็นจาลเล่าเตียนใจลุกีภาษาตำหนักคนรวยไม่ก็จงอ่ะใจลุกีเนี่ยอินเล่เล่าชัดก็จงอ่ะนโมโตชัดก็จงอ่ะน่าจานอภักเวทีกินทีที่ก็จนใจมันนักปีคนใจมันตั้งเลยแล้วฉะนั้นตูชุนจานะนสีฟ้าเขาบุตรจงอ่ะปะเทียนเรียนน่ะตวนร่วงอ่ะนเซลจงปัตลาเขาเสปะเทียนเรียนน่ะตวนร่วงอ่ะนเรียนจงเป็นพวกเขาน่าเสมาจุนน่ะตวนนักทองเต็นมินุงประคัดนูประคัดปาเตจงจานุนักเตอวัดเจ้าพุ่มเสียจนใจลุกลงลำออกได้อวสิมาจู่ๆตุชุนจานกันจนดูบิ๊กมีเดสุก็จานเสร์ข้าหาวฟิมมีเสจานเสร์ข้าหาวส่วนเป็นหินักะช่วยตูเลเรียนตัวตุติมียขันgreen leaf ที่มีป้านี่เห็นจาก servant leadership ที่มีเฮรักเดียเลยมาจู่ servant leadership เตะกันที่มีจน servant ช่วยตูเตะกันที่มีเฮอารมณ์ทอกเตะอารมณ์ปุจจุมีช่วยข้าสิมาสาลาวนมีดังจ้าใจดักกระตวนโคไลมีดังจ้าใจดักกระตัวโคไลที่มีลงพุทธมีจาเรียนตวนดูนักขันอาทอกมีลงพุทธสิที่ข้าลงพุทธข้ามีดังจ้าเรียนตวนนี่อวันตวนที่กะขันที่ช่วยตัวเตะที่มีอวันตวนมีรวงอ่ะขันช่วยมีที่ละตัวมีรวงอ่ะขันช่วยตัวขันอามาแต่เห็นอวตารกันสิช่วยตัวสีรวงเรียนตัวสีเราเห็นมีดังเรียนตัวเปียกตัวสีออกว่ากันลงทิ้งขันอาทอกีกันตัวมีตัวขันมีน้องช่วยนักขับกันเลยที่สุดจนช่วยตัวเตะกันตีลังมังตนมีเฮก็ต้องขวกรัวเวลังมังติกาตัวช่วยจังอ่ะกลางกระตามีจังอ่ะขัน leadership training เตะกันที่มั้งเตะกันที่ sal training กันที่มีค่ะไม่ช่วยตัวเตะกันที่มีจังเฮช่วยตัวกันที่นักขันกันมาจังขี้อะไรเต้นครีฟาเบียกนักเลยช่วยตัวชิมมีจุกันรัลลิงไงออกสิมีโจมาให้ช่วยตัวเด็กกันตีลังมังติกาเข็นกันมาแล้วกันมาจงก็ช่วยตัวก็สิกับ position จู่สิขาคสิเดียอีวัวนักแค่ฟอยไงเตะปลดหดนักฟอยไงเตะฉะนั้นกันนี่ก็ดูเดี๋ยวมีโจเรียนตัวที่มีฟังอะไรเต็นครีฟาบุจงจนเรียนตัวที่มีฟังเตะมันน่าเห็นก็จะก็ดูเดี๋ยวไงเห็นกันว่าตัวมีเรียนตัวข้าช่วยตัวเรียนจะเสียริมละจนสเลนกงตะวันชิมมีอันบวยนักกงเขาจะอันมาให้เบียรัวตาเราจะใจรัวงะติข้าอารไงดิ่งสิอาเชียวขัดอาศิเขามีโจเกอิโตลนักเกครีฟาบูเบียกอินอิโตลนักเกลายเลยจงะกันตัวตุกเราติกาเห็นตีเกกันลงทิ้นชงะเห็นกันเสียรำเราให้บรรทุกให้ตัวดิ่งสิเราเปียงส่วนบรรทุกมุจงเขียฟอยเตมีสิเพราะฉะนั้นตุชินกันตัวจงะเห็นvia he jual pa kha chairman pa kha chip e van ka tlang tlak pek te te ka ti khin pastor te ka van chon ta na ma ti khe karot ngai te ruang chu khri fa bu chung e shoi na ka ki ban tuk na che ram lo so ma te karot te sinan rak cho te ka ti nak ruang cho jing ga ka chim ban tuk khan na ni khri fa bu chu ke ma khri fa bu tu ka zo te ka ti mi de kha ka du pa ko he to ve ko la te ka ti ka to mi ka se ko hi ralin ok te khe ngai tonคารวงจงอ่ะขันอสิเขามีเสียอาศิตักเลยสิตักเราจะกันฟังฮัลโหลสินั้นเกตโลนังเนี่ยหลังจากดูมีเตจู
toy dornak te kan ti mi zonga hen boy pa Jesu Christ ni midang cha rian tuan piak o kara ti ati mi khe akan achim long ke silawin ama shem ni kaima nan seya asmi mat ni ti ati mi te khate kaima na seya asmi mat ni nan ke control na chun ni chin chun ni trol o si ti ati mi khe toy dornak lung thin cái chỗ midang nakin ka thada thlai lo midang nak aniam mi salban tuk dir muna dir ding mi ka siti lungput ni hin ma chu lungput ni hin zungzal nun nak rian tuan nak effective big city athai ronga ma chu leadership servant leadership te kan ti mi salsi nak shoi nak te cha alak mi ke si lungthin toy dorna ti mi te kha amru tak te cha city kha kan ban le khot mi na se lo te ka kan pe lai ma tu hi din chang kha tik na se idin nan du ma pathum ti ko khwe se mo ka kan man kal lai be hal du mi ta ngai ti ma ka chun cho chu kan ai chang nge ka atu cho zaitin da hual angai mi rian tuan tu he roi tu te jong ka ti lo na ron te ka rian tuan tu ti min chul shim cho roi tu ka sia secretary chairman di pol lung put fial te ka thum di chik cha ko la tio arwang cho kan title pol he pastor jong ka si ko atu reverend ka si sewana cho doctor na ban si chin cha ka jong pathian rem chin doctor na kumni thuma chung ka si ve ta la van chung khua zungzal na ko ha pe tla cha van chung khua kan phak ti ka chon reverend doctor van ni ti ka chum lai ti lai lo cho reverend ke ma jong deng mang kha ti ko sila reverend doctor thar lo ti khom te lai lo e assistant secretary 3 lo ti khom te lai lo kan phak ti ka chung kan min de khan au do ma kan si te lai chu cha chun tu chun cha na beta te chim long mang ka du ko mi cho nan nun na ka thum ha mi vial te porthot nak lung thin ma le ma zum tuk nak lung thin mi nak ka tha deuh ka fel deuh ka ngai deuh ti mi lung thin pol kha tu chun cha na hen thum ok rum kha vai van no chi lang mang kha ka du mi se kha tu cho Moses kong kan zau lai zaitin da hual angai mi rian tuan tu sal kan silai ti mi petak ten van ro na si ti kha ka van du mi se tu chun ni ka focus mi he khri fa bu kong atlang pitina na kan shoi tu pumpak cheu jong ni zaitin da hual angai de mi shoi tu nan sila ti kha kavan betak ten kavan etip mi kha se kha shoi tu Moses se a shoi ning kan zap ti ka khro ngai in pathian ne man ni se kha sia chon Exodus kha kan di lak dir buten kan rel to na lai tio kan rel lai ye chon cham nak te jong kha kan ngai than to na lai azinga chimban tu khan tha jong ka cham thloma na lai kan cham changa ti kha lem hla se lo kan cham thloma ri ko na lai jang fa nak ten dir buten van rel hau si lo adi ba khan boi pa sina thla kan cham than na lai boi pa ni phim nak jong hal nak jong kan chapi ai pumpek nak jong kan chap nak ha le chon kan chon mi vial te jong kan nun pi kho nak ha cha jong thla kan cham te lai se chon Exodus dal thai riat rel na sai thumin kulesri tiang kha kan rel te la kan van rel han deuh te khan ingsa kan pek mi na kha se ko krel kau ti mi pol khan kut van thiri to si na sin ham ngai te ver ko se ka lok to kha sia chon Exodus dal thai riat rel na sai thumin man kha te van rel tin ha se
เอาไว้ข้ากุลลีตัวข้าวันเรียลสิล้อมาขัดเตียกุลลีที่ยังข้าเสียโมกุลลีวาร์สกุลลีข้าวันเรียลสิโมเสสนี่เจตรูเบียจูอังไงอีอัชิมบันตุขันตัวขัดเตียงข้าเสียล้ออาจงเลยกันเรียนมีเลอตั้งมีข้าวันนี้ขัดปะมีสกอขวิลเตะข้าคริฟ้าบุกช่วยนักสงฆ์อาการบอมชันตุสิเทวไลเตียกระจุมจากกันกับวันลักมีเตะข้าสิถ้ากันจำนาลายจาไลสิจ้าเห็นตักษาไลจงเห็นสิพลาวเตอมและชนให้กันเห็นก็รู้ที่ขจงขัดฮัลชีนาวสิล้ออะไรเต็นปะเทียนเรียนจวนตุกันสิบันตุกินกันท่าจางกันสินิงดีลักขับปะเทียนสินะกันเปียกนาลายกันจนมีเตจงกันนินพิโคนักฮะจงจำนักเรียนกันจวนบันตุกเตนกันในปุ่มเปียกคนนักฮะจงค่ะกันมาเลยกันเสร็จนึงเจียวเตขันทากันจำนาลายอดงนักอามินตุค่ะอาฟอลบิขันกันวันรวมเตคนนาลายถ้าวันจำเจียวนาสิโดยตุปะเทียนตุชุนจานจงชุนจกันไอดีหัวจงตุจานเตียงลำนักรวยทันจ้ากันรวมก็กันจนมีเวลเทบอยป้านังมันนี่ชวนนักกันเปียกเทกันจุ่มนักเที่ยงสาวนักกันมีกันหุติกาเห็นกันรวมก็จานเลยจานจงบอยป้าท่าจางทนนักกันเฮริเขานังมันนี่ใส่ตันตุกฝนนักกันไตเปียกริโลนังมาชิมนี่ฮีนับเบียกเที่ยงจงกันเตลปีทานชามริโลนับฟาเลเวลเตนังมาเรียนตัวนออกนาทีมีอันดีลักเตอันจุงเจียวนักชวนนักลงเขาเสตูจานเลยจงโมเสสสิบอยป้าเรียนรักเฟียลมีอัตลามทิ้งคนนังหาดิ้งจ้าเรียนรักตัวนมีข้าตูจานเลยจานจงเห็นกันจับท่านจังไรนังมาปีกันเฮริโกนังมาลำช่วยกันเฮริโกสราวเลยทนนักกันเฮตักษาเลยลุงทินเลยจงทนนักกันเฮนังมันนี่กันจางฟ้าท่าทำริโกนับฟาเลเวลเตฮีนังมันนี่นาทีมินหาอันซีนังมามินเต็นตะชวนักกระเบกฮะอันจงอันนั่นตะชวนักลุงเขาเสอันมาจ้าลองสิลาวินอันนุปีและอันวาและอันฟนุและอันปาและอันตูเลเวียเต็นหาจ้าจงอัดหากจำเปียกนะนังมามินเต็นตะชวนักกระเบกฮะนเรียนเที่ยงอันตวนเวบันตุกเตหินนังมานี่รจางฟ้านาโลบอยป้าวันตะชวและอะไรตะชวอันเฮมีเวียเตจงเฮชัมบ่าวเราเตรุนเปกอนฮะเตจางฟ้ากันนินนอลเขาฮิคริฟ้าบูนังมาคริฟ้าบูเสนี่ชุนจานเตียงลำนักช่วยนักจงกันลมตุกชิงชันนี่ชุนจานอัตางริมิจงนักกันช่วยไล่จากกันลมเขากันรัวมีเวลเตกันไทยมีเวลเตกันโจนมีเวลเตกันนุนปีโคนังหาดิจัดนังมาบบเทียมกันเฮร์เดเทียงสาวทนนักกันนุนปีริโกน้ำหัวกันเฮรีนัทนนักกันเฮรียิสุมีลองบทชนินลงลมเต้นทากันจำกันเบียกมีบอยปาลกันไปเทียนอาเมนข้ากันชุนอะไรบอยปานี้ถ้าเต้นทะชวนนักกันเปียกก็เสนันบาตุกมาโอเคจานกันเลยอรังไงมีครุฮาร์เซถ้าจริงเหรอไปเสียข้าเชื่อจนโมเสสa vision ข้าจะได้สิจ้จริงเลยกันจนสังข้าการนำพักปีที่เขาการนำพักปีข้าปะเทียนนี้อเปกมี vision เดียวปะเทียนนี้เฟียลมีเรียนสิมาจูปะเทียนเนี่ยฟิลมีเรียนอตัวนักขันโมเสสนี่ใจตินดาช่วยนาทีเหจนโอเคอตัมเลี้ยงล่วงสินะอดีตลักขันจนโคไหลเราจ้าขันโมเสสนี่อารักช่วยนานักชงเงินคริฟ้าบัวช่วยตุกันสิเวนักใจโพลฮิดากันจนโคเวใจโพลนี่ดาฮีโมเสสช่วยนักมังเงินคริฟ้าบัวช่วยนักกันมันโคไหลติกันเวจตาเลยค่ะโมเสสฮีอนุนักกันเจ้าติกาบอยป้าเฮเปิดละเต็นอนุมีเสบอยป้าให้อาเปตไลแปงมาขีแปงเตะเข้มปีง่ายบอยป้าให้อาเปตไลกันตีมีจุดจักขัดไว้ขัดฟองเปตไลจงขีเปตไลสิเขาถ้าขัดไว้ขัดฟองเปตไลจงขีเปตไลสิเขาอาเปตไลแปงเตะกันตีมีจูชูนเฮจานเฮฮาร์นักอตุนจานเสฟอยนักอตุนจานเสอาเปตไลมีเตะค่ะอาเปตไลแปงเตะกันวันที่ดูมีแปงจุเสนั่นมาละกันแปงนั่นมามินเขาด่าบอยแปงจะได้สุลลัมสิสละอามาริมดิชิมเสจะได้สุลลัมสิบอยแปงนั่นมินเจอเฟียงบักไว้แล้วเขาบอยแปงเจ้านี่ได้สักอามินที่ละกบอยแปงทองเส้กระปานี่สักเส้แปงให้จะได้สุลลัมนี่ที่ไปเส้เราไปสักตัวจะบอยปลาทองเห็นแล้วแปงแล้วทางทองเข็นอะไรกันที่ไรกัดจวนมีอาเห็นที่ไต่หนักของแปงเก่าที่หนักที่เส้โอเคเสียจุดแปงตีมีเฮจงซาลตีนักขึ้นแปงเล็ดล่างเดี๋ยวสิที่เขา
tay nak ke peng di nak อ๋อไอ้แป่งที่ข้าเอาไปโชดูก็ที่ก็ peng di kan lek makke at peng jo tu di avul so tu tak mi atai du mi ke at mi tak mi jo โอเคกับวันชิมร้องกันวันเมียร์ซันมีจิสลาวที่ก็สินึงเตะ alright ข้าโมเสสนี่อนุนักกันเจ้าที่กาบาเบิลชงตัวมีกระเรลที่กาเห็นโมเสสช่วยตัวเวียลแต่ละกันเฮาบรรทุกซีดานาทีดิ่งหาเตะกาเราละโมเสสปะเกกาหำละอาช่วยมินามินุงอันลุงคนนิงและอันตำนิงและเทสโรนลักอันกัลนิงโพลเฮคริฟาบูโพลเฮจนคริฟาบูช่วยมันหารักันที่สุดมาคิมินุงโพลช่วยดิ่งเตะที่มีเฮกันลุงนี่ขึ้นอภันเราสินั้นโมเสสนี่ช่วยนาติกาบอยปานอลอะไรกัจฉบาวเตะตีเล่นจงบอยปานในการอุปไลเตะตีเบียกับรวงขันปฏิเรียนขันอวันเทโอมาคีชมทุมและปทุมปัสรีอินใส่ขัดเตียงอดีตละขัดจะกันเรียนไรเหล่านั้นคีกาชงขึ้นกันหูมีโจโมเสสฮีปฏิเนเฮเปตายเตียนเป็งติคิเสแกมันนี่ก็วันเรียนอะไรที่ชมทุมดัลชมทุมและดัลทุมเรียนนักปัสรีโมเสสนี่ขันทามจูอากาลปีตนอีเรียมหุ่นเลงะขันลำซาโนนะเคนเชียตนเตติอามินอะตนนักทามอดีตั้งเลยกันวันเจ้าไหลวาสปกวนะโมเสสอวงลุติกะขันมินไม่ต้มข้าอารมณ์จุ่มอีทามข้าทามกาอะจนอาอุมมีบอยปานิโมเสสจูมินไม่ชงจนอชนตั้งเลยกันหุ่มจะไรกันนะมินุงนี่มินุงหอยเบียรัวบันตุกเตคินโมเสสนี่บอยปาจูไม่ต้นเตอินรัวจูนหัวจูนโมเสสจูเรียมุนนักขันอกิรโตนเตียตีฮีบาบอลกันวันเรียลติกามีไว้คัดลองจังมีคิดเสียแล้วปะเทียนทามเตกันที่มีข้าอันกัลนักป้อเตกันอันกัลปีลังมังเงบอยปาเฮเรียนอฟิลตูปาบอยปาเฮจานอัมังตีลังมังอนุนักขบอยปาจานอัมังตีเป็งตีขาฮิกาโซนเต็มหันอันมุขโคสอดังเห็นเรียลออกแค่อัตอริฮาร์นาอัตนจานฟอยนาอัตนจานะบอยปาให้อันชดนักลังมังขาตั้มปีโมเสสกองจุกันเทจากกันชิมดุติลายละเวโมเสสสิบอยปาให้เรียนอจวนเปียกมีบอยปาให้จานอัมังตีเป็งมีเสบอยปานี่เรียนอากันเฟียลติกาอามาให้เรียนจวนตีละเวนเรียนกันตัวนักเห็นที่อนุบักเตะกรัวที่อนุลองสิเราเว้นที่อนุนักจะประคัตเตะกันวันชิมดูมีจะบอยป้ากันเบียกชดเราจะบอยป้าทากันจำเราบอยป้ากันหันเราเสียจนใจตินดักกันช่วยมีกัลปินาเสตีเคอัฐิโคนักลำแกบักเรามันจุนั่นลุงทิ้งบ่โอเคกันมานุนักจงปะเทียนเรียนอตวนมีกันสีเปกะอตวนเรามีกันสีต้องเห็นอาวันนี้เป็นไล่ก็ตูจานเลยจะปะเทียนเรียนอตวนมีจะเสร็จแล้วตัวเราออกท้าเราบักมีปะเทียนแห่กันตีโคหนักดิ้งะตีแปงหนักดิ้งะตัวเราออกท้าเรามีทิลปนี่ใจละใจดันเสีย PNB เดี๋ยวคอยที่เขาไว้มราคลเสียใจดันเสียขจำสินตาไบเบิลค่ะใจตินะค่ะมาให้ใจรวงอ่ะด้า leadership training เดียกันตีนะมาให้ใจรวงด้าไม่จุดทองท้าจงกันเทลังมังมี pastor จะต้องนี่ evangelist บอกต้องนี่กันชิมลังมังมีนะกันโจนเปียกลังมังมีนะเสียสินั้นมาให้เราช่วยตูสิโคสิเรา zoom ตูคิดโจเคอันนี้คิดโจช่วยตูอันสิเราติกาอันเรียนคิดโยอันเรียนเคอาจารย์เด็กไงโจนั่นนี่โจนั่นเลี้ยงจงบักกะนูบูนันสิเสียโจนูเลวิลเตจงซาลุนนักปีกะคิดนันสิติกามินาวโจมินาววิลเตจงซาลุนนักปีกะคิดนันสิติกาป่าจงขบันตุกนันสิติกามาจูเรียนจุปะเทียนแห่เป็นขัดเตจานทั้งตีเราตีเราวินดวนโคอสิบักเราสิบักเราค่ะพี่เจ้ากันตีมีโจนั่นมันชิมีคำหันเขาถ้าจำเต้ค่ะถ้าจำนุ่นไงตีมีเฮตัวอะไรละสาวอะไรจะกระเทยเรากันมันชิมพอดไหลค่ะเดี๋ยวงะตีแล้วว่าถ้าจำให้อารมณ์รัวแล้วนั่นโอเค
จำให้ไอ้เขาร้อนแล้วค่ะจำนุ่นไงจำกงกับวันชิมาเห็นผู้ชงไปจงโคเสียอีพรุ่งดิ่งเสแล้วถ้าจังหลักนักจะชิมกูดูจะตุกมีค่ะถ้าจำเล่าเห็นครีฟ้าบัวช่วยตูเรียนตัวโคเสียชิมแล้ววันกิน expect ตาตัวแล้วมั้งเจ้าโอเคค่ะเบียกแทงปุ่มปากเบียกแทงเตี้ยจงตีโคเสียอับราฮัมอนุนักเตกันเป็นเจ้าตาไหลอับราฮัมอนุนักเบียกแทงกองให้เจเนซิสชงขันมีกันเป็นก้าวตาหนาไหลโมเจเนซิสใส่ทุ่มขันอับราฮัมนี่รักตัวมีเตะขากันหมวยปากเบียกแทงเตะตีมีเตะกันเป็นเจ้าไหลเบียกแทงเตะกันตีมีขึ้นโจปะเทียนให้ตนหนักตีมีคิดชิมดูมีเสปะเทียนสินะทากันจำนักปะเทียนโอกันไงนักที่ข้าชิมดูมีเสข้าเสียจนเจเนซิสใส่นี่ปังอาค่ะปังอาโซนี้การนรำอันพักที่ก็ที่มีเด็กขันวันเรียนหนาวเสเจเนซิสไหลนี้ปังอาการนรำอันพักที่ก็ที่ขันปัสริเตียงรำอันพักที่ก็อารวมจูรำชุงะจุนอาชกอีเชคมขวาอันมุนเทียงโมเรทิงซัร์อันที่มีข้าอวพานจูเลียวะจุนการนันมีข้าจูรำชุงะจุนอันเกาหลีบอยป้าจูอับรามสินะขันอลังอีฮีรำฮีนาเตฟ้ากระเปียกนานิรำจูสีที่จูกาจุนอามาสินอีอารมณ์ลังมีบอยป้าจาขันอับรามนี้เบียกเทงประคาเซอร์ข้ามาข้าอับรามนี้เอาไว้ขัดนักเตะเซอร์มีเบียกเทงปะเทียนเบียกนักจ้ากัลนักะเซอร์มีเสจ้าเป็นหินักจูวาร์สปะกัวนักโซนเตค่ะปริยัตินักโซนเตค่ะกันวันเรียนไรเตวาร์สปริยัตินักเตค่ะวันเป็นหาวเสจูนหูจูนทั้งเลยอะขันอวงอิทอนชีนอีเบเทลขวานิชัวเลยอีอามีต่างรำอะขันหุนขวาจูกาจูเบเทลเลไอกระลักอะขันสีเบเทลข้านิตากเลยอะอาอีไอข้านิชัวเลยอะจูจ่าจุนเบียกเชงจงข้าเสรีบอยปาข้าเบียกขัดยังขัดสิเขาเสขัดยังขัดสิเขาเสหรอวาร์สไลทุ่มนักปริยัตินักกันหูมิจูอตุวิกันวันชิมินามุนขันมุนดังอวันเทียลีมุนดังอวันเทียลที่กับวาร์สไลเรียนนักกันหูมิจูบอยปาจ่าเบียกเชงประคัดอวเสรที่อดีเมมเรทิงซัร์ที่มุนนักขันอวาเทียลีจุกาจงอาจนบอยป้าเบียกนักข้าบเสรแต่บอยป้าเบียกนักเบียกแทงเตกันที่มีเฮมินุงคือเบียกแทงจุดดัชสีเดียวันที่กันพุ่นชิมโคสไลส์นั้นตุจานเลยเบียกแทงเตะชิมกุดูมิจูบอยป้าให้กันในต้นนักมุนdesignated area กันที่ไรจุดที่กันลุนป้ากันกัลป้าท่าจำที่คิสิลาเวนอามาบอยป้าให้กันในต้นนักมุนอามาบอยป้าให้เบียกกันโรนักมุนค่ะเบียกแทงเตะกันโสดูมีเดจวันสิเสล้ออับราฮัมนี่อาเชนักมุนเป่าเตะเอาไว้ขัดนักตัวมีจูปัจเจียนเบียกนักเบียกแทงเสรเสคีเจเนซิสกุลนี่ปกัวและสมลีคิจูอัฟป้าอิสักข้ามบอยป้านี่ก็เปเตอติติกาอัฟป้าเปกออกกับเบียกแทงเสรนักค่ะกับมันกันเป็นหูมีเสอับราฮัมอนุนักกันเจ้าติกาเห็นเบียกแทงไงเป็นจุกามุนเตจนปัจเจียนค่ะเบียลังมังโมเสสอนุนักกันเจ้าติกสงาปัจเจียนเฮเปตายแต่อนุงเป็นติค่ะกันมุขมีสิค่ะที่เสียจนกันวันเจ้าตัวไหลยิสุอนุนักกันเจ้าติกสงาจูลตูใส่นี่ทีมหน้าหลายขันใจด่าตัวค่ะถาจำที่สมานเขาสินะอัดลิงเดียวเราจะตินด่าถาจำบอยป้าฮิชัยก็รู้แต่อาทิตย์เลยอดอกนักเลยสิเฮ้จัดติ้งไปนะพันให้ตัวเฮ้เสบอยป้านี่อาจุลตุนหาอาทิมหาลายะใจตินดัดถาจำจานก็ได้สิจานก็ได้ยังคิดกระเทียมก็มีกินนันบุลมั้งคิครับจานก็ได้ถาจำที่สิอดังจงอ่ะจุกามุนัทลาจำจิงกาเต็นทลาจำที่พอคือบอยปาสุครีทลาจำนักให้กันมุเรื่องมังเอ๋ป
ปะเทียนฟ้าป้าอามาจงปะเทียนสิมีกันบ่อยป้ามันนี่ถ้าจำมาจนกันนี้โจปะเทียนฟ้าป้าสิมีมันถ้าจำเสียจะบ่อยป้าจิสุครินากันนี้ถ้ากันจำเดียวออกบักเกสิยจุนอันนี้จะทนละไงมีช่วยปะเทียนฟ้าป้าจะสิฟังช่วยอาศินึงอาจจะจำมันเกี่ยวกับหาวเลี้ยมฮาโลมินุโรนักจุสินันอาป่าปะเทียนเป๊ะเตะที่มีข้าเบปีอาช่วยอาเชียรองคันอาป่าสินะคันถ้าจำเวลังมังเงปะเทียนอาศิมีมันนี่ถ้าจำเสียจนนั่งละไกถ้าจำเล่าวินกันบ่อยป้าเรียนกันตัวนละที่อิโถโจที่นุ่งบักเขาที่อนุงกันไทยโคเราสงะบอยปารียนะถ้าจำเราอินกันตวนสิเสียจนกันหัวเอาบักไหลเรามีติงสงกันกายก็เมนไลชิโคจงเตกันตังเวเมนก็ไลนะถ้าจำหนักเราอินจนกันตัวเมียหัวไงที่มีเฮหันง่ายดิ่งเกสิตูชูจงเห็นกับวันหูมีกติไลมากับไก่มันนี่ก็ฟีลโคมีโจหลานเลี้ยวตัวนี้เทรนนิ่งนั่นตัวเล็กตัวเราสงสัยเป็นตุกดาสิที่จงจะกระไทยเรานั้นเทรนนิ่งกันเป็นตัวที่ก็เห็นนั่นชิมมีนักเลี้ยงจงมีน้องตั้มปีนั่นชัวร์ก็จะเปลี่ยนงานของแต่ก็นั่นชัวร์แต่เราได้แต่กระโดดเจ้ามีน้องวิเวลแต่นั่นชัวร์มีเฮถ้าจำมีน้องพิมแต่กระจุกเขาจนถ้าจำเดียที่มีเฮกันนุนนักนี่คือใจที่ขันดักไทยโคเขาเพราะฉะนั้นถ้านั้นจำเวเขาที่เฮแกมาจงในตุชุนจานกันนุนนักขึ้นก็ฟีลโคกันในโจนเปียกหนักจงเทรนนิ่งกันตัวหนักจงขึ้นบ่อยป้านี้เที่ยงทราวนักนุ่มปีเขาตีเคอันนั้นฟีลเขาเจียวมันจะกระไทยเราสินั้นไกมาไล่จนก็ฟีลเขาไงที่คีบอลเคถ้าจำหนักเตะกันตีมีจุดสิดูชุดในการโจนเปียกมีนาเฮอัฐาเตะอัติมีนันไลตั้มปีกาลักเตะอัติมีนันไลฮีบอลเคไกมานี่ก็ตีเขามีเสลาเจ้าไกโจกระไทยมีเตะบ่อยป้านี่กระติมตัวนักเปียกมีเตะกระชิมเจียวเคกระตีเขามีสิขับรรทุกมีนุนนักชงเรียนอัฟดวนมีไกมาก็สิตีเราปะเทียนนี่เรียนดวนมีสิข้าปอลข้าถ้าจำเราอาจังเขาเรามีลองเตะเห็นสิถ้าจำชิมหาวมีสิถ้าจำเดียวปวดจนทองเดียวหัวข้าไงเดียวตีข้ากระชิมดูมีเตะสิข้าถ้าจำนักกองกันมาเจ้าอะไรตุชุนจานะเด็กเขียนักตัวกันหาวเตะไหลเด็กเขียนักเตะกติมีเฮที่นุ่งปีก็ที่นักนุนนักเด็กเขียนักที่ก็สี่เหลี่ยมแล้วคนนั้นทิ้งพังเล่าล้อไว้ตุชุนกระโจนจังในขณะนั้นเราหนึ่งปีสิที่กันเสลาเลยเสลาหน้ากันตัวปีสลัดเตะพังดูเรากันทนนักจ้ากันทันนักจ้าขันกับวันที่มีปอลสิข้าปุ่มปากเบียกแทงที่มีเฮ personal altar ที่มีกองเตะโต้ไอเต้นกันวันชิมจังมีข้านับปุ่มปากเบียกแทงคุยกันได้สิที่เฮตุชุนจานับวันฮัลวันเห็นดูนะมาจู่ๆนับวันชิมเจียวทำมาหาวนั่นดีลักปีกจุจานลายเหล่านั้นอันนู้นเลยสองครั้งกันวันทอกอันนู้นเลยเตี้ยกันนั่นทิ้งหน้าพังมันนั่นทานหาเรามั้งปุ่มปากเบียกแทงกระติมจะบอยป้าเฮนั่นเบียกนั่นเปะใจน้าบอยป้านั่นเบียกชดนักคุยกันได้สิที่มีเตะค่ะนั่นตัวเรามีข้าชิมลาอุโลakan nek sulati pun asilau le asilau ton toka tu chun cha la se lung thiang te khan chim thoma ko si lo pat le pat jong zau chuk lai la si nek lai la si kan than chau na kha se du tha se kha ki ka le po na tum pak biak theng ko ga da si alright okay kema pum pak biak theng cho ki na khan se ina khan khui kaอีคนจงอ่ะอีคนจงอาศัยก็ที่มีนั่นก็เป็นที่ตัวชิมเลนหาวตีแล้วเว้นโอเคค่ะอีคนจงก็ดูง่ายค่ะอดังตาบอยป้าให้นั่นเป็ดแต่นักปุ่งฟานเต้นอามานั่นต้นหนักมันคือกระดาษสิ alright ค่ะขันประคันสลายนั่นนี่ขัดลองปาลักมันรออะไรมั้งฮะมอเตอร์จงอ่ะที่เขาโอเคมอเตอร์จงอ่ะมันเรียนั่นเรียกเราที่เขาโอเคใช่โอเคเสร็จค่ะไปกันปะใช่อามุนเตะค่ะคุณกระดาษสิ
ก็เทกันมากันอีนักคันชุ่มขึ้นสลับ อ๋อโอเค ชุ่มว่า alright เริ่มนักเพราะว่ากันดูอีนัก โอเคอ๋อ เซเซเซอ๋อตัวเดียวกับชิมบันทุกขันเบียกแทงที่มีเห็นชิมมีปอซองขาสิเขามีลองเตะกี่เซกับชิมดูมีตุชุนักกับชิมดูมีเตะโจบอยป้าปุ่งมันเตนในเป็ดเล็กนักเตะกับชิมดูมีบอยป้าเฮกระโถกบักกะที่บักเห็นกันในเป็ดไล่ไล่อามาให้กันชนแล้วเตะกับชิมดูมีเตะคือในชิมมีปอลค่ะสิเราที่นักสิเราโฟเอชนั้นกับวันนี้ฮัลดูมินหาเตะค่ะกับวันเฟียนตัดดูค่ะก็เลยตาโอเคขอเสร็จก็โอเคอีนักขันอีคุณปองอาจุงสุดสลาวกันเจออีนักขันจะสนะอีคุณชมาอ๋อสิค่ะดังตาปะปอก็เรียนจวนนักอะเรียนจวนนักอะใจตีนเรียนจวนนักอะจนจวนป้านทากระจำเป็นโอเคเสร็จค่ะมาเลยปอลตาอะดูนั่นเรานั่นเนี่ยก็ติดนักขัดสุดแล้วก็ทุนเดินจงก็ถูเลยสมบัติบุษราก็เรียกตรงป้าก็เรียกคนว่ามาคำทักจำโอเคเสร็จค่ะจะวิลจะสิกบเสร็จแล้วเฮ้ยกับวันฮัลลุมินหาเตโจนั่นมาชงจงอ่ะเห็นตัวเรามีจงนั่นอเมริกาเลยค่ะปอลค่ะท่าจางจงลาเวลเราติค่ะก็สะดุดท่าตัวดูโนฉันเตสิค่ะตัวเจียมีนเสียจนท่าตัวที่เรามีนเสียจนตุชุนจานบรรทุกเฮบิเคียจานสิเตียกรวดเดียวจนเปียกที่มีเฮตุชุนะกันจนเปียกมีนาเฮมีดังจงเนี่ยอันนี้จนเปียกเล่มตินหาอะไรแล้วปะเทียนเบียนนี่ฮิตุออกสิเตียกันจนเปียกมีกันชิมีกันไทยกันตัวเราจนบางทีเตะเห็นหูเลยปิ้นลังมังคือสิโกนั่นตัวเวสิมาคันนั่นตัวนักกันทะชวนนั่นหูเดียวไล่ทันเช่าเดียวคือสิโกมาสู่จ้าจนตุชุนะตัวเรามีนุ่มเสียจนตัวดิ่งข้ากับวันอินฟิลดูมินหาคือสิข้าที่ first and last เด็กที่มีเตะเฮจะได้สิกันที่เสียจนจิงก้าเตะอปขัดนักเตะนั่นตัวมีเฮบอยป้าเบียกเสียอดอกนักนั่นอีไลเตะนั่นตัวมีจงเฮบอยป้าให้ชนคิดเสียที่คือ first and last เตะก็ชิมดูมีเตะก็เสียเฟียงก็ละมั้งเสียจันทร์ปีโจจิงโถยโจกันเฟลปะก็ไลเตะกรวดอดอกนักเลยกันอีไลปะเทียนสินะอดอกนักบิกันชดมีปะเทียนสีเคหารง่ายมีสิกาเสียจนจิงไรกันวันทกไหลจิงไรกันตัวเที่ยวต้นมีโจเชื่อจะฟังถึงฟงวันชัดตัวเราก็ลองดูกันค่ะกันอีเตกันวันเช้าสิเราละอารามเนี่ยวันกันเสาร์เองกันมีจงกันเอาดิเราอับขันนักสิตะกันโกกันฟงนั่นสิเจียวมากันตั้มปีก็ล้มมากันวันเช้าจะได้เมสเซจราฮะให้ตีกันวันเช้ากันวันท้าย Facebook นะกันวันเช้าจะก็มาทักโพสต์มีนักอันไลค์เข้ามาเป็นจะได้อันไลค์ที่อตุกชิมมีปอลเคนั่นมาเจียวจงนี่นั่นตัวโจมามีจงสิเขามีเสียตุชุนจานี่จนเปียกท่าจางเปียกกันดูมีนาโจจิงกากันโทละจังกาเต้นอปขัดนักกันตัวมีเฮอาเรียนกันจวนเปียกมีจงจาลนักกันเปตูกันนุนนักจะอังไงดีตุปะเทียนเบียกปะเทียนให้เบียรัวบักเสดีค่ะไปเขียนนักไงบักกุเตะเตะกติมีขามาจุจุเสมาจุเบรัวนักเตะกติมีจงจะอีปะขึ้นเสลาโฟเออีปะอันเสลากันฟงข้าอารามเสียกันสาวตุเสียจะท่ากันฟงเตะข้าพิษสิล้อเกี่ยมาตรงนี้ก็ตัวมีเชียร์กันดูมินหาโจก็ทวีกันจุดที่เกี่ยเตะก็อีนักอีคนเกี่ยอะไรกับมะเข็นเกี่ยอะไรกับมิกี้อาจุนเกี่ยอะไรกับมะเข็นก็โทษละจังกันอารามกับวันพี่เกี่ยอะไรกับมะกับวันจุ่มก็จุ่มละจังกาเตนก็คุกกาบิเลปะเทียนสินะทากจำ
กระจำมีโจบอยป้าตุจิงดำเต็นนักพักเตอร์จากอารมณ์นินชูนกระตัวหามีกระตัวหามีเวียลเตนังมากันเป็กกาฟนูและกาฟป้าปลีอันมินก็กระชิมนาบิ๊กเฟลทุยโจวีจงนักเที่ยงสงกันเป็กกันชุกฮาร์ดีลักเตกันซาปีเต็นมันกันเตะกันนักนังมากันเป็กนังมานี่กันกิลเวียงเขาเตะที่มาขานุขันคริฟาบูจาทากระจำคริฟาบูจาอะไรเต็นลุงเรทัยมินฮะอาโจฟักมินามสิทธิกิทากระจำเป็งจู่ๆตลอดแต่เห็นตัวเขากระจงอินไนเซอร์มาอินันสินาราดิงกสิทธิกากระชับมิจุนันมาจานเสเวเขาด่านันสิทธิกาไทยนาเหล่านั้นฮิคริฟาบุกัลไลติกาเห็นฮินักคริฟาบุเสอัฐาจังดรมินานุมเสียจนอัตุบันตุกันตัวมีท่าจังหลักฐานนักสิเขาเสเตนันมาจานทากระจำมีมาจู่ๆกระชิมดุมิจูไก่มานี่กระตัวมีค่ะอัฐาบิกปอร์หดนักสิหินเหล่าอันเดียวมาจุบันตุกินอัตัวมีนันเวเขาไลนันตัวติกาขันไก่นี่ตุชุนจ้าท่าจังเปกันดูมันจิงการนันโทและจังกันใจดังนันตัวลาดะนันชดมีค่ะเบียนันรู้มีค่ะปะเทียนเสบักเสดีค่ะท่าจังเปกันดูมีน่าจะเสจนเรียนตัวนป้าทากระจำปะที่บรรทุกค่ะท้าเวเขาท้าเราก็แต่เราเที่ยวสินะอาซาเรานันโทกาเตะปะเทียนเนี่ยเบียกชนนันโทกาเตะกันสินิเวลเตะปะเทียนสินอับติค่ะมาค่ะปิ๊เตะเชียวล้อเรียนนิทานนันจำต้นมีค่ะท้าตุกจำออกสิเปออกสิค่ะข้าสิก็นั่นลุงทิ้งชงอ่ะเห็นตัวจังมีนุ่มเสียจนนั่นนี่เบียเขียนนั่นไงจังไรตัวนี้เรามีปอที่ตานั่นลุงทิ้งชงอ่ะจุกอามุนเตค่ะที่อีคุณจงที่ใกล้จุกดูเราหนักจูอีคุณคินเนมตุกก็กระเมเราประเทศสิทธากันจะมาจนคุกบิลเดียกที่มีสองก็คุกบิลแทงจะหาวหมดเดียอักฮัลมีสองนั่นเขาไหลคุกกาบิลเราเดียอติมีนั่นสองนั่นปัลเดียกันที่เวลให้นาเราสินั้นสัลอาซิมีบอยป้าสัลอาซิมีนี่บอยป้าสินะทากันจำติกาคุกบิลนี่อลังตรดุมิโจบอยป้าสันกัดไล่เราเฮียนังมาบ่มกะฮาวเฮียนังมานี่นักอุมปีลาวะจนใจมันก็เสลาเฮตีอลังนักค่ะคุกบิลบักกันสิเตียกระจุมก็มาจู่จ้าคุกบิลทากันเปกบักหน้าคุกบิลเราไม่จะไปเทียนได้ไงเราแต่เราฝอยไปเทียนจะลงทินอาเจ้าตูเสียสินั้นคุกอาบิลเขามีเป้าฉะนั้นคุกบิลล้อนี่ขัดจานขัดตาจนคุกบิลเล่นดูเล่นจังกันนี่บิลโคเราจานกันนี่บิลโคเราจานอภานริมไลกันนี่บิลโคเลียวเต้อันคุกบิลเต้นประเทียนสินะทาจำมุสิมาจู่อะไรเต้นทากันจำติกะช่วยตูกันสิเวบันตุกินกันช่วยมินหาจ่าจงขัดเป็นเล่าเต้นจำจิริมุสิตีเตจงกะมันชับกับวันดุมิสิค่ะคุยกันก็จำลายติกะนันวันนี้เฟียงเดี๋ยวมาจำออกจู่จำโลออกจ่องะที่เราเฮียมีติงสุงพิจิตรนักมันตัวมันกันจำก็แล้วช่วยตัวเวลเตตีหาวมาฮัลโหลที่เขาบอกเสร็จค่ะถ้าจริงทอกเต็นตัวเขากันจมอะไรอดงนักอีเบียกันรู้มีจงปะเทียนเสรามเสกันนงกันสังวาลโพลเมสเซจเลมละเส Facebook น่าเลมละเส Facebook เลยคิดว่าตุกฮีอามักตุกนักจู่บิกนุจงแค่อาเชียลซานะเห็นอักลาวเตอร์ต้นจมตีเห็นกันถูกเอาไว้ฟงนักแค่อาเจ้าตองเลยกันอีปะนักเห็นรู้เราไปกินแต่กินนี่ตอนก็กลาวตุกตัวใจดัสิงากอันนี้อารักเจ้ามีขันนี่โจนักสิก็มันก็ไอ้จังรู้ที่ขันนี่นักขันนี่ตอนนี้จะเป็นอามันตีเราว่ามันไม่ได้กติจานก็ตอนก็ชิมดูมิเจอคีย์บอลนี่อาการเตรียมต้นตุกติกาปะเทียนเรียนไอ้เบตักหนักจงแค่กันโดนต้นตูสิกันจ่าของจงอ่ะชงคา relationship ของจงอ่ะหอยเราคอม relationship ของจงกันโดนต้นตูสิจ่าขันขับรถเขาเชียร์เลยอดงหนักเลยประคันหนักกันเบียกมิเจอกันชนมิเจอปะเทียนสีออกสิดีค่ะกวันชิมดูค่ะเป็นหินักจนบีจะได้สิเจอไบเบิลมันลายจากกันจนเลี้ยวขันใจลุกกันดันเทียมแต่คนเทสตันอะไรข้าจะได้สิข้าลายจากกันจนขันบีสิมาขบาวจาเรียนแล้วบางทีนจนมีข้าตุชุนจุกันจนเวลาสีตาจะได้สิคิวตากูเรียไรฟ้าสีอะใจกูนายไรฟ้าสีเอลตาเสียงselaluตอนละก็กาแฟselalu
ka vaita esta kalong esta se vaita phida nan thok thangai se zeta zungzal mithasi zomti ma thathleng lote chuvaita dida nan tangai ko itu ko chu minau polta nan thaima chu pol chu thepa ko te okay ha bi he toy non ten kan van chim lai bible charel te ti mi he kha bible cha tin se kan van din ta lai mi kan van pe te lai chulawa chon kan batuk sur lai batuk nu chon he thalawi kan van din lai minute pasha chung ti ma merling no okay minute pasha chung slai pathum la minute pasha kan van lut than thalai mo kha relax ten coffee kanกันวันทกปะทันอะไรบ่กันมินิประชาจะสาวบักเห็นเจ้าเสทาโกเสข้าเสียจนเวลาคอฟฟี่จงกันวันดิ้งเย่กันโพจงกันวันอีไปเดี๋ยวเสร็จแล้วไปเอ็กซ์ไซส์กันตัวปีตัวเราเต้กันตัวปีน่าเสร็จแล้วมิดกูเชียวนักะจานเลยเจ้าอันนี้ลาดพุ่นโกเลยมิดกูเรานักค่ะโกเจียวเขาก็มินตัวพอเลยมันก็เฟรนนะซะมันกันตัวปีนโปะค่ะนองไงหนักแท้กันเป็นตัวอะไรมั้งตัวนายบอกว่ามันกันชิมไปแล้วกันตัวต้นมีค่ะกันตัวกันถนัดเสียประจันจะสุดดักไงล่ะมินิประชามินิประกันนี่สาวถนัดแล้วกันนี่ถนัดมันติดส่วนกันสาพิเศษแต่กันเดียวก็เนี่ยถนัดใจแต่กันตัวชัดค่ะเตี้ยส่วนนูเลยจ้องกันนุ่มเราเลยexercise กันเป็นตัวเท่านั้นแหละกันตัวเป็นมีแค่สกอลกันปูนี่กันตัวเป็นมีแค่สกอลแล้วopposite ก็ติดละจุดเตะอะไรก็มีเบียก็ชิมลาเป็นอะไร right สุกันออกเลยสุดมั้ง and then left สุกันอะไรเส and up I mean front จุดหายสุด back จุดหูเลยเส oh sorry ชุดนั้นเลยนั่นจำเข้าละหรอokay so right ก็ติดขั้นส่วน left นั่นจำละโมติลูกป้าติดตาจะไหนจำหาให้ตัวตรงเตะนักการลงขึ้นจะอันว่ามาแล้วตัวป้าติดกันจำท่าละ and then front ก็ติดขั้นส่วน back ก็ติดขั้นส่วน front นะโอเคอาศัยปอกค่ะอะไรตลอดมินก็ติดก็ลาจะฟอยนักส่วนนี่เสียงมาโอเคกันใช้ท่าละโม ready right ข้าเขาจะไอเปิดคิดกันลงกิน alright ready rightนึกถึงฉันนึกว่าเป็นชิมเปา alright left front เขาได้ปะก็ป้าหันหน้าป้าสวยปักเลยแต่ว่าขนาดเดียวไปโอเคไอรถตึกละรถละมั้ง or เกมนั้นจะอยากได้มั้งก็นุ่งสิงชันจ้าออร์เลเกสเซม ready okay ready alright I bet sorry go okay okay ready atu jarang pinsang lamo kan stop palo left right okay atu jagan ke lai khamani hal tan houseอันเก่งค่ะมันอิมเพตตาเขาอันบาตุกลาเจ้ามันอิมาลิสตานะอะไร
เอาเลยจันโอเคจันตั้งไหนตุกเราเลยมาลงก็สกเสร็จแล้ว Sesek kenderomkan pe biang tuan hasia. Mereka nanti penih kemai te bendir tarik tu lah. Tlai mi pol kha bendir ta. Oh sinang manik Nan luk lan kha atu mi kha kan zuim hangai ro tin nan ma pen nan rak zuim ma de we kha se se chen kan siau de chang lai da te kan van pen ha lai mo se chon Moses ni pathian ni fiel mi rian atun kho nak dinga rak tu peng mi chu pathian he pe tai te nun kha si ma chu pe tai te nun te kan ti mi chu soi tu asmi pok ne pathian he pe tlai lawen kri fa bu me pi foi kho se lo ti kha kan chim chang ma ki kam ha thak ki van zo to lo chan nge chin kan tu ang hanan ko se lo ma ki luk dal ruk thom thum la pako nak te kha hi ka le pol ne van kan rel pek ta to lo o kan di lak te ko se luk peruk som thum la pako man khat te kan rel lai ma ki babol ne akan chip du mi te khe foi tu kan sina ka pi ngai mi si te krote luk 639 kan humaมันก็จะเรียนหาเสบ่ปานนี้อภิเทียงทารินชวนากันเปียกๆก็เสค่ะกันวัดไทยบักมีเฟียงมีโจนี่มิโจขาอาช่วยเขาเล่าติเสอาช่วยเสียจนอันตาลายอันที่ก็ลายที่ข้าบ่าวเนี่ยกันจนเปียกมีจุเสช่วยตูนันสิติกาช่วยมีนั่นไงมาขันนั้นช่วยมีข้าอตูมาทักกันหูบันตุเข็นขวมหูเล่าปินนั้นช่วยน่าเสียจนนั่นตากปีซิมหาลายที่ข้าเฟียงมาจุโจเฟียงแต่ก็วะเฟียงบักมีเสบ่าวจงนักกันจนเปียกแกมาจงกมิดก็หุบปลอการกระตุ้มไหลกระลาก็ไหลกันหุยการช่วยมีเยอะที่จงข้ากันตักปีก่อนทาละมาข้าตุนิงจังเสข้ามาสติเสียจน3 number ซาเลให้กว่าซาเลปังอาไทยมินันมะอาจะมินันมะเสียจนวันกาลตาสิกันจะเราเสียจนช่วยตุมิดจอกง3 ซาเลให้กว่าซาเลปังอาข้ากันวันไทยจังมะ alright ข้ากันวันเรียนหาลายมุนขัดเตะซาเลให้กว่าซาเลปังอาเสนบีจูกะเกจ้าไม่อินสิกลัมจ้าเจียวนักสิมาจูปะเทียนเบียนี่ลำกันช่วยเล่าเสียจนใจเฮดกันข้ามิดโจมีเฮบักกันขัดเดียวตัวเดียวกันวันขี้กันหูมิโจและมิโจอันช่วยจนอันตายฮอร์จกงสงอันตายที่กันหูจูเวบันตุกจนไบเบิลกันเรียนเล่าไบเบิลนี่กันนักลำกันช่วยเล่าเสียจนมิโจกันสิเขาzoom ตูกันสินักจงมิโจกันสิอะไรแต่ช่วยตูจะช่วยมีกันไงอินหาติกะกันหูเลยช่วยเมียนติกะกันมาช่วยตูเนกันมิดอจจังเสียจนกันช่วยมีปอลข้าควาตกันกัลปินหาลกันพักปินหาลายฮอร์จกัวกะสกอลมา
มาจูจ้าจนโมเสสองข้าปะเทียนนี่เปตายเทียนแปงเตกันตีมีข้าปะเทียนนี่เบียอาชิดมีโอข้ากันเรียนมีชงสองปะเทียนนี่เบียรัวฝ่ายต้นเตียนหอยกมประคัตและพันเบโรบรรทุกเตียนเบียรัวเตกันตีมีข้าบอยปานนี่เบียรัวลังมังมีข้ากันมุติกาช่วยตัวสมีนาเนปะเทียนแฮเบียกันรัวแล้วปะเทียนโอกันไงตีละวะจนมาจุกาพุนะจนกันช่วยมีนาวิอาเตกันกินหาปอลเคอามายปาช่วยตัวปัตลาละนูเลจูมีวิอาแต่จงเคอตังเลยกันเชียงพลังปีเสอันตาดิละอันทีดิก็เลยจนช่วยตัวนั้นสิติกาไบเบิลเรียลลวินช่วยมีจงมันคอมเมนต์เขาสินั้นไบเบิลเรียลลมีช่วยให้ใจตรงนั้นตีนุนตีเสียจนนั่นหลักปีตักตักเขาหน่าไรกันหลักปีตักตักเขาหน่าไรถ้าจำเจกันตีมีแล้วไบเบิลเรียลเจกันตีมีจงให้มีอะไรที่เคยตีเขาไหลปะเทียนเสียหรอกันนี่มีนงสีสิหรออีเป็ดเล็กนักเตะกันตีมีโจกันมาจงในปะเทียนข้ากันชดเวหาวปะเทียนจงในกันมาข้ากันชดเวหาวมีข้าเสมาจู่ๆเป็ดเล็กนักเตะกันตีมีข้าเสข้าดีอัลมูดีเนี่ยอาชิมเตะกันตีมีชงก็ว้าตุกมีอามันบักเตะกันตีมีโจมาขี้ข้าเสข้ามีรางฮอลอินตูตันจุกันเรียลตัวอะไรโมตัวไหนอดไหลเล็กเก็ตไหลตีลองอาเจียกมีจงข้ามีรางฮอลอินกันทัวร์ไรเดี๋ยวข้ามันก็เทวันเรียลตีตัวเส In our prayers we talk to God in our Bible study God talks to us and we had better let God do most of the talking หลายคนกันเละเสียจนทากันจำติกาปะเทียนข้ากันชดเส Bible จากกันเรล Bible จากข้ากัน study กันตัวติกาฝรั่ง Bible จากกันเรลติกาปะเทียนนี่กันชดข้าพุ่นนี่กันมาในปะเทียนกันชนปะเทียนนี่กันชนเวมาจุพุ่นนี่มีสิติกาอตังเลยวันที่มีจู we had better let God do most of the talking ฮอลเดียกันที่มีให้กันมานักปะเทียนข้ากันฮอลแต่แปลงเดียวดิ่งสิที่กสินั่นนุนนักวันรวดเวลานั่นสราวนุนนักทานจำติกาปะเทียนนั่นเป็นอะไรติกาทานจำมีข้านังมานี่ปะเทียนนั่นชนเสปะเทียนนี่อันชนนักจูไบเบิลจานเรียลมีขันอันชนการหัลตัวนั่นอะไรลุงเทียงเต็มเป็นกระเล็ดตัวหรอปะเทียนมาหัลเดียวนังมาดาปะเทียนให้นั่นเป็นอะไรนักกระเล็ดปอปะเทียนมานั่นหัลเตอร์เดียวนั่นมาดานั่นหัลตั้มเดียวนั่นมานั่นหัลตั้มเดียวเขาข้ากระเล็ดปอตาปะเทียนมาตั้มเดียวนั่นหัลเตอร์นั่นมาดาตั้มเดียวนั่นหัลเตอร์เขาดาตั้มเดียวหัลออกเสียกันนี้คิดจะหัลเลนมันกี่เขาทุกเลนเราที่เขาง่ายๆเตี้ยจนมาจู่จ้าจนมาจู่ทิลปนี่PNB เดียกที่มีกับปะเทียนเนี่ยเป็ดไหลเป็นนักดิ้งเฮร์เดียกที่มีอ่ะขันถ้าจำข้าเฮร์เราก็แต่เราฝอยเดียวถ้าจำจะเฮร์มีสิเฮร์นักสงฆ์ก็ชิมจังงี้ไบเบิลจารีลชิมมีจ้าอะไรเต็นซูมตูกันนักจะวุ้มที่เขาเสร็จนั่นนี่โจนั่นเลี้ยงจงอ่ะทราวนุนนักมีนุนนักพี่ก็คิดมีนสิเวติกามาฮิปะเทียนนี่ชดเบียกละเว้นมีนั่นช่วยจิตเจตจนนั่นหลักปีบักกุนอะไรฮอดจุกจนนั่นหลักปีบักกุนอะไรนั่นหลักปีบักกุนอะไรมาจุดที่นุนนักราลินเอาหนักเด็กค่ะหามีก็สิบิลิกราฮัมนี่อัชิมมีก็ว่าไงมีเตโจไบเบิลฮีปะเทียนเบียฮี God's love letter ที่ปะเทียนนี่God love letter จะใจกันที่โอดนักจุกวดที่นวกและตั้งวาจากกวดเคอตูนวกและตั้งวาจากกวดที่มีอตูชนะเห็นจนอันไทยแล้วโลกันฟ้าเลยนี่เห็นนั่นกันนี้ชันเลี้ยวจนนวกตั้งวาจากนวกจากกวบที่มีปาลปอลนกุดวันเทียร์ตัวเชื่อว่านักกวลมานวกจากกวบที่มีนกุดวันเทียร์ตัวนี่นักกวข้าหนูละพ่อตั้งวาลจากระเล็บบาลโคที่มีนกุดวันเทียร์ไว้ตัวอัดเสียเราไม่ข้าลีลองเต้ไม่ลีลองเต้นั่นสิข้าสันเลียวชนะจนสันเลียวฉันที่จะอาวัลุนตุกมีแค่เราแค่ไก่มามันนี่ก็ไทยรีกันครัวประคัตปานี่เรเวนเฮียร์เจียวนี่รักกันชิมหักเฉียดเลี้ยวจังมีกันชิมประคัตปานี่ตั้งวาลปานี่เห็นนุเตประคัตที่อ้วนตุกเตะตีอ้วนตุกจากกดกูตัวไรเตะตีมินาโปลจากกดตุนิงเดินเทเราเสือละมานี่คิดว่าเปียกเสียแล้วมีคิดเปียกจังหนักสิว่าเขาจะรวงแล้วชิจุกเทวิเรา
มีแค่กันเปียกตันหาจะสังวาลปานี่จนจ่าจะกวดเตียนนงมุสุขะหอยปะค่ะจ่าวักเปียกเปียกจะจ่าจะเที่ยเลยนังมาบักฮีกันอวดตุคอยกันจนจงคือนังมารุมรอลองกันเจ้าจานกี่จงนังมาคงลองกรวดกับไอจงนังมาคงลองกรวดที่โปลค่ะสเปเชียลอินวันดูอวันเตียเลยนังตานักดูเวมอติค่ะที่จ่าวันกเล็ดติค่ะสิก็นู่นนี่จนอรวดเวว่าอวดเวสิเท่าไรจะจ่าค่ะเลยหอยปัจจุบันเปียกจ่าเผาไล่วันเรียไล่จะอังไงตุกิจ่าจะวันเผาจนวันเสาวันเรียวันนี้ใครจงการอวดเวก็นมตุนิงก็จะติดส่งกันในเฟลโฟนจีที่วันเดียวเลยอวดนักลองแต่เขาวันที่ตั้งเลยแต่ขันสินาอินที่ตั้งเลยแต่ขันจ่าค่ะดงที่สินาที่ขันจนชินิท่าที่เราช่วยมาค่ะอนุเลยวันก้าวไล่ค่ะรู้ฟักตุกสินันอนุเลยใจดที่ไทยเราค่ะเลยเสียแค่หัดตุกส่งก็ใจที่สิจงก้าวกูตัวรังแต่สินาที่จะวันก้าวเวอดอกนักตลางขัดเตวันชับมิโจนั่นฮับตำตุกหลายๆก็จะฮับตำครักตะกริเคจนประคัดป้าจะอาทิตย์ตุกจุนฮับตำเลยตำเราจะกันฮับจุนนาเกี่ยวเลยมั้งกันฮับจุนนาชวนเลยมั้งเดี๋ยวกระเทียกระทะเดี๋ยวกันเดี๋ยวจะกวดเตี้ยกันตีมิโจเคเรียนเราขินโคเสร็จแล้วตูฉันเขาเลยกันชิมเสียจนกันอวมีกันนงากันตังวาสิเราเลยกันอวร้านจงอ่ะเข็นกันอวมีคราชกันไงมีตังวาเลยนงาปอลนี่จะ direct message กดคิดชิมก็เสกัน Instagram มาสิเราเลยกัน Facebook อ่ะมา like อันเปียกมันน่ะเข็นไอ้เจ้าเรากันให้คนเลยคอมเมนต์เปียกชิ้นน่ะเข็นจนเรียนเราเลยเราให้กันคนเราคิดบันตุกเสียเตี่ยชิมดูมีแต่ปะเทียนเบี้ยโจakan dot nak love letter sia ti ma chu cha chun pathian bia kan tlai chan tuk ok kan du tuk ok simi kha kan rel lo pathian bia kan hlat sia chon zai heda kan hla ti si ama pathian lila he kan hlat arwang cho pathian ni akan chip nak cho pathian bia hen asiton thil dang jong kan chip ko thong tha kan nge nak jong kan chim ko sinan zoom nak laya api chal mini chon mini thong tha an chim mi kheท่าจางหลักนักลองเคสีออกเสร็จแล้วกันท่าจางหลักนักโจกันมาเตนี่ปะเทียนเบียกันเรียลเวกันเฟียนเล่าเวกันเฟียนเล่าบุปผิกันเรียลเข้ามากันมาท่าจางหลักนักกันมาเตนี่กันตัวมีเคซุ่มนักเลยอะอปุยติงมินหานุนเสพาสตอร์เตเอเวนเจลิสต์ราอาบ่ฉันมีแปงมีเคซุ่มนักเลยทราวเลยใจติกมันมินุงติงสิโคเสร็จแล้วบัดจุดกันวันลักตรดูมีโจปะเทียนเบียเราเห็นดันนี่ชิมโจช่วยตูโจปะเทียนเบียเราเห็นช่วยโคชิมเราจุดจ้าจนนินนี่ชวนเฮปะเทียนเบียกเรลเวกเอาตัวอะไรเตี้ยไว้อิติมตัวเราตีกระดูปะเทียนเบียเรลเฮทิลฟอยจะชิมเราทิลฮาระเสอาจารย์เปียกจงแค่ฮาระอาศินาเบลเดปะเทียนเบียกันเรียนเราเสียจนอาศิเขาเราไม่สิจ้าปะเทียนเบียเรลอิติมบักนาวเสไกตัวโคกาจอมเวมเตโจนิคัตตา chapter ปฐุมเตเรลเคกะติบกะตัวหลังมังมีเตเสจิงเลยอะขึ้นกูเท่าฟ้าแล้วก็ท่านะกาแฟกินก็ดินดิจ้าก็แต่กินก็จะจากก็เรียลตัวนี้ถ้าจำนากันเบาจะเรียลเห็นต่ำเดียวคือจานกับมึง chapter ปฐุมเตเคกระตัวหลังมังมีเตเสไก่มาเรียลลิงบันตุกันเรียลเวลเตียกติดูนักสิแล้ว chapter ปลีจงปังอาจงเรียลมีนั่นก็แล้วสินั้นอะตอมบีก็ chapter ประคัตเตตัลสิแล้วละ chapter ประคัตนันทีโคลมหนาตัวเบียประคัตเตตัลเคเรียลเขาล้อที่จูเรียลอิติมล้อที่ท่าจังเปกันดูนะอีกก็จูกชิมติกะเห็นชิมโซสิลาวินตัวชิมขี้จัวมุติยาตัวกชิมเลี้ยวโจมาจงกาโจเวกเอาตัวอะไรจิงกากระโถละจางก็แต่อปขัดนากระเบียกมีเฮกระชดมีปะเทียนสิเขาตัวเสจะอามาเบียจงเฮจานกันไงชุนเตกระดินหูจงเมื่อกี้ลายเตจงมาเชปเตอร์ขัดกระเรลโคลจงอ่ะตัวเบียขัดแต่ตลางขัดนี่เตตะเลยกระเรลเวตัวอะไรที่บิเคละยังไงเราตีกันดูอดอกนักตุชุนกันเทรนนิ่งอดอกนักเลยกันทากันจำเตลัยจุดที่จงจนนั่งลงชุงอีมีนาติดมีเตสราวเลยท่านชาวนดูนักเตช่วยตัวประคัดนสีนักตัวเราอัฐาเรามีปหิเตตเลยจะอัตลมบิกอันยังบิกก็ตัวหาวก็เตะบิเขียนนักมีเตจงกันนังมาเตนี่นาไทยไลนั่นเอาบุกเตจงกันเดียล้อตัวนี้ทอกกันตัวจานทอกกันฮิเตจะการจมเวตัวละบอยป้ากระบอมตัวกระจางฟ้าตัวอิเดียลบุกล้อตีกันดูเดียวมาสุดเตจกชิมมีลองเคยสิละเสร็จแล้วกชิมมีนั่นตัวตรงเราจนกชิมมีอลากาขสิลายจากขัน
กชิมมีเบียเตะบอยปันกันดูเปียกมีเบียเตะสีจักกันอีจอมชุ่มมุติเตะค่ะอดอกนักเลยทากันจำลายเตะจงกันฮิเตะฮิจ่าชงเตะจงกัดเดียลเลยอาจารย์เลยอเมริกเตะจงเดียลมันละเดียวกันเนี่ยเป็นตักเดียวเสียจนเที่ยงสามนี่แล้วมันก็ช่วยเดือดพวงไปเดือดชุ่มๆค่ะบีนักนักจุ่มขักสิโมเสสนี่จนอดุติมีเฮอาตัมปีจูกันเจ้าไล่ละเวเอ็กโซดัสชงกันวันเจ้ามีชงอ่ะขันเกมันลองนี่กันวันเรียกคนไหลอวาร์สไซทุมินกุลลีที่ยังข้ากันวันเรียลมีข้าสิข้าชงอ่ะขันเจตรูโจโมเสสอนุปีอปาสิโมเสสอปูสิอวกัลติกาอารียนตัวนิ่งมีช่วยหันนิ่งข้าเจ้าติกาอามานี่จิงกาเตะเท่ามาลองแต่ในเบียใจมีนาข้าอามุติกาเบียข้าฮัลใจด่านตัวมีสิที่อติติกาเบียข้าใจนาติกาฝอยนักจนเสียอปูเจตรูเนี่ยอติมีโจ verse 17นักขันเจตรูนี่โจนอะไรอีนัตัวมีเฮอมันเล่าที่อตินัตัวมีอมันเล่าที่อติมีเฮช่วยดูประคัตสมีปะเทียนนี่อามาปะเทียนปักนี่อาทิมีป้าจ่าเห็นอันังมาเจตรูนหานี่นักชิมกะหาวเล่าที่ฝอยเตเดียวฝอยเตคือปะเทียนนี่อาการทีมีกันสิไอปะเตียปะเทียนมินพุทธเข็นอีปอร์ตฝอยเตนั่นมาชิมกะหาวเล่านั่นมาชิมกะหาวเล่าที่ฝอยเตฉะนั้นโมเสสโจจะบรรทุกจุสิเล่าอปูนี่อาชิมมีข้าวาร์สกุลลีนักกันหูมีโจโมเสสนี่เจตรูเบียจูอังไงอาชิมบรรทุกเตขันอาใจเตอตัวเดียวมาจู่โมเสสอวร์นักจะช่วยตัวประคัตกันในโจนออกหลักอาชิมิจะอลุงอปวมแล้วปะเทียนนี่เห็นกันนี่เห็นกันเฟียเลยปะเทียนเห็นว่าชัดเจนไหมนะกันเชียปะเทียนนี่เห็นworship leader อะกันเชียปะเทียนนี่ media director อะเชื่อไหมนะกันเชียนั่นมา media จงอัธยเรามีนานี่ใจมันชิมกับฮาโลที่ฝอยเตจสกอลมาฝอยเตกอลมามีเรา worship กองสิจ้าอุปานานี่ใจมันนั่นไทยมีเรากันมาเนี่ยอัฐาบิมีกันไทยที่ฝอยเตกันมาและกันทาจางทนนักข้าเคอีปอร์ตนักมังงินลุงปวมนักมังงินมีนี่อันกันชิมมีเคใจมันไงเราฝอยเตฉะนั้นโมเสสนี่อันนุนนักกันอันจนเปียกบ้ามีจูโมเสสนี่ขบันตุกเบียข้านาวตัดชิมเราอัฐติกาสกาวกปูเตียตีอาชิมมีเบียโจอาทองช่วยตูอาซาช่วยตูอาสอมช่วยตูประชาช่วยตูเตียช่วยตูข้าอาศิเขาดูไม่อติเขามีขนาดทีมนาไลเตียตีอาฟิลลิงเตะตัวที่มีข้ากันมุโมเสสเช่นอาหารชิมเราUS รามากันพักติกาช่วยตูนานี่กันนี่รัลเดบอกอะไรเตียลายเลยอะช่วยตูจานสานนปีตวนจังมินสิรัลดินออกโจกันตัวต้นหนึ่งจุดสิกันสักต้นหนึ่งหักสิถ้ากันจำต้นหนึ่งหักสิเดียอลวนเจียเป็นนั่นแหละชัวเสียจนที่กามุนนี้คอนเท็กซ์ที่สิ่งหนึ่งรวดแล้วกันตัวต้นหนึ่งสิแล้วกันตัวต้นหนึ่งสิอลวนจีลองเป็นนั่นแหละชัวจนที่ฝอยเต็มหักอิรัลดินง่ายๆเขามาคิดกว่าเราคันเอาที่สิ Second World War เรียกว่าญี่ปุ่นและอเมริกันปอนอันนักอิตุกนักราอันนักอิตุกนักเสียญี่ปุ่นนี้อันเรดีเรากับอเมริกันปอลค่ะพาร์ฮาบลาอันดักตุกหน่ายมาขานุกันอเมริกันและญี่ปุ่นก็บัตักเตนวันนี้ดาวิคิกาซอนกว่าคันเอาที่มีแค่จูนไอแลนด์ประคัตอาศัยมาคิราอันนี้ตุกติกะเข็นอเมริกันรักกับที่มีทองกัวหันสิละกับญี่ปุ่นรักที่มีทองส้มทุ่มทองส้มลีเข็นสิอเมริกันรักกับปอลข้าอบอมตูอันตีลองกันไปปีข้าญี่ปุ่นตีลองกันไปปีอันกะนะอันชิลนะติชงอันตายอาต่างมีประคัตนี่จะจงข้าอันกีเรมินุงและอันไงมีเสียมน้ำเตี้ยจนญี่ปุ่นปอลอันทองเดือดตุกอันต่ำเดือดตุกอาศินัยนมาคีรัลตุกนักเบรละเข็นกว่าขนาดและอดังปอลจงอักเข็นญี่ปุ่นปอลอันสูงใจรวงก็อันสุกที่เสียจนญี่ปุ่นปอลจุดทิลประคัตเตลองอันนี้ไลอันวันนำนาติกมินุงกันตำไอที่อันไม่ทะเลอันนำนาติกาอเมริกันปอลท่าเต้นอันดักมาอันดักโบนายวันไรอันนี้โจทิ้งนะอันนี้ชนนี่ตีบักกันหัวชีอันดักกะนาติกาอารามีเป่าเตะค่ะอันทีทั่วมามินุงเงินจินอเล็ดทุ่มเล็ดลีปีเล็ดงาปินอันตำนานอันทิลรีไงมีปอลอันเมียกปีปอลอันไม่ทัลปอลจงอัตำเดียวตุกอัฐาเดียวตุกนั้นอเมริกันปอลใจรวงกระดาอันอ่อนอันใจรวงกระดาญี่ปุ่นปอลอันสูงกันที่อเมริกันปอลโจอันโจนต้นหนึ่งอวสิเราจงอ่ะขันฮิติกันตุกนาหินอัฐาเดียวที่มีแค่ flexible ในนุ่ม
จะปานโปลจะอันนี้ไทยมีประคัดคำหมายต้นบักกิวติกหอยกันท่าจะพวกกันทัดนาเสียล้อตามมีพวกนี้กันไต่นาลาตีอันไงมี strategy ค่ะอันแข็งตีเราอาศัยเลยรัฐหัวจงเขาเราอากำเลยวันเวลเดียวน่าสิวันหักเดียวสิที่จงเขาเราหมายต้นบักอันปะนาติกะขันอันส่งบักมาจุดได้รองอันส่งที่เสียจนอันช่วยนิ่งค่ะแข็งเราปีนเดียวอันไทยต้นนิ่งอันตัวต้นนิ่งปีขันอันตัวรองนะสิเดีย historian ปอลเนี่ยอันกันชิมมีเสียมาจุดจนคริฟ้าบุกันช่วยนักจงอ่ะเห็นรำดังอ่ะหุ่นดังอ่ะกันผักติกะใจปอลให้ตาเทนโนอัฐสิกันตัวต้นมีเฮสนาฮิเตเทนเดวอัฐามากันตัวต้นมีใครเฮสเลวนาฮิเตวันตีอัฐามาที่ปอลเคปะเทียนสินจะจำนักตัวข้าหาวติกะก็ชิมดูมีแต่จุดเสียก็เรียนพอจำที่มีอับปีง่ายๆ delegation เดียที่สิก็กับวันเรียนมีช่วงขันวาร์สใช้เรียนนักค่ะให้ทีนตัวไรนังมาจงนบาตุกไลนัสินเอามีจงอันบาตุกไลเดียที่มาค่ะเรียนนพดอะไรที่แค่เสกุลทุมมากันหุมีโจฮิบันตุกหินนตัวจนบอยปานีนออันเปียกนิงินนตัวจนนบาตุกไลแล้วมีจงค่ะอันเบียลิมเปียอินนะอันจินเขาไล่เดียที่most กันวันเรียนมีช่วงขันกันวันอินทัลนาลายอปูเจตรูนิขัน Moses ข้าอาช่วยนิ่ง leadership ข้าจะที่นั่นเช่นไรเดียที่เสประชาที่มาข้ามีพวกเตะขันในทีมนาลายที่เราเคยอันนั่นลักขันใจอีที่ฮะอังกฤษไทยเด็กมีทีมเสอังกฤษไทยเด็กบาบข้าวันเจ้าตาตัวแสดงว่าเสทิลอติเขามีค่านั่นช่วยนั่นทีมนาลายที่เสอิสราเอลมีลักษณะจุนอันดีลักเขาช่วยตัวที่มองอันท้าเวลาที่ข้าหลังมาจูอิสราเอลมีช่วงจุนช่วยตัวอัฐาที่อันรู้มีอติเขามีโปค่ะ those who are able ที่อันรำบ่าวจุดที่อติเขามีโปค่ะนั่นทีมนาลายอัทองอาซาสมอัช่วยตัวนั่นทีมนาลายที่อวันที่มีค่ะเสMoses ช่วยตัวสินะคืออารมณ์ต้องจาน number ใส่ขัดใส่งานนะจนบ่อยปะเขากระทัดเขาที่อรักที่บักเวมีค่ะสิอดงนักจนเรียนอันวันพอติกาช่วยมินหาจ่าจงอ่ะท่าวาร์สกุลทุ่มกันหูมีโจเรียนมากัลที่ค่ะสิมาฮีอะไรเต็นลายมีคริฟ้าบุกันช่วยนักกันโจนหาวบักมันจะเรียนอีพอจัมที่มี delegation ที่กันที่มีนั่นdepartment พอนั่นเนี่ยช่วยนิ่งเรียนในพอนิ่งแค่เจ้าตัวนั่นหรอเบียนนั้นมันเชื่อป่าวchairman นี่ตัวเสsecretary นี่ตัวเสตีลังบังแค่อุปาเดี๋ยวจะทำไรนั่นมีนาอุปนั่นช่วยนิ่งแค่เจ้าเท่าอันนี้โจเรียนแค่อันนั้นพอนิ่งเต้แค่อดังเดี๋ยวไรกันมีนาอุณหาแค่จอนออกอันทัดนักแค่บรรทุกจานักเห็นเสวช่วยดูประคัดนี้ตัดสินนักพาสตอร์ให้ติโกเสพาสตอร์นี่ตัวเสพาสตอร์นี่จุดตัวเสข้าตัวเสเดียกันตีลังบังติกะเข็นทิลฟ้าเต้คริฟ้าป้าตรงนี้ตัวโคมีค่ะพาสตอร์นั่นที่ติกะจนใจเฮดาอโลกันดีเสียจนรากับตุนัยกันวันตัวกันวันเจ้ามินหาค่ะรากับอสิมินหาจะมาเลจอนเจียวแต่ค่ะขอร์ค่ะโจราลบอยอสิมินี่จะชงเลยค่ะใจตินดาอันกันตุกชัวละคุยกันดักันในกิลเวนละแต่อหัวปีเจ้าอหัวปีต่างๆกันเสียอะตูกันมาลองเตนี่พาสตอร์ลองเตนี่ตัวนั้นเสตีนั่นกันดูเสียจนพาสตอร์ค่ะขอร์นั่นโจเตอร์เวย์อดังวิวเตกันหิมโลที่ต่างหลักวิลเตตลตรบันทุกเคสเฟียงเขาที่เขาว่ามาจุดเตจะไปปีงง่ายกันช่วยนักเรียนพอจำเตกันที่มีเฮกันเทียมเราเสียจนเรียนมาจงกันเราอัตวนตุจงกันทาบาอันกันตวนเปียกมินหาไม่ปีจงอันทาบาข้าปอลข้าทัดเราหนักลอกแต่สิเตเรียนพอจำเทียมให้ปีง่ายมาให้บรรทุก leadership โจวิส leadership เตอมินก็สักพัดเตมีกับฟนูเสอตุให้กุมลีเสฟนูเตประคัดกันไงหอลตักเกยะโจฮิตุกินหอลดำเตะ because I love to talk so much เตะที่หอลจะห่วงเขาตักเกกะลุงชงเตนันูเลยในช่วงเขาเตะก็เตะอันนู้นหอลเขาตักไม่มีเสียเวลาจนท้าวปุ่มนักกระชิมบันตะกันนึกท้าวจุดสุดก็ท้าวปุ่มนักก็มาเสียมีที่เตาปีนักมากันกันเลยมากัน
บิ๊กนูครับว่าหลังมังรอก็กันหอยปั๊บขันนี่จนบิ๊กนูจู7-11มันทุกสิ่งใส่ดาสิงหากันอากาศอาคาร์บัลลอลเพียงที่ก็ชิมดูวิสโรก็กับฟนูจงจูนันูฟนูนี่ก็เลยแต่ก็ลงชงกันที่ตอนนี้ไว้ขัดจูจิงากันทว่าเสียงอินกายข้ากระติมตัวไอ้มาจูจนwater bottle อติบอมเตะข้ากันก็เลยอาจารย์ชงกันหูตีเรามาจูจนไก่มากสิอามาให้สิจนอัตราป้าบิข้ากันไปทุ่มจุกันสิกันหูตีเราข้าป้าเด็กที่นั่งนี่ฮิการ living room ให้รักกอลไก่นี่ฮิการเลย living room ฮิกอลไล่อูนี่กันอีนักขันพกอลเสียกุมลีนี่จนเรียนอากันฟอเต้ก็ครัวหางไงมาจุดจ้อยากกับฟนูให้กุมลีลองสินันลายมีช่วยตัวเชี่ยวขันอากันไตจุงเตะกะลงอ่ะชวกบักเสมาจูโจวิส leadership เตะกะตีมีจูเรียนอีพอจับเทียมค่ะเสมาจูเรียนอีพอจับเทียมจูอามานี่อัทอกมิสเลมอันนี้ก็จะอามอสเลสเราจะบังคับแล้วกุมลีนูนี่อัเทียมมีค่าคริฟ้าบุกันช่วยนักสงไอ้เฮร์บักมีเสกันพอเทียมเราเสียจนโจวินี่ขันไก่มะปีลองเขาใช่ไหมอามาปีลองเขาวักันชิมเสวัตถุเสียหรอปักขัตะขันไก่มะเขาเขาโกลฮะกับมุงฮาเรามีแรงขันปักขัตะกันวักลชันฮะโกลฮะกับมุงฮาเราอีนักขันวิลเตะกับโกลชันหายกับมุงฮาเราฝากไงมินจุนนั้นไทยไรกันฟ้าเลท่ามินิปักขัตเตะแค่ส่งลอยตัวมินิปักขัตเตะกันตายเสียจนบาสน่าตายที่โพลขันนั้นต้องเจียวอะไรดักที่คิดเป็นตุกสิติกาจานกันเงี้ยชุดมีแต่ต้องขันเป็นเจ้าที่ก็ Zoe's leadership แต่ที่มีจะเรียนอีพอจับเทียมที่มีเด็กค่ะอามาค่ะเครดิตเปียกที่ค่ะสิเราเองโมเสสเนี่ยอาปูเนี่ยอาจารย์เปียกมีอาชีพมีจงค่ะขบักเด็กค่ะสินั่นเนี่ยช่วยนักจงอ่ะพาสตอร์ลองแต่เรียนนั่นเปียกนะจนอันเรียนตัวนค่ะสิมีค่ะอันตลอดชิมไลมาจู่ๆคริฟ้าปาปอลนี่นั่นจับเทียมหาวมาเลย department เชียวเดีย chairman ลอง secretary เลย chairman เนี่ยตัวน่าเสตินั่นที่แปลงชงปอจู่มาค่ะเรียนพอจับเทียมเราจู่เสียนั่นมาตวนตุจ่าจงอ่ะท่าเรานั่นตวนเปียกมินหาจ่าจงอ่ะท่าเราเร่ไทยหัดเราท่าบาขับปอลค่ะราลินหาวง่ายมีเสียดงนักกันวันจนคนมีจู่มีทอนเตอร์ empowerment เตที่มีเตเคเสวาร์สกุลลีนกุลรุกเตียงกันมุมีจูโมเสสนี่เจตรูเบียจูอังไงอาชิมบันตุขันตัวแต่ที่อิสราเอลมีขันดีลักชุงขันที่ละที่เขาเดาปกข้ากอลนาทีมนาข้าชุงขันทองซาสอมเตขันช่วยตุข้าวันเชียนะมาตีเตขันอันวันช่วยที่กะจนโมเสสจ้าอัฐาดำจังอันนี้ปีจากขันเรียนข้าอาลิมเล่งบางทีก็สาวปิงหาเอาตีเราไลน์ข้าสาวปิงหาเอาตีเราจุดที่ก็จนอันจากขันอัฐามาจุนักจงอัฐาเดือดรัวเตกรุมีจูช่วยตัวรักหันตนเรามินหาเมนุงอัทองช่วยตัวเมนุงอาซาช่วยตัวเมนุงอาสอมมินอาช่วยตัวให้ที่ปอลข้าช่วยตัวอันวันจันเวติกาช่วยตัวเอชเรามีข้าช่วยตัวดิรมันวันจอยสานมีข้า empowerment เดียกันที่มีจูเสไว้ขัดโจ ECBC กันเลี้ยวขันกันตีนหาเลี้ยวขันนั่นริไลขวดกันต้องคริสต์มาสแคโรลข้ากันฝากคุยกันเลยวัยกูเลยมากันฮิวสตันเลยมากันไทยเจียตีเรามินเอาช่วยตุกรักสิเลี้ยวสิก็กันเลยมาจนกันมินเอาประคัดชงะเข็นช่วยตุจงเสลามีอามาเตเข็นมีคิสิก็มาจู่ข้าน้องมันนี้ตุตันจู่เทรซรานักันเล็กเปียกไล่เจ็บกันทีอามาจงข้าลาวปะช่วยตุจงสิเราช่วยนักเลยจงอัตเลตุมีคิสิเราน้องมันนักันเล็กเปียกไล่เจ็บกันทีมาจุดละจ้างการเตจนจะหลับเลยบอลเพนที่เขาวันนี้ก็เลยภายซาจานกันวายกันเปียกมีเป้าแต่ข้าอามานั้นเปียกลายเตียกตีนายอามาจันเปียกอัฟเฟลนึงให้ครูฮาร์กิเซช่วยนักเลยจงใจมาอัตเลบลเรามีอัติเขาห้องบัติเขาเราติกันรัวมีป้าโจเรียนข้ากับวันพอจำติกะ
เรียนพอจำกระเทียมเดียวให้ติก็สิตุตันสิติเรียนพอจำเด็กกับวันเทียมติกับวันพอติมาจุปาช่วยนักเลยจงว่าใจมันกันมันเบลลูมีเดจะอัฟเฟลตุกนึงเลยภายสายจุดที่กันมุจังฮิจัที่สิจังฮิเดียอากาศชิบเรื่องบางเอมาจุนักเองตุเตียงจงกระลงหุยบีมีอัฟเฟลมีก็เจ้าปนเอ็นที่โคเจียวกูน่าเอ็นใจลุกกินตะขปาค่ะช่วยตัวกันวันมันติกะใจลุกกินตะอารมณ์ติกะมุยไม่เคตูกระชิมปะจังจวงริก็อารมณ์หนึ่งแหละอัฐาโทษหนึ่งที่ครูหาบักกันสิมาจู่จ้าจนเรียนพอจำกันเทียมเสียจนกันเรียนมากันลองกันสิเราเว้นมีนงตั้มปีจงข้าช่วยตัวสิตอนเรามีจงข้าช่วยตัวดีมันนักกันผ่านตัวนั้นมาลักจงเห็นจะเตียลอดีตักตอนมีจงข้า secretary อันวันนี้ทีมนาเสียจนนั่นสิขอชงเต้นจะเตียลนั่นเทียมเราจงนั่นลุปีแล้วมั้งนั่นวาแล้วจงมั้งสิเราเลยนั่นอุ่นแล้วจงนั่นมันให้ฮัลจะอะไรทันเช่าเดียวกันทีมีจะมาข้ากันสิเรียนพอจำเทียมแบบปีตกถึงสันมักเห็นเอฟเอสอาปลีใส่นี่ใส่ตัวมักกันหูมีโจจูลตูกันเซอร์ติกาเห็นสุลัมจี equip the saints เดียกันทีซูมตูปอลข้าคริฟาบูเรียนอันทนหนักฮันนี่จะทุบติเคช่วยตูนหากันเรียนเสียพาสตอร์ปอลกันเรียนจงคิดบ้าแต่คือนั่นมาช่วยตัวสิมินหาข้าใจตินดานั่นทนชินละใจตินนั่นท่าจามชินละติทุบเคกันมาเรียนจงเสียช่วยตัวเป้านี่นั่นมาเลยนั่นตัวนักเจียวเตเรียนข้าเสียมาจุเรียนจะไม่ปีง่ายไม่เสียไว้ข้าจุพาสตอร์ปานนี้akan con tiak ke kan khri fa bua kan ni khri fa bu kan khri fa pa pol chu te te khol pastor pani na kan chon lau ti khan ka ti pa to ne te ta chuna ka meeting kan kai lau chan jong a khen silau le khol ka tlon chan jong khen na kan chon lau na kan bia chon lau ti khen chimlang mang te anuan chun khol ka tlon ni ka tlun pa khen ka chon ton na te tiมาจนนี้จึงขวากรตรบักมีโจจูคริฟ้าบุยช่วยตัวอตวนมีคริฟ้าป่าอตวนมีเฮคิกอะไรมาทักแต่แค่วันจะอุลอจูลตูบอยสุครีโลนักเลยะอันพาสตอร์ปารุมเราสินินเบียกชนอโบมีสิติกาจุบนักเลยจุบันตุกโจนุตลิงเล็บตลิงจูอันสงายหามาที่กาฮัลบักข้าก็วันนอลิลายติวก็ฮิ discipleship ที่มีให้กับเบียอรถเวมีกับสิติกาลายมีกันเปียตนาบีเคเปียกชันเลยสิเราเปียกชันเลยจุนั้นมาจงนั้นสกอลายนั้นทองก็ลายเตะก็จุ่มเขาลายมีเลยลายมีกันเปียตนางันบิ๊กบอยสุครีกันโลนักฮัดดิ้งกันโดนบิ๊กตูโจกันลุงทิ้งชงะพาสตอร์เตรุมเราอุตันเลยเชียร์แมนเลยช่วยตูเดียวสมีเป้าอุตันที่สบิ๊กรัวเตะกรัวakan kri fa bu jong chimmi atu nan ma jong ka vanin chip na tika hin cheu khat pol cho nan rem set lai lo cheu khat pol cho nan sia rem set lai lo na kan kri fa bu jong ka ti min ha cho pastor pa ni silo le pastor te ni zaiti ka da an kan len lai ti abo mi kha si izom la o pastor te tu he zaitin da kan len kho na lai ti tu kha si izomu te ka ti nai ka chimma hen an mai cha pan lo thai koฉะนั้นบอยปานนี่อาการฟีลมีแค่มาขบักข้าสิโจกันมาพาสตอร์ข้ากันเลี้ยงหาโลมาติข้าสิติข้าเลี้ยงเราติข้าก็ชิมดูมีสิเราฝอยกันลุงพุทธข้ามีนี่จู่ๆกันตัวเปียกนาเสกันเชอร์เมนปานนี่จู่ๆกันตัวเปียกเสตีสิเรากันมาตัวนี้ขันกันตัวเวอกันมาตัวนี้ขันฮิกาโซนันสิกติโคมีสิกาโซนี่กาโซมบักเวอสิตีลุงพุทธกันเงอข้าก็ชิมดูมีเสแต่วันเฟียงมั่งจู่ๆที่หารงไงสิโจอารมณ์จุกันโทกเกน่ากันทันนักเตะque pastorเตนี่อันกันจับเข็นลังมังมีอันกันเลี้ยงลังมังมีกันสิที่ข้าพอลเคกันมาอุปาเดวชนะขันจนกันท้าวเขาไหลแล้วฉะนั้นกัชิมดูบิกมีเตโจมีนี่ใจด่านกันตัวเปียกไหลที่ข้าหักมีศิลาวินมีดังจ้าใจด่ากันตัวโคไหลมีดังจ้าใจด่ากันทันเนมเวลาที่ขัดตีกันมาหนักเห็นช่วยตัวกันสิกันมาหนักฟิดเดมีนุ่งชวดตระข้ากันเรียนสิที่ข้าวันชิมกับวันดูมีเสก็กันวงลันทั่วมาตุโจ group discussion เลยอะประคัตเตกันเป็นตัวท่านอะไรจันเลยที่โจ discussion ตัวไปท่าคริฟ้าบูช่วยนักะที่โจนั่นมาคริฟ้าบูแทงตีข้ากับชิมดูมีโจคริฟ้าบูกันช่วยนักะเห็นกันชำบ้าบิ๊กมีใจด่าสิงหาตีข้าวันโรตัวสิตีกันดู
อะตุนันมาคริฟาบุสิจาขันนันคริฟาบุนันช่วยนักะนันมาเล่นันคอมมิตี้นันช่วยนักต้องดีพาร์ตเมนต์นันช่วยนักสองขันเตอีกวันชิมเตลายมีโพลชงะขันปุ่มปากกันตัวต้นมีสองข้าอัตไลถ้าจำแม่จำเล่าที่โพลข้ากันวันชิมชงมีขันอัตเลแต่ชุนักพันหินเป็นตัวกันเปียกันดูมินาโจคริฟาบุกันช่วยนักะอภิตนางันบิ๊กปักอสิตอนมีโจเจดสิงหาเปลี่ยนทางเราเปลี่ยนทางเราสุดจุนจะวันหล่นชงริโกสิโลกิกันช่วยนักเตะกติบีจูเรียนกันจวนนักขึ้นโมอะตุจะ practical เรียนกันจวนนักขึ้นใจดักกันโดนตูบิกสิที่ปอกกันวันฮัลลุมสตาชุนักพักชิมเสียจนคริฟาบุกันช่วยนักลุงรัฐยกันเชียตนลังมงตูยิงปวงกันเชียตนลังมงตูเชรมโลกันเชียตนลังมงตูใจดักสิที่พักตาชุนักกันลักดูมิโจจานมันเราเฮเซกชิมดูมีขนมวันไทยเทียมบ่มาข้ากันลักตัดดูมิโจมาข้าก็จะอภิกันวันเปียกจงนะพักเตจำปนผิดที่ก็ต้องออกเตลเราเตะกันวันเปียกจงได้ฉะนั้นปังอาข้าคริฟาบูกันช่วยนัก practical กันตัวที่ก็เรียนกันตัวที่ก็ตัดชุนนักmeeting กันตัวอะไรนั่นที่ก็ใจดักโดนตูบิกเสียที่บรรทุก practical นั่นโจลจักนักใจดักโดนตูบิกอันสิที่มีปอข้าวันพุ่นงานวันเดียวล้อมาจุพุ่นงาปอลค่ะnumber 1 number 2 number 3 number 4 number 5ที่ขันวันใจอยู่ล้อแกมันในลิสต์กับวันตัวมีคุมกับตัวมีแทงค่ะสิที่นักเสียแล้วนั่นชิมมีชงจงขันเห็นมีเป้าข้ากันวันใจรวยไม่หาไหลมาที่ขันกันวันกันหาไหลมุขะมินิประชาจ้ามา alright เสียมาที่เสียจนตัวเดียวชิมเจียมินิขันชิมโคสติไลแล้วอดังนี้นั่นชิมหาจังเดียวชิมเจียมีค่ะ not loading ข้าสลายก็นั่นนี่เลยจังค่ะวันนี้ฟันเวลามีประชาชนคริฟาบุนโจลจักนักใจดะ about ชัมบาบิกมีข้าเสียจนตุโจชิมลองก็เท่านั้นมาบอกนี่นวันเดียวตัวอะไรมั้งชับดูมีสองคะแนนไปนั่นชับดูมีพอก็จะกันวันตัวตันเท่าไรนั่นมาเลยนั่นช่วยพิมพ์วันเดียวเขาวันราเวลวันเดียวเขาเสร็จแล้วไอ้จวมเสร็จแล้วฟอยจวมเสร็จแล้วนั่นจวมนั่นตักที่กาเลยแล้วกาเลยนั่นเทนหลายท่าจริงนะไปเอาปุ่มคอลนั่นกันตัวเสร็จแล้วนังมัมพันธุ์น้ำหูเขามาบ่ค่ะ
เสร็จก็ ข้าไก่ก็จุ่มทีแล้วพี่ อ๋อโอเคเสร็จไม่ข้าวัดเป็นฮะล้อเดียวมีค่าว่าจะจนอันมันนี่วันเรียลตัวน่าเสียล้อไม่เกี่กันเรียลมีค่าดังออนไลน์อะไรเต็มมีสองกันกรุปนิหนักกันมากค่ะประคัดและประคัดกันอิริตที่เขาเสจนเปิดเลยหนักเคไอชนเบียกอักขินกันทำบ่าวที่เสจนเรียนอุปัตเลาเรียนกันอุปัตเลาจนอปรินักค่ะเรียนอุปัตเลาที่จะใจคิดว่าเสนันชิมดูมีเรียนกันนี่พอจะมีอักขันเรียนค่ะกันนี่แปลกมีเรียนค่ะอุปัตหนักกันไงเรากันกันเรียนกันนี่แปลกมีขั้นอุปัตเลารวงอักขินกันตวนทลมีตำปีจนกันกันแล้วกันถาทูที่หนักค่ะเสียเก่าจนมาลงอีรินมีรวดหนักไอเดียหลักเราค่ะมาลงกันอีรินทุกรวงอ่ะที่ค่ะเสจนปังกันหนักค่ะเจ้ากันถาทูที่เสถาทูที่ขั้นใจเตียงที่แค่วุ่นต่างปีกมก็ไทยเราเถียวมาอีกันถาทูรวงอ่ะเสียเก่าที่ค่ะเสก็มาแค่ใจอย่างอ่ะเรามาเวียค่ะเสียเก่าโอเคโอ้เสร็จ thank you alright ถ้าถูกเตี้ยนั่นตีมีจะมาจะเป็นเก่าก็ใจคิดว่าใจคิดว่านั่นตีดูหน่อฉันเสียรวมเราถ้าถูกใจได้สิรวมเราถ้าถูกจุใจได้สิที่รวมเราที่ใจให้ได้อาโลจะเสียวันจะเขาได้สิที่มิสตาลป่าที่ข้าเมื่อกี้ข้าอาโลบักมีเสียอาคัดบักมีข้าสักเขาข้าเสียจุดการเลยกรุ๊ปวันประคัดนักข้าช่วยดูออลนักสมุช่วยดูกันเสียคลิปบุษงกันชมบ้ามิโจอีเคยดันนักเพ่งจะบรรทุกไรขึ้นออลนักกันชิมเสียจนเคยดันนักกันติดติกาไว้มีนุ่งกันสีพงเงินจะเทียมเดี๋ยวจงกันลาเทียมเราเดี๋ยวจงกันริไลจนมุ้ยเชียเดี๋ยวจงกันลามุ้ยท่าเดี๋ยวจงกันลาสีฝักเดี๋ยวจงกันลารุ่มเดี๋ยววักจงกันลาขาดเดียกันอารมณ์เดี๋ยวมีไอดอลเดี๋ยวมีฟิล์มเดี๋ยวมีในแค่ดังปอลเขาจะหอยชนเบียกลุกขึ้นอากาศชนเบียตีเรากันให้ตีละสุดที่โอเคบัดตุกเลยอ่ะเห็นหอยตัวกันสินักสงฆ์เทดันนักที่มีเขสกเอาจุนนอลไงเล่านักซุ่มตัวกันสิอุปากันสิหอยตัวกันสิเขาบูจงตัวกันชิมมันตุกเห็นหอยตัวนี้สุดที่ขึ้นกันตัวละอันติติกะขันตัวอันชิมีประกาศวันขัดปากเขานอลกันไงแล้วขาดติกาขันนอลกันไงแล้วกันมาดูนิ่งเดี๋ยวเรียนกันตัวติกาขันกันบ่าวหนักอรักษิทานจนครีฟ้าบูเรียนตัวหนักตัวจานเปียกโคเรากันติมีขันตัวกันมาแล้วที่พันเมียนเจ้าเอ็นมีติ้งกันตัวละสีแล้วว่าเบียกินกันเทียนชิมละให้ที่มันตกสิติกรอกันจานเจ้าค่ะบอยประชากันเปียกคนหาแล้วมาขัดกันชมเบาจนลุงรวนแล้วนะกันลุงขาไอ้ขัดเข้าบักเราครีฟ้ากันช่วยหนักสองช่วยตัวอุปากเจ้าก็สิหนักกันลุงไอ้ขาเราตุกติกอาคารแต่บอกเจอกันลุงไอ้ขาเราหนักอาตมติอาคารไว้กันชมเบาเช่มาจนไก่มาที่มีถิ่นลุงรวนหนักขาอาตมขาติอาคารครีฟ้าบูอีช่วยหนักชมเบาก็สิก็ไก่ล้อมโอเคเสร็จกันเดี๋ยวล้อมตัวนี้นับวันเที่ยวมีโพลให้ตัดสุนัขใช้ดันนักที่โพลจนลงรถแล้วนักที่โพลที่วันเสาร์จนจุคริฟ้าบูจุดที่ออกเล่าหน่อยที่โพลคริฟ้าบูปีสิหนึ่งที่ลักที่ขาเสลียมเราโฟเที่ยวกันมาแล้วกันหูต้นมีกันรวดนักเตะขากันวันชิมมีจงเขาไหลข้าโพลขาเริ่มออกเตะที่บรรทุกจงไหลข้าบรรทุกชงเห็นเริ่มออกจงเอาเสร็จแล้วมีที่บรรทุกจงเขาไหลก็ที่โพลในวันเรียลที่ก็ขันลาวตุกดึงเสร็จแล้วคริฟ้าบูกันต้นเจียวมีกันสีเจียวหนึ่งเตะข้าสิติข้าดังกันวันชิมลานเตะขันเตะข้ามาให้กันวันชิมหามีปังthe 5 requirementsเตะกันที่มีคริฟ้าบูเรียนกันตัวหนัก
เราจะอาศัยเขาบักเราตุยตัวเดียวกับชิมีถ้าจำบาลจะเรียลที่บรรทุกขจูพุ่นดังเตมอสเนี่ยกันจอนเปียกมีข้าศึกขับปอลข้าอับปีเดียวตุยจะอับปีเราเดียวมีแค่เราตรงนั้น practically กันตัวที่กะเข็นตุยกับวันชิมหาดิ่งมีปังอาเฮเราเห็นจุดกันหายกันกัลเขาเราที่เฮกันมันนี่ก็มุขคนปอลข้าสินั่นชิมีปอลชงกันอัตเลมีจงไลแต่เรามีจงไลที่ปอลชงกันกันใจข้อมันมีหนามสิละกันวันใจทานเต็นหาไหลจนจานกันไงเสียจนชัมบ้านักตีลองข้าสิไลเราใจดักกันทนนักสิตีจงกันท่าจางจุ่มเวจคริฟาบุจกันชัมบ้านักลองเตนนันเตียเล่กันชัมบ้าจุนักจุ่มเวลไลนั้นกันชัมบ้าดีเวลให้เราจะสกอลมากันทนนักกันทิลที่โคนักประเทศนี้ช่วยกันเปลี่ยนขัดตั้มปีเวกันบรรทุกจงกันวันชิมจิตแล้วค่ะ the 5 requirements เดียกันตี requirement เดียกันตีมีโจ form กันพิติกาออนไลน์กันพิติกา requirement ที่มีจะเซนเตอเดเอมาจูพินักโซนเตโจกันพิเราเสียจน next กันตัวเขาตีเราเดียวกันบรรทุกข้าชิมดูมิเสที่บรรทุกเราไงเห็นคลิปฟาบูตามลิงเตนทองไงช่วยที่มีหาไงรัวแต่กลัวจากขัน the 5 requirements เดียกันที่เขาpractical กันช่วยนักขันประคัดนักจะ meeting ค่ะมีติ้งให้ติดกันตัวอะไรที่บอกเขาจะชิมอะไรแล้วฮิจันจันกันช่วยจังกวยอะไรนั้นจะพาสตอร์ท่านั้นไงนะพาสตอร์นี่ฮิปอลจันไทยดีมีเสมีติ้งตัวฮัลกันดูมีนาตัวโจมีติ้งตัวเตะกันตีมีเฮเรียนจวนจังมั้งใครการเล่นกันทกตัวอะไรมีติ้งตัวที่มีเรียนจวนจังมั้งอาศิบักสิริเล่าจะรวงตัดสิริเล่ากันตัวชุ่มตัวขี้กันเรียนนี้กันรัวเบอร์เดย์จนเรียนสิงหานาทีเองกันตัวติ้งมีตัวขี้เมจริงช่วงอาเห็นกันใจมูตัวเรียนน่ะตะกากันใจมีตัวกันตัวมีสิทีเสนุเลยค่ะกันใจชุ่มมีลองสินันติมาจะตินวันชิมริมันเรียนกันไม่ทิ้งกันตัวแล้วเตี้ยกันใจมีลองสริกันตัวริเราโอเคค่ะอันดังบอกค่ะฟังไงเต็นสิเดี๋ยวที่มีขนาดเวใจเต็นตาเรียนจวนจานกำแพงสังจะเรียนจวนสกุลกิจกรรมโอเคโอ้สิเสะเมื่อลิงไปให้อัดชิมแล้วจะตุจังก็โดนสิติละก็ค่ะไม่เข้าวันนี้เลยใจเต็นตา president ตาชุนนับเลยคุยนักสละ president เนี่ยเบียร์กาขัดอัดชิมมีแค่อเปกเมคีอเมริกันปุ่มปีแอคทิวิตี้สุ่งกันเสร็จทุกคนด่าเบียอภิติหินรถนั่นละเรียนตัวที่มีค่ามันต้องประคัดนังมันตัวมันก็มีนักแมนเองสิ่งที่ไรสารเดียนพุ่งส่งไปสักคนเสะรวยตัวเดียนพุ่งส่งสักคนเสะบิจัยก็ขันมีแค่อภิปีตุครึ่งเรนที่ข้ากำมุติกาเห็นกันทอรีเองกันทิ้งลงกันรวดนักกันเสส่งเตียนกันเปกมีกันเมติงคีเรียนมันเรียนบิปีตุกสิทธิ์กรัวโอเคค่ะอาดังนักเรียนประคัดนักนักเรียนจะเรียนบักเสียประคัดนักเรียนบักเสียไม่เมื่อลิงป้าและสกาเลตป้าให้จดเปียกตัวซ้อมดิ้งเสียอันไอเดียจะข้าก็เลยมีติ้งเฮเรียนตัวสั่งมาอาศัยเขาทานนั่นที่มาใจรวงกันได้สิมีติ้งเจอหลายคนเสวก็จังกันมันจังมีติ้งเตะมีเราในมีติ้งกันที่หลายนี่จะมีติ้งกันที่มันก็อะไรนักสิกันจวนข้าดิ่งมีเรียนข้ากันใจมีอสิจาเรียนจวนเสวก็เดี๋ยวก็ให้รู้โอเคเสร็จกันรู้นักจะว่าขัดปะคุยมีติ้งเฮเรียนจงว่าตัวโรคโคสิตักเขาเรียนตัวสริเลาตีจงโรคโคสิตักสินะตุจานเลยก็ชิมก็ดูมีโจมีติ้งที่มีเฮเรียนกันตัวตักริเลาเรียนกันตัวหานักกันติมตัวนักสิเตะกระตัดชุนนักเบียกอินกันเท็ดไลเตียกันเรียนเสเบียกอินกันเท็ดไลเตียกันใจมีค่ามีติ้งจุเสียเบียกอินกันเท็ดจังมะขาขัน
กันเทนอีเราอาเบียกอินเทนข้ากันเรียนสิกันตวนล้านในกันติมตัวหนักขามีติ้งสินั้นเรียนสิเราเตะกันที่เราโฟเตเรียนกันตวนหนักหาดิ้งจ้ามาขามีติ้งเราขันอาศัยเขาเวลให้เราเรียนตักจุกันตวนดีเราเวลาเขาจะ pre wedding อันนั้นถักพุ่นเคส pre wedding ที่พุ่นเข็น pre preparation เตะกันที่อิติมตัวหนักข้าสิข้ามาติจุนตุจานเลยโจวันสิพอดีเขาเสร็จแล้วที่โอกันตวนมีจงอ่ะขันว่าเรียนจงอ่ะขันเรียนจงกันดูแล้วว่าเชียร์ฟุตกันหาเสียจนตุยกับวันชิมดูมีโจกันติมตัวหนักสิที่ขัดเสร็จแล้วข้ากันนี่ก็ที่มีโจมีติ้งที่มีโจก็ชิมบันตุกันเรียนกันตวนมีข้ากันตวนมีตักข้าสิเรามาขาเรียนตวนหนักจากกันติมตัวหนักข้าสิข้ามาที่เสียจนเรียนตวนกันติมตัวกันติกะเห็นมาจูเรียนกันติมตัวหนักจนอับปีตุกที่มีตุกจะเอลออกท่าเราเมติ้งเราเว้นเรียนข้าใจติ๊กมันลิมโคสิเรามาจูเรียนตวนจะปีตักกันลงทิ้นพุทธิเมติ้งเห็นอลังไงตอนกันในปัจจุบันตอนรัวเตกรัวมีโจเบียกอินชงให้ประเทศกันเบียกจนอาเซียทางไงบรรทุกประเทศอธิไงบรรทุกกันเมประเทศกันทางทัดที่จงจุนูจุบาสติออกแต่หินกันสินั้นช่วยตูเชียวคัดกันเสียแค่จะอุลาเมติ้งขินกันโออาชานนิงเล่กันเสียตำนิงเล่กันเสียเฉียดนิงโปคิดท่าเต็นมาคิดจ่วยวันทายชุนมันอุลาตูจานเลยจ้านะชิมกระดูกบักมีจุกันลงพุทธสิออกสิมีโจเบียกอินชงประเทียนกันเบียกบรรทุกเตเข็นประเทียนเรียนกันจวนติ๊กจงประเทียนข้าเวบักกันสินเตียเที่ยวใจรวงได้ประเทียนกันสินะเวเขาบัวประเทียนกันเบียกเลี้ยวตัวจนอาเซียทางไงบรรทุกโอช่างเราบรรทุกกินกันโอนาเนมไงกันโอนากันถวยไงใจรวงได้เมติงพักที่กันโอนาอาชานี้เจ้าเชียงไงนันเบียนากันชิมต้นมาจุลุงปุจโจช่วยตุนหานี้เข็นเอร์มีกันเสียจนนิชุนจานบักเคเข็นจานสิเตกรวดเมติงกันตัวมีเคกันมาดูเฮร์กันตัวมีสิเราโจกัชิมจังบรรทุกเมติ้งเด็กกันที่มีโจจงจานนุนักให้อาเปตไลมีเรียนกันจวนที่กะมาจุ่มหุ่นจนปะเทียนเนี่ยกันปีหมอกันปีหมอใจรวงกันปะเทียนเนี่ยกันปีเขาเชื่อจนเมติ้งเข็นปะเทียนที่จะนักกันไงที่กุนเราสกอลมานั่นมานั่นเรียนตัวนักเจียวคือวันอิสระชุนตัวมันตัวล้อปะเทียนคือกันเบียกจานะมากันที่จะเดี๋ยวเมติ้งกันตัวจานะด่าวันฮัลดูมินาจะวันกับพี่เขาเหรอเบียกจานะสินั้นเมติ้งกันตัวจ้องขันกันตีจ่าไปออกสกอลมานั่นกันตีจ่ามากันตีจ่าตุกเราตุกเขาใจตินะนั่นนี่เลยให้ใจเบี้ยแล้วใจเบี้ยก็น่าชอบพี่ตอนนี้นั่นกันบุ้ยตั้งไงมีกันที่จะใส่เราที่เรากันที่จะเราที่เขาสิเตเบียกอินชงเวสิเขาจงออฟฟิศสิเขาจงเมติงกันตัวหนักจงเข็นประเทียนกันปีเดียประเทียนที่จะหนักแค่กันตัวบอกออกเสียอะไรเต็นเรียนกันตัวมีกับผิดเอาออกเสียจะซูมินตาเมติงนั้นตัวต้นมั้งอะไรซูมินเมติงตัวดูพอตัวเต็นไฟลังเล่าฟองช่างเงินดูเป่าเชียดูเป่าว่าที่พุ่นพายข้ามาข้าเสียบักจังเดียวนั่นตัวมีเรียนจงจารุนักเรียนเสียนั่นดูเป่าตัวป้าซูมาเมvia วิดีโอเตพีโอเตพีดูเป่ารักตัวที่พอข้าลงว่ามันตีเราดิ่งเสียนั่นตัวมีเรียนจงจารุนักเรียนสิอุปัตออกบักเสียโฟกัสเด็กทีมจุดเชี่ยวก็จะมีติ้งกันตัวแล้วกันฟงหน้ากันตัวป้าซูมสิเปก้า in person สิเปก้ากันดูเป่ากันตัวป้ามีเคสิออกเสียแล้วกันเชียลบักออกเสียรวมโจกันมีติ้งเฮจงจารุนักจากกันตัวลังมังมีสิอดีตเตียงเตตันดิ่งข้าทิมตัวนักสิเตกติมีเตข้าดองนักเลวันชิมกระดูมีเสมีติงอากายเรามีโพลจ้ามีเสทิมตัวนักมันอาเตลตีเรามีช่วยตัวนี้มีดังช่วยเขาบรรลัยเรานั่นปมมั้งมันจู่ๆอัฐโนทักมากันตุทันเจอใจรวงกันนั่นปมนี่ชุนกันโจรเบี้ยชุนโจรเลยน่าช่วยจะอัดเตลเรานะวันชิมดูไหมคะกับวันไทยเทียมไว้ค่ะกันดีลักเตกันมันเรียนตัวน่าอะไรโม่ทีมตัวนักมันอัดเตลเรามีช่วยตัวนี้มีดังช่วยเขาบรรลัยเราที่กันเลยตั้งนั้นปมมั้ง
ก็เลยตั้งนั้นปมมะอารมณ์คลิ้งเรามีทางนั้นมะฮิเมติงติมตัวนักเตลเราเตกันทีมีแค่ไว้ขัดนี่ emergency เตลเราคิดเสเราพอไอเดียว emergency จะกันไงเป็นก็คีย์บอล exception คิดจะติมันกันชิมดูมีเสเรากันชิมดูมีโจติมตัวนักมันอาเตลตีเรามีนี่ใจตินดามีจนนั้นช่วยโคไลติมตัวนักใจดาสิติมันไทยเราติมตัวมีใจดาสิติมันไทยเราจนใจตินดามีจนนั้นช่วยโคติรวงค่ะประคัดนักอันนี้นักจานที่มีแค่เด็กขาหนักฟาเตนอันรัวหนักส่งมันชิมเจียวกูนะสิละโอเคแต่กันนี่บุเหไม่จริงกายเหกันหาอะไรไงแล้วใช่ใจนี่ด่ากันต้นที่มีเหแค่อารมณ์ปุดจนคุยกันเทียมเราจงสกูเมนเลยมาจากกันเสียโมค่ะมีติงกายเฮเจรวงอ่ะตะกันหามาให้โจนั่นมาช่วยตุลองเต็นนั่นสิไก่มานี่ก็ไทยมีจงเสียให้เรานั่นมาบักนี่นั่นชิมหาวมีสิอีฮิปอลเฮมีติงลาวินคริฟาบุช่วยโคสิเราจ้านั่นเปียตนาสิมีค่ะเห็นมันตุกชุนจ้านะเห็นเจรวงอ่ะดะสิติค่ะไทยค่ะท้าเจรวงอ่ะดะมีติงตัวนั่นฮาร์บิกเจียวนั่นมาแล่นั่นdepartment เจียวเจรวงเตะขึ้นดะนั่นฮาร์บิกมาบอกว่าไม่น้องปนิทุ่มนี่วันกันชิมตัวแล้วกันนี้นูบูจะมีติ้งเฮอันไกลไงก็ครีฟ้าอุปาพวกอันลินและลินเราเบลดิโอเคเสร็จไมค์เขาเป็นฟังเขากันครีฟ้าบูจะคัตโลโมไปไม่จริงแค่อดังจงอาคินกันตัวตัวอาคินอาตัวมีจะอันฉวกไว้ก็กันฉวกไว้ก็กันตัวอาคินโอเคไม่จริงอาคินมีนุ่งประชาชนกันสลายอาใจมีแค่มีนุ่งปฐุมช่องหลังกันเสียปัสริช่องกันถูกโซอัมเบียกันไงโซหน้ากันหลากปีนะและไว้ขัดกันตัวไว้หิกันตัวไว้ทุ่มกันตัวจนขาถูกโซมีเบียจงอาชิมโลเอ็นอาชิมเบลเลมนุ่มจงเขาไว้ขัดเดี๋ยวหันชิมอาคารอาเบียจงขานุ่งเลมแล้วรู้นะจงขันให้หลักเปียกเลมแล้วมาค่ะอาจารย์สาวเดียวอาจารย์ไว้ทุ่มไว้ลีช่องจะอาราดูตีแล้วอาเบียกันหลักแล้วรวงอาชีเลมแล้วขันเกเมติงชงลีดอร์ช่องนี่ขันจะติดดักนั่งนรัวนักวันชิมเวตัวนั่งนรัวนักวันชิมเวตัวนั่งตาตีอาชิมเบลลุมจะอาได้ไงมีเตะจงค่ะรัวนักวันละวันชิมแต่เวให้ที่บนตัวแค่อุมาคินอัฐาเดกันคริฟาบุกตะลมเกมาแค่อารวงจะอดังตะเตะเตลนักสักกันซูมหน้าเมติงกันตัวตุกเต็งกันทูหายเจ้ากันทูอาเจ้าน้อยกันทูทันอาเจ้าทุ่มเจ้าลีช่องอันทูเป็นไปอันรัวนักจงอันชิมเบลแล้วกันให้นักจงอันเกชิมจานจงอันรัวนักจงเบียวันชิมพวกอันลุงอาช่วงมีเวกันนักอันชิมเลี้ยมแล้วฮัลโหลอาจนมาจากอันเอาไว้อัตมเดจนขับว่าเขาไม่ติงตัวอันรวมบักตีแล้วและมาหลวงอาเห็นอาเชียวฮะชิมจงมาจัวมาชิมเฉพาะไว้ขัดเตียนหาลองขวดจ้าเบียไว้ขัดเตียนหาลองชิมอาเบียนักอเจนดาพุ่นจงรัวเปียกเลี้ยมแล้วรัวพุ่นจงรัวเปียกเลี้ยมแล้วอันใจที่จงให้เตอร์ใจเรียนแล้วพุ่นนางเวลตักแล้วบางอาจจะเน็กจะอาช่วงตีแล้วเซ่ค่ะไม่ติงตัวใจรวงอันตะกันหาKaya ma ang kavanal tachun na kavanalata no tikudu mi chu meeting to ka herbik mi chu zai de si ti chun kadu mi ai den ruang a se adang zong se theula ti kuzu mi chu kai hiram bai ka or tuk meeting an ti tefakal ram bai ka or tuk le meeting ti chang chu meeting na karam kal kadu deu ram ka kal deu zai da kavan chimdu ti se chun minung hi krifa bu soi tu tam pi kan ko nan phaisa kol tuk mi kan sa kol tuk mi kan volleyball kol tuk kan ur ta nami adang di chiu khatka chunin soi tu keima ta chuna building ani ta chuna ka tu selo pakhat na bi ga chun kan rian kan thailo zeida kan trending city mi kan thailo chuti ga zeida phichok ti ta chuna ka meeting an ti ti ga meeting a khan zeida city chun khe soi tu ta taklong khe foina ken krifa upa cha building se selo chairman long pakai se hedi ben to khi secretary long ha se hedi ben to long khi pakhat le pakhat ke zai kan tila kan en tiga khin kam makan rian ta ta zai si ti mi khe kan fiang lo kam makan du mi long ka kai ma ka si a chun zai ka tila meeting kai ding ka si ti mi ka thailo ka rian tu mi ka kai thailo kai ma ka du na personally ka du na long khan ka kal peng tiga khan meeting han kan chambau peng rian tu mi busy nei mi kan si sia kan busy ni da khan kan kal kamal kan utna mi cheu long kan ro tiga krifa bucha mi za picha meeting kai ding ka ti mi kha usha kan pe ti lo
ปะคารวงคัสติงก็หูโอเคกันรินที่มีขันวงตางก็เฮ็ดไรดังตาวันชับดูมีไงที่มั้งอ๋อลงนักเสียมั้งมีติงกงอ่ะสาวตุกันตาน่ะจะสลายแล้วค่ะไกเจอมีติงเห็นกันชัมบาวนักเจมจะกันมาแล้วกันดีรมุนเจียวเห็นกันลงดีเรียมเข้าเราประคัดนักกันลงดีเรียมเข้าเรากันตีติกขันเชอร์แมนนี่ฝอยนักจนเชอร์แมนอาศีนักค่ะฟูลทุกส่วนมันจัดลายจนตุนายกายจหันปัจฉิมมีมันตกกันช่วยดูกันมามันตกใจเดียวอาศิลามีอันเนียมเดียวมีปอลนี่ขบันตกค่ะมินงสีนักินมิดไม่ชามุเราติกาเมติงชัวดูนักทิ้งลงกันในเข้าติแล้วมิลุนเดียวนี้มิทาร์เดียวนี้ที่มีตัวเดียวนักกันชิมมีอิทธิดันนักเราเนี่ยอันนั้นต่างตามันตกินสัลลงพุทธในที่มีลงพุทธกันในโคเราติกาขันตัวเดียวประคัดกระกันฮัลมีข้าช่วยตูที่มีกันมันติกาเห็นเมติงเดินหาจงเฮช่วยตูที่กันมันติกาเห็นกันเชียร์แมนนี่เสียสเกตทีนี่เสียลูบานตายเดียวมีนี่เห็นช่วยตูกสิตีชิมไม่หัลตุกเฮลายมีกันต่ำตุกเดียกับมูจนอาศัยมันกุมขัดเอาไว้ขัดช่องรางเชียร์แมนผู้พิจารณาปนิเชียร์แมนไว้ขัดช่องรางอติงมีปอลทลมจัดพิจารณาหลอกอเรียลมีใจดังคริฟาบูชุ่งเตลนักกองใจเม็ดไทยเล่ามีช่วยตูจงข้าอันรักเบเทียมเทียมติกาขันมาจากขันกันเรียนจวนหนิงช่วยตูกันสีนักข้ากันนิมีเล่ามาจากขันกันฉันเช่าเราหนักสิวัตยาขันเกิดมาพุ่มปากกับหูหนิงเสะลบจะเสะกันลบชิมจนจงริก็ไหลมีจริงกันต้นนักกันกายดูต้นเราหนักเฮช่วยตูเทียมเราจะจูจ่าข้าจ่าที่เวชชุ่มก็ไหลแต่ก็จุ่มเขาช่วยตูช่วยนักเลยจงชิมบ่าวเดี๋ยวมีกันซีเชียจนจะติดมีดังเรามีเตะจงอันเตลเวกโคลาที่บรรทุกจงเคกันเทนักและกันหนักเนี่ยผักเราติกะที่บรรทุกชิมบ่าวนักเตะจงจุ่มไหลแต่กรวดจุดนักเห็นมีติงกันมาเจียวจงนี่กันต้นมีโจนั่นต้นมีเห็นอดังไทยเราอาคัดเก้ามีโจช่วยตูสมีปอลเนี่ยกันเรียนบิปีกันรู้เราจะสิบิกเดียก็จะพิกชัวเขายังมาจุดนั้นมาเจียวจงในวันตัวก็ล้ออิรินเดียกันที่มีจงเคอ่างจะเอามันขี้อวาริดออกเลยขี้กันเราช่วยกันมานี่กันตัวเราbuilding committee สิมีนี่ meeting กันตัวเราจะอะไรเรียนสิดากันวัดวันที่รวงฮะนูบูสิมีนี่นูบูกองกันใจขันเราจะเอานี่ดากันตัวเปียกที่รวงฮะมาจุปอลค่ะจงจานุนนักเรียนซิตี้กันเฟียนเดียวกันไทยเดียวอาจารย์เราจงเห็นกระเตะกระเปะเขากระเต็นเขาวอลวอแบงโฮมทุกจงรำไว้โฮมทุกจงmeetingก็เตี้ยอีปุ่มเปียกนักกันไงเสียกันจนกันถึงเห็นเดียวละเตี้ยจุดนักกันไงเขาตุยตุชุนรักกายมินหานี่จนmeetingปีเดียวนั้นรถริมละเตี้ยกระสุนเขารวงโจให้บรรทุกกันจนมีอัลกาสิตอนเรากันนุนนักกันเสียเสียมตูอากันเริ่มต้นตูสิเวชมจากขันmeetingของจงขันจุดเห็นนักเตี้ยก็ละเตี้ยจุดนักไงเขาข้ากันวันละไรโมไม่หินนั่นเตี้ยตนาเสียวมั้งจานมันเตะทอกที่บรรทุกเฮมันเราวะก็ชิมมีข้ามันเราในที่รวกที่จานนั้นมันทุกรัวแต่ก็รัวไปจะโอเคสิกันมาเจียวจงตัวก็ชิมมีโพลเฮนั่นมาคริฟาบูจ้าการติมตัวมีที่นั่นกันต้นมีเจียวคนเดียวก็อันสิเวทเท่าไรแต่ก็เดียวมีโพลสินั่นมาลองนั่นสิเราให้โพลเลยข้าจานมันเตะกันที่ติกาจานกันมันโมเตอันที่นั่นรู้เทคมีลองเตนั่นสิก็มันเราโดดนั่นสิเวก็วิธีก็ว่าข้าจานกันมันเราที่ข้าประคันนักวันชิมุสิจานกันมันเราติกาใจดาจังกันที่เสียจนอโศดุมีโจมีนงประคัดกันสินากาช่วยตูตีมีโจนุตลิงเล็บปลิงครีซุมตูจงจานุดาไงมีนุตลิงเล็บปลิงกันสิเตียกันตีจานกันมันเราติกานาจีประชากันทอกไล่เตียกันตีกันผักเราติกาเอาดากันอุปัตเราเสียประคัดนักปะเทียนจุมริโกเสอาจารย์จุจานอุปัตเราติมอาจารย์จุอุปัตเราฮาเราโจอประคัดนักนะอุปัตเรามีโจนังมาขันสินังมาขันสิ
นัดไล่เสียจนนังมาและนังมาอุปัตเราบักสิเขาตาชุนนักPresident Biden คือทิลประคัดกันตัวออกเตวิตินหาเสลอตัวออกเตที่มีหัวหน้าขันจานมาเต็นผ่านก็แล้วจน Biden ทั้งกิสิเรามีอาชัวมีโปรคิดท่าเต็นวิญญาณเฮาเราติวมีอาชัวมีโปรเป้าโปรคิดท่าเต็นวิญญาณเฮาล้อจานอุปัตมีจานผ่านมีสิเปียงก็ไลมาและมากันอุปัตเราจังจนมีนี่รักอุปัตออกที่มีหาง่ายจังเดียวช่วยตุกันสิเตกับมีนี่อันก็จะอันนี้ก็จะตายเตก็ละติที่มีโปลเคอันนี้ชิมนาลายเลวนาเอ็นมีนี่อันนี้นุปัดเข้าเบลนาลายเลวมาขจักันเขานั่นสิการนาเลวจานตายแล้วมองมีนสิเสจนจานอุปัดกับบีตุกอันนี้นักจานน้ำฮัลเลวเสจนนาอุปัดเลวมีจูนตรวนหอยเลยค่ะสิเขาสิเขาลมากันเปียตนาตนมีจูจานมันเตะช่วงมีโปลจานมันเลวมีโปลข้ากันต้นไหนอันผ่านเด้งคุกาดันพักจังที่ชดชมฟรองสิมีช่วยตุข้าขบันตุข้าจวนหอยปอลอุปัตเปียกเราบักเสอปทุมนักอปีบิกมีโจเรียนนั้นจวนเปียกมีบ่อยป้าจะเรียนเราอุปัตเราบักสิกเอาเรามาอาศิบักข้าตุชุนะตุจิงะชุนจกันไอปักกันเอาดัชสิสกัดป้ามาสิวาดากองกันชิบข้าสกัดเรามาวาดาอาร์ตไลเห็นจุนเตติวาดาจูสุชีsupervisor มาสิ supervisor สกัดวาดาอาร์ตไลเห็นจุนกันทิ้งพังตุกเตติsushi boss มัน sushi manager ปนมันอันดับไลอะจานมันเต็นกันติมตัวหนึ่งแล้วจานกันมันหนึ่งรัวติกาติวเรียนนั้นกันไล่ติกากระต่ายสุดละตินั้นพังนั้นให้บิเปียนั้นให้รัวหนึ่งขีปอลรัวติกาจานมันเราจานมันเต็นกันตัวเราติกาจนเรียนกันจวนเปียมีบ่อยป้าเสร็จเราบักกันสิก็ไว้ขัดโจตุเชียงกับการนักหาดิ้งกินอินเทอร์วิวกันตัวไล่ที่อันกันที่กระสอกเลี้ยวขันแอปพลิเคชันกับวันที่เนี่ยอันวันเจ้าหน้าข้าจงขันอินเทอร์วิวตัวมีเจมส์ข้ากันอันกันชนนี้จิงเลยนาจีประชากันตัวไล่ที่อันกันที่จิงเลยนาจีประชาพักล้านจนสูดเฮไทยเฮสเปเชียลแต่แพนเดมิกเลี้ยวข้าสิก็อินชงอ่ะจนออกเส้นนั้นสูดเลยไทยเฮกาชกเอบอมไปตัวเฮก็บอมไปตัวก็จะวัดเจมจะไปเลยแล้วก็อินชงสิจ้านาจีประชาทินสานะขันมิดปังอาประชาจนท่าดึงกับพันจังเงี้ทาลังก็จะอีกกันหุ่นเลยแบ็กกราวน์ท่ามาท่าเราที่ข้าก็เช็คก็ซูมท่ามาสิเราเลยก็ทิลสุกตาก็ปนไอ้ตาท่ามาที่ก็ท่าที่ก็ที่มีประชากันจนก็ทอกเกอรวมโจมาข้ากระตุ้นหาดิ่งมินหาข้านอลไงตัวนี้เสียงก็ไกลโคนักเลยไกลโคลนักนอลไงตัวนี้จ้ากะดีนักก็จะนักท่าถึงกะติมตัวสินั้นกันเบียกมีกันเปทียนอริยนกันจวนเบียกมีเปทียนนี้ข้าโปกัน professor โปลนาลุกลักอาศัยชิมเรานั่นนุนนาอังไงตัวเปทียนบักเสจงจานุนนาอากันเปตัวเปทียนเสนังมาบรรทุกไก่มาบรรทุกินมีดังจงนี้จงจานุนนาอันไงโคนักจ้ากันมาข้าอากันฟังดูตัวเปทียนอากันฟังโจมามีเปทียนสิติกาจูเปทียนโจอุปัตออกบักเสจานตายตนแล้วมองมีนะนังมาแล้วนังมาอุปชัมนาทอกเขาในจวนห้วยนะอุปชัมนาทอกเขาอริยนในจวนเปียกมีบ่อยป้าอุปชัมนาทอกเขาบักข้าตั้งเลยกระเทียมมีแต่แค่วันเรียนริโตเสียอามาเลมาอาช่วยเขาเรามีนี่มีดังช่วยเขาไหลเราจานตายแล้วมังติมีมาแล้วมาช่วยเขาเราสิเจ้าสกอลมาใจละใจแค่เด็กนั่นตัวนัก time management นั่นเทียมนั่นตายแล้วมังมีแค่มาแล้วมาช่วยเขาเราเด็กกันตีมีสินังมาแล้วนังมามันน่าช่วยเขาตีเราเสียจนมีดังช่วยดิ่งบายบายสกอลมาก็ชิมีอามันมานั่นรู้จุดที่นั่นที่เขานั่นอาศิตักมาเมเหอาศิโจนังมาเลยนังมามันน่าช่วยโคเราเสียจนมีดังช่วยโคออกที่มีจะอารมณ์ชิมเขาตีเราค่ะ planning เฮตัวเองกับวันชิมไรมี planning เฮจนนั้นนี่จนนั้นจุนปุ่นหากจุนป้าขึ้นone year plan ที่นั่นตัวปอกทางไอเตะครัวเตะตั้มปีก็ชิมตีไรแล้วนั่นฟอร์มูลาบรรทุกเต็งก็ตัวดูมีเตะพัดอเมคริฟาบูช่วยนักฮาวเตะกันนี่มีโจone peliti one zeda singha te nan ro mi ki ke kal heaven guest to zeda singha te nan ro atuk se tlok thang ai se aman lo te tak nan tlok thang ai se ka kalaitaรนักจะชั่วเขาจะหัลจังก็จะสกอลว่าอามันเป็กมันเราเป็กอะ try เขาจะพัดนักลองเตะ
ประกันนักลองเตะเสนั่นชิมมีอาศิเรามีลองเตะสินันกระโดดมันเรามีลองเตะสิอาศิเขามีลองเตะใช่ฟอนข้าวันเดียวที่เสECBCนั่นเหม็นแล้วไว้นั่นหลอกชาวันเดียวที่มีโจอประคัดนักเคกุมขัดแต่ก็ว่าวันyear planที่มีจุกุมขัดตาจุกันตัวอะไรที่ตุงกลางพิวกันตัวหาดิ่งมีเป็นหินักโจทักขัดเตะกุมขัดตาสินัสวลฮิวิลเตะตุกุมกันตัวอะไรเป็นหินักวันโจทักขัดอดุติกาข้าฮิกันตัวจังไรฮิติข้าวันใจท่านนักวัน follow up ท่านนักเสียเป็นทุ่มนักวันแค่จะได้สิไลฮะกันทอกจังฮิจวนป้าใจตินตา number one ให้กันทอกจังฮิตินาจะนำหัวข้อnumber one บักสกุมิกันทอกจังฮิติทอกนั่นเทโคจ้นั่นสามีสิปฐุมนักวันคือโจจะขัดอดุติกาข้ากันตัวหาดิ่งมีเฮจะขัดอดุจังเงรักเรดี้โลนั่นสเกจโจนรักสวยเจลตีรีมายตัวท่านคือเตกุมขัดเพลนสิจ้าขันมาคิดอดอกนักวันคือตานี่ขัดนั่นจางไงสินั่นจางไงนี่ขัดอดุขันข้าท้ายจริงจูกันตัวจังไรเฮรักชวกเจลโลตีรีมายตัวเล็งมังข้าวันเตะที่มีสุลัมจะเสียเพียงเขาที่เขาว่ามาให้รัก practice พันธุ์ล้ออัตลางพิจารณา year plan ซึ่งนั่นไงก็วิสักจะขัดที่ปอลเคได้ทานฟอยเตะที่ปอลเครักมังเข้มมาล้อนั่นมา department เจียว committee เจียวจงรักมังล้อปีนไรก็ตามมีเคECBC youth camp July ท่ามาสิจูนท่ามาสิกัลดิงก็สินี่กุมเตะขันกันคอนฟิร์มเจดีมีสิกุมอวันทอกจนมาติคินอันท่าเป็น special อันตัวอันมาเล่นตัวมีสิมีกี่อันนักกวดเสียไม่เห็กัน schedule เลยกันตัวหาดิ่งมีจุดสิที่ผ่านทักนักกวดเคไก่มามันก็ให้บุยตุกนี้มีกี่มาทักก็โกลนักเข็นกบุยขันสาวเวลาตัวเตะขันอันกบุยแต่ละทางไงจุดดินเตะอันตัวมีข้าก็ชิมดูมีสิขี้บรรทุกเคอีช่วยนักอับปีนักโจ planning กันเทียมเราเสียจน planning กันเทียมเราบันทุกแต่เห็นกันตัวมีทิลเคใจติ๊กมันอะตามคลิงเตนกันเดลิมเขาไหลเรา planning กันเทียมเราติกะจนกันนินโหเรื่องมังก็ไหลข้าถ้าจริงสิจังตรงใจมันกันตัวริตรงเราติกันนินโหเรื่องมังก็ไหลถ้าจริงผักตักที่จะกันตายเรื่องมังริก็ไหลขี้ planning ที่มีแค่แบบปีตักมีเสียข้าข้าจะขวิลข้าเสียแล้ว communication ที่มีให้ข้าจนจงอ่ะขันคุยกันเสียกรุ๊ปทุ่มโอ้ฮิมาฮิกันชับบ้าบิ๊กมีนันเคนไงเตะกรุ๊ปเวมีเสอีเป็ดไล่นักเตะกันทีมีเฮใจคิดว่าสิ่งที่ทองอัดนักจู่ๆกันตัวอะไรข้ากันตัวอะไรที่อัตมเดียวจะไวบาร์เฮกันมังเจียวไหนนั่นสิเวมาโอเคไวบาร์เฮกันมังเฮไวบาร์กันเตียลมีเฮอะไรเรามีช่วยตัวกันทำไงเตะวันหากันดูมินหาโจViber กันมาเล่กันกรุ๊ปเจียว Viber จ่าเรียลเคปะเทียนเรียนตัวน่ะอัตลมีใช่ไหมปะเทียนเรียนกันตัวน่ะก็อัตลมีใช่ไหมช่วยตัวกันสินะก็มาคิดคิดอาหารมีใช่ไหมตัวเราออกอ่างเราบักมีคิดสิโจสินั่นมาเจียวจงคันวันตัวมันนอน Viber กันท่าViber กันท่ามีวิวแต่จงคันเรียลหัวฮาโลวีนที่เขาทิลดัง Facebook เจ้าหน้าดังเจ้าหน้าจุกันจานกันมันนานปะเทียนนี่เรียนอาการฟิลมีกันตัวหนักหาดิ้งจ่าสิมี Viber เคกันเรียนเล่าจานเลยกันตลอดจานเลยใจด่านที่มันกันเทเล่าจานเคอัตมหนึ่งเคมาจู่ๆนั่นที่จนช่วยตัวพัดกันสินากะบีง่ายมีเสมาขับ respond ท่าเตตัวค่ะบีตักมีเสโอเคให้ตัวละลายค่อยเปะเคใจมันหาเราลายมินิกันมันต้มจะไทยโกลาให้ที่ช่องทางที่กันรินตอนนี้ข้าสิออกเสียแล้วตั้งเลยคนเดียวมีแต่แค่ Viber อะไรเรามีเล่อะไรเรามีช่วยตัวจูเสียงตัวกันสิเสียงจุนันเทมาเสียงเคือรังหากจวนเตอร์มีแค่ฮะสละโจกันเสียงกระเชนลาโจกระเชนลาที่จะเชนคำมันสิเขาสินะกันเชนที่ที่เชนมันสิเขาอาเชียงที่กันจนโอ้น่าเชียงจังโมโอ้สิโจรักเชียงโอ้โจรักเชียงเสนวันก็บอกไม่กันล้อมเขา
มาข้ากระชิมดูมีโจช่วยตูกันสิติกาจากันทลามีไวเบอร์กันทลามีกันเละเล่าติกากันเรียนเปียกเล่าติกาไม่กันหนักฮะดิงะอากันดอกตูกันสิติกากระชิมดูมีเสมาจุดจน communication อันปีนักโจนังมานี่ช่วยดูพัดสเวมินีนัทแห่งฮะดิงมีนเรียนฮะดิงมีนเรียนเล่าติกานัน department เลนัน committee วิลเตค่ะนังมานี่บักขันเรียนก็นะมาจูมินุงบักขันนี่เรียนเตติมีเฮอาจารย์เราออกบักทิลเคเสไม่เลยอะนี่ชวนกายมิตัลนี่จนมาค่ะสีเราเคยจอมพระมุติค่ะจะดอกนักปังอาจจะปุ่มขัดสีเตติมีปีง่ายมีคริฟาบุเรียนกันตัวนักนั่นมาเล่นนั่นคอมมิตี้เจียวนั่นมาเล่นนั่นดีพาร์ตเมนต์เจียวนั่นให้ตันมีขัดทิลท้าสิเขาสินั่นมาเล่นนั่นโซนเจียวเตลองนั่นรัวอดังอสิมินหากุดลายบูเตนันกันเล่าเสียจนนั่นมาพี่ลองวัดโทเนี่ยอดังมีเวลเตนุตันค่ะปุ่มขัดสีนักอสิออกเสลาปุ่มขัดเตกันทีมีโจกันฟ้าจงฟ้าขัดกันลมจงลมขัดกันนิจงนิขัดค่ะอสิออกสิบ่าวจะจ้างปอดเขาจะกำลังลาตีลายแล้วปุ่มขัดกันสีนักค่ะบ่าวจงเฟี้ยงเต้นกันหูมีเสจูปุ่มขัดกันสีบรรทุกเตขันเรียนกันตัวติ๊กจงเรียนกันตัวติ๊กซองขันปีง่ายมีโจกันมาและกัน department กัน committee เจียวแต่กันตัวเดียวกับชิมมันตัวติจุดเราเต็มเดียวกัลปีดิ่งขับปีตุกชิงสันมีปุ่มขัดกันสินักค่ะสิคริฟาบัวตัววงงานบิ๊กปะเทียนนี่ตัววงเป็กมีจะพาสตอร์เตกันสิอดังช่วยตัววิลเตกันดีลักเตมุนขัดเตกัลตีค่ะปีมีทิลสิค่ะดอกนักเล่กันพาณิชย์ท่าจังเป็กนักเล่กันมันก็หาอะไรปะเทียนเรียนกันตัวที่ก็เห็นปะเทียนเรียนตัวที่ฝอยแต่ที่มีนั่นสวลเสียจนนั่นได้ไปตักเล่ารวงอ่ะสิเขาเตะกระวัดปะเทียนเรียนจะฮาร์บักอารมณ์จะจุงซาลุนนักเรียนสิจะจุงซาลุนนักเรียนแค่ฝอยแต่สักเต็มตัวเขารักษาชิมเราจุดจนปะเทียนเรียนในตัวรองอ่ะนั่นลุงเรไทยนั่นทาบาดนั่นมีคลีนหาตลากตัวนั่นลุงหาดอกตัวนั่นจนปะเทียนเรียนในตัวนี้น่าเป็นตักตีนักค่ะสิทิลทาบักสิเตะกระวัดถ้าจังเป็กนักต้มปลาเตวันชิมก็ดูมีโจเขาบอกถ้าจังเป็กหาเจียวมีกันสิช่วยดูกันสิจงกันชิมีเวลเตจงเฮตามที่เราลองเตะอาการโซโรเตนันรถเมนไลน์นั้นช่วยดูกันสินักถ้าจังเป็กเอาเล่งมันมีกันสิโอเคริกวอร์เรนนี่เฮพาสตอร์สิอเมริกันพาสตอร์จนมินทั้งบิ๊กประคัดสิอามาเนี่ยชิมีอัฐางไอเตะกรวดที่บรรทุกของเห็นจนอติมีโจทั้งเชียดนักฝ่านักในต้นที่ก็เตะทั้งเชียดนักในต้นมีเคนังมะนสิลาวเตะนเรียนน position ตุกเสียเตะbuilding chairman เขาได้สิโจโอเคเขาปากันนี่โจฉันดำปาตัดสุนัขมันลากอสิโลเตียวฉันดำปาข้าคริฟาบุชงะชัดลมเตะเรียนตัวนักของbuilding จนจุดที่สิออกสันกัดที่สิออกนั้นสิแล้วว่าฮิวิลเตเห็นตัวเราที่ปอกขันชิมอามาข้าทั้งอันวัชเชียงมาข้าทั้งอันเชียดมีข้าชิมดูมีโจอามาฉันดำปาข้าสิแล้วเว้น opposition อะไรมีรองขันสิที่ข้าชิมดูมีเสพาสตอร์พอลจงเฮกันทางนั้นกันเชียดที่ข้านั้นกันเชียดมีกันมาปุ่มปากสิแล้วเว้นกันในใจมีเรียนพาสตอร์กันสินักสิที่ข้าชิมดูมีเสอปัญหาก็ที่มีโจมีนี่นั่นทางนี้เชียนหาติกาเด็กมันแค่นั่นลงเรือไทยลาวที่สิมีทางเชียนที่มี trap อาการใจกันที่ละอาการแฝงตัวกันที่ละมั้งอาการแฝงตัวสิจนกันตัวหาดิ่งมีเตโจบ่อยปาตุขาเจ้าเขาสิโลเดียดีไม่ปาบิลไบรท์ที่สิไทยมีจงนั้นไหล Campus Crusade for Christ ที่มีอัทอกตัวเหตุมีไปอินเทอร์วิวอันตัวอาเรียนตัวหนึ่งให้ครูหาตักกินประเทศนี้ชัวเมนูให้อมิเลียนบักกินอามานี่อัตัวมีมิลชิรวงเห็นซูมตัวสิที่เสวไลจงมันสิกิปะเห็นอันนี้อันตัวมีโจคริฟามูวี่ปบอยสุไว้จัดลานที่บรรทุกเขมุนดังกาดังเห็นอันว่าเปียนะขับโปกอันตัวไม่ใช่มาจูอันตัวนักทองจนมินุงอมิเลียนนั้นคริฟาจังที่เส
มีป้าเบียอินเทอร์วิวอันตัวใจร่วงก็ว่าด้ามีลูกหินปะเทียนนี่อันมันเดียอันทะเลบิลบรายนี่อเลมินหาโจไว้ขัดโจคอนแทรคกระตัวเตคอนแทรคกระตัวจูคอนแทรคกระตัวมีจนไก่มาจ้าคันกมินทุนากระตัวอเดกระเทียลปะเทียนจ้าเตกระเทียมุนเตกระเชียเวทีมจุยกคอนแทรคจีดาซิกชัน I am your slaveนัสฮัลกสีเตติมีคอนแทรคค่ะกระเทียเลเตติมาจูทกจนปะเทียนนิโครฮารินอากามันนี้ตุบันตุกดิรมันกับพักโคนักเสียเตติปะเทียนนี้อามันมีโพลเคมีลุงอปวมมีอาวตุกมีดังใจมันน่ะเรียนเรามีเคอันสิตอนเราขี้โพลลุงพุทธไงมีนิสิเชียจนนั่นเรียนตัวนักมีไงเชียดนักมีลุงกวยนักมีลุงฝานักชวดตรตุสิโคฟอยเดปะเทียนนี้อามันมีนาให้บรรทุกมีนุ่งหาชิมมิโจบอยปานนัสฮัลกสีเตอตีบอยปานอักเฟียลมีปกตัวอะไรเตอตีจุบออกลักเต็นอตุรองขินฮิปาเฮมีนุ่งอมิเลียนนี่มีฮีมีนุ่งปักขัดปานี่เรียนอตุนนักบักกินมีนุ่งอมิเลียนนี่จงจารุนนักอันหุมีปะเทียนนี้อักติมเปียกอักันติมเปียกมีจงจารุนนักขับนักอันหุมีค่ะสิอันนี้นี่อาจเลยมีจุดปะเทียนสัลกสีแต่ที่มีนัทุดปักได้อัดบักกี้ปะเทียนจนเตะค่ะกดเลยเชียมีป้าสิจุบันตุกซูมตูจุบันตุกช่วยตูสิแบบง่ายเตะกรวดอดอกนักเตะสัลปทุมนาตัวเบียค่ะมาทายกุลงาขันกันหมู่สัลปทุมนาค่ะภายซาจัดดาเปียกนาค่ะทองงาทองนี้ทองคัดอเปียกมีนาค่ะอันนี้ดังเจียวอันมาเลยอันที่โคลาเตียตีนิงเตขันอันบอยป้านี่ขันอเปียกอันบอยป้าเขาโคลาวัดลองทองคัดเปียกมีป้าจูอัตลาวสัวละกับบอยป้าเฮไปอากาศตักสุลาเตียตีอภูมิอดังปนิดักเฮชัดละมเตียชเลชโรอันตัวรักลุนติกาจนทองคัดป้าจูอาศินิงเตขันอเปียกทองนิป้านี่อเลดนอเปียกทองป้านี่อเลดนอเปียกอดอกนักบอยป้านี่อติมินาจูมรังบาบุลนี่จนgood and faithful servant เดียมินงปนินาขาตีนะปะเทียนนี้อาจุบนายอเปกมินหาอัทันเช่าเตอร์มีค่า good and faithful servant จุบออกหลักสัลทาเดียอบอยปานี่อติมินาตุสิมาขี้จุบออกหลักสัลทาเดียติมีท่านักเห็นกวันลักตรดุมีเตโจไม่หาตัวเบียกันเรลติกะเข็นเดียวกันหูเรามีโจไม่หาอาศัยเตปทุมนานิเห็นไอออกดินออกกองฮิปวนเฟนไอกองจนชุดนากองให้ที่บรรทุกเคอันลุงเรอันไทยปีมีประคัดมันเราเจรวงดาสินันไทยมาเจรวงดาสินันไทยมาอันบอยป้านี้เฟนไอออกเสะชุดนักเสะอันนุนนักเห็ดมีวิวแต่ขัดจวนวาวลังน่าจะเสะอาเรียนกันจวนเปียกมีกันบอยป้าฮีบอยป้าให้ตัดชุนออกเคอัฐาเรากันเบียกมีกันไปเทียนอาเรียนกันจวนเปียกมีบอยป้าโจเจจงเวลเตเซอร์ตูเสเจจงเวลเตอังไงตูเสเจจงเวลเตจงะนอลไงตูเสนันนุนนักเจจงวันเช็คทันลตีกระดูมีโจปะเทียนเรียนนสิโคทอกเตนตะจวนรวงอ่ะเห็นบอยป้านี่หิมเตนดำเตนและชวนนักเรียนจอกเราอันเปียกมีจงให้น้ำมุโคเท่าไรเตกรวดดีสิเลยอะเห็นชงขาดประคัดอันอันนุปาเตอันปะเทียนเลยอันจวมเมติงลงอันเฟลปุ่มจงอันเฟลอันปุ่มเปียกนิ่งเจ้าที่ก็เห็นครัวหาตักเคสิมาจุนหาโจอินทาเลเราท้าปีเควังไงน่าเสเราปะเทียนทะชั่วแต่วันที่ที่ก็เห็นฉะนั้นมาจุนหาอันอินชงขาดเจ้าที่ก็เห็นอินทาเลเราท้าปีไงเราหนาเห็นอันฟนูเลอันฟปานาเฮมีอันชั่วมีดังจ้ามีสานไลสิมาคาฟนูฟปานามีดังจ้าสานไลสิมีชั่วค่ะภายซาจะมันจอกโคลมีทชั่วสิจนอาเรียนกันจวนเปียมีกันบ่อยป้าเฮอาเรียนกันจวนพอเป่าเสียจนกันเฮร์มีเตเฮกันเฮร์มีเป่าค่ะกันเฮร์ติกจานะชำเบาโลเตนอากันเปสงซาตุปเทียนสิเกี่ยมาจงเฮกันนุนักลมปัลเตวันเชียร์กับวันดูมินาจ้ก็อุลปอเสียวันเตเสียงเตปอตัวเดียวผ่านมินจันไทยไลก็พักการเต้นคลิปฟ้าบัวเห็นก็สิโคตอกเตเห็นก็เปลี่ยนมั่งมิวสิกดีเรคเตอร์ที่บรรทุกมินเอาเชียร์แมนที่บรรทุกเฮ้ชัดละมันเตกรักตวนจ
จนcollege ก็กลายปะจังให้กำมันเราบูเตขินเบียกอินเลยฮิบตักเตนกระตังเวตอนนี้ปัจจุบันมาจังนี่ตุชุนเตียงให้ประเทศนี้เรียนกระตัวนร่วงอ่ะอากาศชั่วเขาเตะกระโดดมีจุเสียงก็กลายหนักจังเห็นภายซาเลยสิเปกะบอมชันตุสิจังเห็นชำเบาแล้วเต็นแกหักติ๊กเป้าแกหักมีเป้าบ่อยปานเนี่ยขันเปียกหลังมองไปเขาปัจจุบันจนประเทศอัศเลกันสิเด็กันติดกะฮีบ่อยปานนี่อัศเลน่าจะใจมันพังแล้วเต็นขันเปียกน่าบรรทุกเตเห็นเรียนกันตัวนเปียกมีกันป่าให้ท่าเต็นจุ่มออกหลักเต็นกันเรียนเวเสียจนอามานี่กันหักมีเป้ากันหักนิ่งเป้าเตเห็นจานมันเต็นตัวนโลกันหลักเวชมก็กันหลักเวชมสุนักินอสงลอยเดือดชินริเตกระโดดมีโจประเทียนเรียนอามาเรียนเที่ยงชมออกเตอากันรัวมีมันเคอาซาเดียมจังอดังทศจุมริเขาเสไม่เห็นลุกประเทียนอสงลอยมีทองมีประเทียนนี่ข้าฟนุกฟปะกเรียนเตการชมเวลาที่อากันดีดุมีเตมันเคเวลาจงกันนึกชงอันอาซาตุกมีทศเคสิจังอดังทศปอลเขาจะใจจัดปกให้วุมริเสลฮีเรียนเตบอยปานี่อสงลอยมีแต่อันคิดมีนาเหอุปัตชิมชิมโมบอยปาเหอุปัตชิมชิมโมนั่นสิโคชงอินบอยปาจานเอปีชิมชิมโมจานสวยเปียกชิมชิมโมบอยปาประคัดนักรุ่นเชียร์ชิมโมตีเตค่ะท่าจังเป็กกับวันอินดูมีนาเสขีปฐุมนาเคปฐุมนาละกับปนิเคจุ่มออกgood and faithful servant จุ่มออกหลักมิสลนาเดียดีนะนั่นมาจงหากันดูมีนาจุนั้นมาละกะเห็นกันวัตถิเวติติกะประคัดป้าอมุยนากับวัดเท้าเตะที่มีป้าบรรทุกินจุ่มออกหลักลาวินตัวมีช่วยตุกันสีสุดเหล่านังหาดิ่งฮีตุชุนจานจงชิมก็ดูขี่ปฐุมละกับปนิบรรทุกเห็นจุ่มออกหลักมิสลท่าเตะบ่อยป้านี่บานจงขัวกันผักเวติกจงอารมณ์มีฟนุฟปากันสิคนนักดิ่งจากขันเฮ้ชัดละมาเตะทาจำโมเปดบ่อยป้าให้เปดลายอยู่ประเทียนจ่าจวโมกันตัวมีเรียนเฮ้บ่อยป้าเนี่ยกันเฟียลมีเรียนสิจงจันนักเรียนสิติค่ะท่าจังเป็กกับวันอินดูมีนาสิขวิลข้ากันชิมโคมีจุดเสเราบ่อยป้าตัวนี้กันดีลักจ่าทัดเต็นและชวนนักกันเปียกก็เสอดงนักขัดจำจีนักเต้นมากันตัวเต้นนั้นมานี่นั่นเสียมีมั้ยก็กะขันที่นานนั่นเสียซึ่งวันชิมมั้งเหรอจนจำนักเต้นกันวันเป๊ะเต้นอะไรมั้งเสียท่ากันลมตุกถึงท่านโต้ที่สักคนไรดูแต่น่าเห็นดูบันตุกันเสียชันกันสินพักติกาเห็นจานทากันสรเปียกตุกันไปเทียนมิงกระทั่งเทเตมาเสียชันจงเห็นกันลมตุกตีเตขาเป็นชิมกันดูอารวงสุเสียชันมาที่บันตุกันECBC กันรักสิเลวจงอาศัยคริฟาบุกันรักทันทันเตะมันเอาเรียนรักตุนเลวเห็นกับเอ็นมิวสิกจงอาศัยเปียโนจงหาสุดไลค์ก็หานักเป้าเห็นakan rakmen mi arak pumpi zongzal mi minau arak si khachung in chan jem za chung achun khri phabu na kha pathian ram roslai chu kam ben thek chiom thai chan kar lak khai hu khoti lo le contact khoti lon in kan umna en tu sun cha zong a hen tu ban tu ken pastor puitling pi am ben si kan sintia chan am kan pe ki chom piak tu sia than ha be si te ka hen kai lom tu ti khaวันชิมกับวันดูมิเสส่วนเป็นที่นักวันลักตากับวันดูมิเสปุ่มเปียกนักวันชิมมิซอนเตะขันพิลเขาแล้วกับฟ้าแล้วจงกระจอมเปียกตัวมินหาจูอามาอนาวนูมินหาศิลาเสสกุลมันเขาเสียฉันศิลาเฮฉันในสกุลรักตุนบาเลยอัตุยังกับพิลเขาแล้วแค่จูก็สันเตะแล้วบูเตนพุ่งเบนติจูประเทศเรน่าจนอาจจะโมเตขันรักโจลเวมิรักสิเวติกาขันมีจงเฮไม่เอาส่วนเอาดับเฟลเขาได้เฮช่องคุณจงเงียงมิรักเสฟียงติดที่ก็เราเฮมีนุ่งโจลจังหนึ่งเฮจิตใจจนอันทัดแล้วนักเลยคำพูดเราเองอันทัดคนนักดึงอาจจะติดด่าที่เองเขาคิดด่ามาเลยเห็นช่วยตัวจงสเตย์หาที่มีจงเฮก็มิดขินเฮจะเวทวันไทยจุดชงอาจนศิลาที่มันเอาหนุเตะเฮเซนเดสกูอาร์ก็ปุ่มเปมิสิจุงหักชีดิจูรอยติดนักกันตัวเตะปอลอดีอาเฮมคือแข่งโรลนักแค่พันต้นเลยทุดดันติกาดันเนี่ยแข่งแค่โรลต้นนู้อันจะมีเบียงหลังก็สิที่ก็เนนังกันพิมพ์ตอนนี้มาจนศิลาและหอยประคัตเชี่ยวกันนายอะไรอินเนนังพิมพ์มีเลยประกันและอันหอมอันทรมิเก็บรักโรมีอันรักสิตอนที่ก็แ
khi riêng từ cái quăng tục hinu te hi cái gì cái lúc kan ama anau nute jong he pathian cha an rak pumpe mi se arau hla na khat pasang tha ngai e labak ti mi akhen university pakhat mi AFC gang rak tul lo hen labak ki mi AFC dor chu dor tha tak tak asi mar ka street la kan atha bi ka se angai tu cha ma an se pathian ne thua chu nai je tin da an thuin dir ti chu ka thei ti lo na en angak nut leu te a hen zum ok tlak te en ne nang rak phim rak cho chang mi rak sitika khan kai chim du mi chu lop merak to ke hina in chung khar he apa jong se anu jong se kripa bu bu kan rak silio jong a hen pathian ram kom na sa hen in chung khar rak kan thang mi se khaben tuk manung kha tu chun tu ni a hen kam hai ka dir kho te kan lom tuk ti me te kha mun chim du mi se ka lom tuk ran kasi ko le chan na pek le kan lom tuk man lo tuk ti ka thai cha chon leo siang kai leo ma chun kripa bu rian leo se le tu ban tuk chan na kan pek ni he kan lom tuk kam ban chin ken ko lai ti kha kalungun kalung lom na kha ka ban chim ta du ve le se he tam tling te merin pa ne chim ko cha khan he ma tam pi ka chim ti la lo tu jan kha pum ko lai lo mo ko lai tu jan kha kan ni kan pum than lai sa chan kha thai jing kha jang pha ten pung na chim than te la le kan ni ban hi ya kan pum ban hi ya kan pum leนั่นนี่ก็เลยนี่สิรัวและปุ่มดีจงนารักเขาพงชิมข้าน้ำหิปปวะขันจนพงชิมข้าหมายไทยจิงข้ามาเทียมสิไลเลยแต่ปีนปุ่มโคเป็นจมนาสิเตะข้าลงลมนักมันชิมดูมีกระเสกายลมกำปาลเป็นที่นี่คันอารามีกลมด่านชิมนาเราแล้วก็เสียรมเราไปฮิตลูกเอจำเป็นขันแล้วก็department จิวช่วยดูซิวซีครีฟ้าปานูบูมีนาวสินะเสร็จแล้วเป็นตุกินก็ภายงานมีจะประกันที่รุ่มทางกันชกทีละเทียกรัวนั่นกรัวเลงมีนูนั้นชกเคยมาปุ่มปากส่งไก่ล้มไปเทียนส่งนี่ที่กันไงมีกันจมเปียกนักแค่หัวในชุมๆที่มีค่าลมหนักก็เป็นชิมตาด้วยกันเสียปาจงสันเป็นชิมดีก็ละไก่ริเสร็จแล้วต้องพี่ไก่ล้มเสียจนดอกหนักเลยจนทาจะกันวันจำทันอะไรทาจิงจงจูไก่มาทองทาชิมนิ่งสิจะไก่มาจ้าจงขัดทาก็จำเปียกทันเดียวละไรเด่นเนี่ยนักเสียมีเฮนันหอยและปอลช่วยตัวชิตรงเรานานชวกเขาเรามีปอลเข็นเสนันมาหนักเห็นชวกเขาเรามีนี่เห็นตัวชุนกันจนหนักเห็นเฮตเตตีก็ไทยสินะชกเขาเวลาติกาที่ออกท่าเราทายจิงทองท่าจงเฮจูลตุไหลขัดตีสิไลช่วยนักตุตันนี่จะช่วยนักกองเดียวสิจากกันขัดเลยขัดกันโฟกัสตีไลอะไรเด่นอีทองท่าจงบ่อยปานนี้นั่นคริฟ้าบูจ่าที่อยู่อามารับจ่าทลดชนักขัดจงขัดจำฟันกระบอกมันเตตีเตียจงขัดวันชิมก็ดูปุ่มลานักขันพันเตก็ไลนั่นสินารัตเตตันติมนาพักขัดเวลากระเสียรำนักก็พันเตกับพันเตก็ไลมันขัดเตียเทียนจงกันทางทัดดีเตียนหาไหลเสียจนตุโจกันดีลักเตกันดีนหาไหลบาบิลจ่าเตประคัดนินชุนกันจนมีเตค่ะกับวันเรียลทันไหลจนมันข้าเตะทากันจำไหลนินชุนกันจนมีเวลเตค่ะบาบิลเรียลนักกองเสะถ้าจำนักกองกันชิมีเวลเตจงเสะกันนุนนะเขียนออกหาวมีเริ่มออกหาวมีเวลเตกันรัวมีเตจงขันนุ่มเจียวไหลไม่เลยอิจอมเดาขาวตันเดาขาวเตะกันรัวนี่มีแต่จงกันเจียวละครับเวียแต่จงกันปะเทียนสินะกันอัพไลน์ปะเทียนที่เราจะบอกฉันออกกันไงใช้เราจะขันปะเทียนสินะกันสินเวียแต่กันอัพไลน์กันจวนที่หอยเวียแต่นุนหนักจงกันอัพไลน์อันสงขารอันนุปีเลนวาเลนฟ้าเลนตุเลตียงจงกันบ่อยปัสสินะกันอัพเปียกนาไลบ่าวจ่าเตกวันเรียนเลยมันขัดเตะทากันจำนาไลใจจ่าเตียมีฝปามันที่เรียนจวนเปียกมีสีออกกระจงเล่ามีดังเรียนจวนเปียกตูสีออกแล้วมีตั้มปีตัดหนักดิ่งใจกันนุนหนักเปียกออกไปกระจูเตียตีน่าจะเทียงกันไทยมีบอยปานิกันดีหลักจ่าทาร์เตนทลกันชอบเปียกก็เสร็จบอยปาสินัทลากันจำเจียวนาไลโดยตัวเทียนนี่ชุนจ้าจงอ่ะจิงกากันนินฮัลบันตุกเตอินอดงเตียงเตนเทียงสราวนักกันปี
ลงลมทนวมเต็นบอยปากันลิมโคมินังมาโดนาสิริมตีกันไทยหินเบียกอินเทียงชงอ่ะหินเทียงสราวนักันเตลปีที่กันไทยจ้าบอยปาลำมากันช่วยตูหลอตินนักันเปตูนจงอ่ะกันเนลตกรันมินเทียงทางตัดเสกเอาเสนี่ชุนจาในกันตัวมีเวลเตอัฐามีมเสียจนชุนปานักเลียนกันนักเวียเต็นมินทัดนักเวลเตนังมาตาเสกเอาเสบปาตุชุนจาในกันชิมสวลมีกันเรียลสวลมีเสียจนนังมันกันไงเทียมโลประคัดเล็บพจงกันไงเทียมขวนังหาจางฝากกันฮัลชานเขาตูจานเลยกันจนมีเวลเตบอยปานังมันนี่บอยปาอัฐาเต็นทชวนักกันเปียกแล้วฮีคริฟาบูอันทนนักจะอันดำนักจะอันทันนักจ้าริมจงอัฐาเต็นทชวนักกันเปียกเขานะนักคริฟาบูจะเหตุชัดละมอเตอาปุ่มเปมินหามินุงตัมปีอันเขาหินาวิลเตจงอันนุนนักอัลตัมปีทชวนักรอนเปรินฮาโลไม่เลยอันนุนนักจงหินอันนุนนักหินังมาจ้าอมังมีฟิลปาร์สิตาริเขานะคริฟาบูจ้าอปุ่มเปขโลมีจงอันนุมริเขาไลใส่เต็นตุกฟอร์นักรอนได้เปียกฮาโลอันสเกจอนฮาจงนังมารอนเสียมเรียมเปียกนังมาเรียนเที่ยงบ่อยป้าเบต้าเต้นอันไทยเขาอันรัวเขานังมาจ้าอปุ่มเปมีฟินูป้าจิกท่านโควิดนี่นะฮันตูชุนจันอาราขโลมีเดฟาเลวิลเต้นหาจะจงทากันจำเปียกท่านนะตูจันเลยจ้านะบ่อยป้ากันตัวมีทิลเวลเต้นนักคริฟาบูอัทวนนักจ้าซิสเตอร์ฮามละนั่นเป็นชุนปานักจ้าสิเขาเสนังมานี่นักรักกันสวยเปียกมีเวลาจงมีพุนวิลเต้นหานี่ตัดนักอันมุขนักหาดิจ้าฮิคริฟาบูอัทวนนักจ้าฮิคริฟาบูอัทันนักจ้าชิมเตะทัดเต้นละชวนนักกันเปียกเขาพาสตอร์เตลชงคาร์เวลเต้นนักนักมาก็เที่ยงชวนเปียกท่านนะช่วยตัวเวลเต้นนักเล่นอันสิ่งดีลักอันชงคาร์ดีลักนักมาก็เปียกชงกันเปียกท่านนะฮิคริฟาบูเมมเบอร์เวลเต้นนักดีลักชงนักมาก็เที่ยงชงกันเปียกท่านนะคริฟาบูดีลักนักมามินเต้นละชวนนักกันเปียกนะตัวจานเลยกันตัวมีกันชิมมีกันเรียลมีเวียเตะปุ่มปากเจียวนังมากันไทยนักกันนักนังมากันเป็ดแล้วทอนนักกันเป็ดตัวรันสิตรทานซ้ำนเรียนเที่ยงกันตัวนักก็อากันตุงเมรตูรันสิตรทานซ้ำเขานักกันโดดนักจงกันล้อมตกเชิงชั้นยิสุมินพัดลองบทสลุงลมเต้นทากันจำกันเดียวมีกันบวยปลากันไปเทียนอเมนข้าเสร็จทาจริงก็กันต้องทานเต้นฮาลา